ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีวันพ่อด้วยนะครับวันที่5ธันวานะครับก็วันนี้เดี๋ยวเรารอคนเข้ามาอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมก็คิดว่าคงจะถ่ายทอดให้ฟังในแง่มุมที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้คิดถึงหรือบางคนก็คิดถึงแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้ยังไงนะครับอืมก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามานะครับ จริงวันนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับคุณหมอกฤษไทยก็เสียชีวิตลงตอนที่ประมาณสัก10:59 นาทีนะครับตอนนั้นบ้านผมก็เชงเม้งอยู่พอดีเลยผมก็วิดีโอคอลไปนะครับเมื่อคืนเนี้ยที่อเมริกานะครับจริงๆก็เป็นอันหนึ่งด้วยนะที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะลองเอามาคุยเพราะว่าเรื่องของวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยมันก็มีการพูดกันในแง่ของไงอะพวกศาสนาคนปฏิบัติธรรมนะครับ หรือคนที่ดูแลจิตใจเป็นหลักนะครับแต่ว่าในทางการแพทย์อะมันไม่ค่อยมีคนออกมาพูดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีคนที่เข้าใจมันจริงๆว่าเราต้องคิดถึงอะไรบ้างนะครับรวมทั้งสภาพจิตใจของผู้ที่กำลังจะเสียชีวิตและคนที่อยู่รอบข้างเป็นอย่างไรบ้างนี่ยังไม่นับสภาพจิตใจของผู้ที่ดูแลนะครับผู้ที่ดูแลเนี่ยอาจจะไม่ใช่ครอบครัวอาจจะเป็นหมอและพยาบาลเองซึ่งไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะครับแต่ละครั้งที่มีคนเสียชีวิต ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะมีผลกระทบมาถึงทีมที่ดูแลเนี่ยทั้งหมอพยาบาลนะครับรวมทั้งพนักงานต่างๆในทางการแพทย์ซึ่งอาจจะรู้จักกับผู้ป่วยนะครับเพราะว่าดูแลกันมานานแล้วก็อยู่ๆเขาไปเนี่ยนะครับเรามีความรู้สึกกันยังไงนะครับเพราะที่อเมริกาเรื่องพวกนี้ก็มันมันก็เป็นเรื่องที่น่ารู้เหมือนกันแล้วก็สำคัญทางโรงพยาบาลเขาก็ให้ความสำคัญในความรู้สึกของแพทย์พยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆที่ดูแลผู้ป่วยที่เสียชีวิตด้วยนะครับไม่ใช่แค่ให้ความสำคัญแค่ตัวผู้ป่วยแล้วก็ญาติเท่านั้นนะครับแล้วมันก็ยังมีในแง่มุมของจริยธรรมกฎหมายประกันอะไรอีกอะเรื่องของหลังจากเสียชีวิตไปแล้วยังไงต่อนะครับซึ่งก็บางทีเราก็ไม่ได้พูดถึงกันเท่าไหร่นะครับก็ต้องลองดูและที่สำคัญคือการพูดถึงคนวาระสุดท้ายของชีวิตในช่วงเสียชีวิตอะไรพวกนี้นะครับก็หลายๆคนจะบอกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องไม่มงคลนะครับบางทีมาพูดในวันมงคลเช่นวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ๊ะมันประหลาดหรือเปล่า แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าสิ่งเหล่าเนี้ยมันไม่ใช่มีคำว่ามงคลหรือไม่มงคลหรอกครับมันเป็นสิ่งปกติธรรมดาของธรรมชาติมันเกิดขึ้นตอนไหนก็ได้ไอ้คำว่ามงคลหรือไม่มงคลเนี่ยเราคิดขึ้นมาเองครับเราตั้งมันขึ้นมาเองนะครับดังนั้นเนี่ยคือธรรมชาติก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นแล้วอะนะครับถ้าไม่มีมนุษย์บนโลกอะมันก็ไม่มีคำว่ามงคลหรือไม่มงคลหรอกครับมันก็เป็นแค่ธรรมดาของชีวิตธรรมดาของธรรมชาตินะครับเราต้องอย่าเอาคำว่ามงคลหรืออมงคล ไปผูกติดกับอะไรสักอย่างเพราะว่านั่นเป็นเรื่องสมมุติทั้งหมดเลยนะครับอืมเดี๋ยวลองดูว่ามีเรื่องอะไรพูดนะครับอืมก็เดี๋ยวเราลองดูก่อนเลยแล้วกันว่าวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนก็ต้องพูดถึงในแง่ของตัวผู้ป่วยเองนะครับเริ่มตั้งแต่รู้รู้เรื่องนะครับเวลาเราจะบอกเนี่ยนะครับเราจะรู้เรื่องแต่ละอย่างเนี่ยว่าจะเรื่องนั้นเป็นเรื่องร้ายเนี่ยมันมี2อย่างที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับอย่างแรกเราจะบอกเขายังไงอย่างที่2คนที่รับฟังเนี่ยรับฟังยังไงดีนะครับ แน่นอนว่าการจะบอกข่าวร้ายเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วมันก็ไม่เป็นเรื่องที่คนอยากจะฟังหรอกครับมันไม่ใช่เรื่องที่คนอยากจะฟังแต่เราก็ต้องบอกเพราะถ้าไม่บอกเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะครับมีเวลาเตรียมตัวไม่พร้อมแล้วเกิดสุดท้ายมันถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแล้วยังไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยอย่างเงี้ยเช่นไม่รู้ตัวมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ต้องเสียชีวิตแล้วยังไงอะ เพิ่งมารู้เอาวันสุดท้ายอะทำอะไรไม่ทันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราบอกได้ตั้งแต่เนิ่นๆน่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับปัญหาของการบอกตั้งแต่เนิ่นๆก็คือถ้าเราบอกไม่เป็นนะครับเพราะว่าบอกไม่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนที่ได้ยินเนี่ยอาจจะเสียกำลังใจจนกระทั่งไม่อยากมีชีวิตอยู่ทั้งๆที่เขาอาจจะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพได้นานกว่าที่เราทำนายก็ได้นะครับดังนั้นโดยทั่วไปเวลาที่ผมบอกข่าวร้ายเนี่ยนะครับ ไม่ว่าคนไข้จะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแบบคุณหมอกฤษไทยหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ
หรืออาจจะมีริ่มเลือดอุดตันในสมองทำให้ไม่สามารถทำอะไรได้แต่ยังรับรู้ได้อย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่ผมบอกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากการที่ลองไปคุยกับคนไข้เขาก่อนเลยนะครับว่าเนี่ยเรามีข่าวไม่ค่อยสู้ดีนะครับที่ต้องมาแจ้งนะครับเราพร้อมหรือเปล่าที่จะรับฟังนะครับก็เราต้องหยั่งเชิงเขาก่อนบางทีเขาอาจจะพร้อมเขาอาจจะไม่พร้อมถ้าเขาไม่พร้อมเราไม่ต้องรีบนะครับแล้วถ้าเขาไม่พร้อมเราก็อาจจะถามว่าแล้วมีญาติหรือครอบครัวหรือเพื่อนคนไหนไหมที่อยากจะให้เราคุยกับเขานะครับบางคนเขาอาจจะไม่อยากรู้เองเขาอยากจะให้ครอบครัวเป็นคนรู้แล้วก็ตัดสินใจแทนก็ได้นะครับแต่ที่ห้ามทำอย่างหนึ่งก็คือครอบครัวคิดไปเองว่าคนไข้ไม่ต้องการรู้คนไข้ถ้ารู้แล้วจะแย่ลงนะครับคนไทยเนี่ยคิดกันอย่างนี้บ่อยเพราะว่าจะห้ามเลยบอกว่าหมออย่าบอกคนไข้นะเดี๋ยวคนไข้เขาตายเดี๋ยวคนไข้เขาเสียกำลังใจไม่ได้นะครับคุณลองคิดดูถ้าคุณเป็นคนไข้ขึ้นมาเองอะผมทุกคนเลยก็ได้แล้วคุณมีมะเร็งสักอย่างอยู่ในร่างกายนะครับแล้วมีญาติคนหนึ่งสั่งบอกว่าห้ามบอกคุณผมเข้ามาในห้องคุณทีไรเนี่ยผมก็คุณก็จะถามว่าคุณเป็นอะไรดีขึ้นหรือยังผมก็จะโอ้ก็ดีขึ้นนะทรงๆอาการทรงๆแล้วถ้าคุณถามผมว่าเป็นอะไรผมก็จะก็ลองไปถามญาติคุณเองนะอืมใช่ไหมครับถ้าเป็นหมอที่อึดอัดมากหน่อยเขาอาจจะบอกว่าญาติคุณเขาแจ้งว่าไม่ให้เล่าให้คุณฟังถ้ายังไงคุณลองถามญาติคุณสิโยนให้ญาติเฉยๆเลยนะครับถ้าโยนให้ญาติแบบนี้หมอผิดเปล่าไม่ผิดนะครับญาติก็ต้องรับไปเองนะครับแล้วพอหมอบอกอย่างเงี้ยแล้วไปถามญาติเอาเองบางทีญาติก็โกรธหมอทำไมหมอพูดอย่างงี้อ้าวแล้วจะให้หมอพูดยังไงใช่ไหมครับจริงๆญาติอะสมควรโดนหมอโกรธเสียมากกว่าเพราะว่าเราจะต้องบอกคนไข้นะครับทีนี้ในการบอกคนไข้เนี่ยให้ญาติตัดสินใจไม่ได้ยกเว้นว่าคนไข้จะเป็นคนขอให้ญาติตัดสินใจยกเว้นกรณีที่อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือยังมีปัญหาทางด้านสมองอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้ต้องให้ญาติเท่านั้นที่ตัดสินใจนะครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือพอหมอบอกไปแล้วว่าเรามีข่าวไม่สู้ดีนะต้องการจะพูดให้ฟังนะครับแต่ว่าคุณพร้อมหรือเปล่าที่จะรับฟังถ้าเขาบอกว่ามีอะไรพร้อมแล้วบอกมาเลยนะครับสิ่งที่ผมจะเริ่มเนี่ยผมจะไม่บอกว่าคุณเป็นมะเร็งก่อนนะครับยังไม่บอกอย่างนั้นก่อนจะถามต่อไปว่าอืมจากอาการที่คุณเจ็บป่วยเนี่ยผมจะทบทวนอาการทั้งหมดที่เขาเป็นนะครับเช่นว่าคุณมีอาการไอมาเรื้อรังนะครับแล้วรู้สึกเหนื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีน้ำอยู่ในปอดนะครับแล้วอาการมันยังไม่ค่อยดีขึ้นในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของร่างกายเนี่ยคุณคิดว่าความคิดของคุณเลยนะครับคุณเป็นอะไรลองบรรยายในแง่มุมของคุณมาคุณเข้าใจว่าตัวคุณเองเป็นอะไรนะครับแล้วผมจะเสริมให้ในสิ่งที่คุณอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนบ้างหรือว่าเสริมในข้อมูลซึ่งคุณอาจจะยังไม่เข้าใจในตอนนี้บ้างนะครับผมจะเริ่มอย่างงี้ก่อนเลยคือค่อยๆเริ่มนะครับ หลังจากนั้นพอเขาบอกมาแล้วนะครับบอกเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยถ้าถึงช่วงที่ผมรู้สึกว่าเขาอาจจะเข้าใจเรื่องมะเร็งบ้างแล้วผมอาจจะบอกว่าจริงๆเนี่ยผมสงสัยว่ามันอาจจะเป็นเนื้อที่ไม่ดีนะครับอาจจะเป็นก้อนหรือเนื้อที่ไม่ดีที่เราเจอนะครับค่อยๆเป็นอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเขาถามว่าใช่มะเร็งหรือเปล่าหมอผมก็ต้องบอกว่าอืมเกรงว่าน่าจะใช่นะครับแล้วเราเงียบสักพักหนึ่งอย่าเพิ่งไปพูดอะไรต่อ ให้เขาได้มีโอกาสทบทวนในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเพราะว่าช่วงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในสมองคนไข้นะคืองงเคว้งนะครับมีคำถามว่าใช่หรือเปล่าใช่จริงเหรอฉันเป็นมะเร็งจริงเหรอทำไมนะครับพอถามคำถามเนี้ยแล้วคือรู้สึกว่ามันไม่จริงอะสักพักหนึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในหัวเขาก็คือเริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่ฉันไม่ยอมรับไม่ใช่ฉันนะครับไม่ใช่มะเร็งมันต้องไม่เกิดขึ้นกับฉัน ฉันยังอายุน้อยมันต้องไม่ใช่ฉันแน่ๆนะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ในหัวคนไข้สักพักหนึ่งเนี่ยแล้วหลังจากนั้นบางคนจะเริ่มโกรธหมอวินิจฉัยผิดหรือเปล่าทำไมหมอเอาเรื่องง่ายๆเอาเรื่องเนี้ยมาพูดพล่อยๆฉันไม่ได้เป็นมะเร็งเสียหน่อยนะครับเขาจะเริ่มโกรธถ้าเขาโกรธเนี่ยเราไม่ต้องตอบโต้หมอจะไม่ตอบโต้หมอจะเงียบๆนะครับเฉยๆเลยความเงียบเนี่ยแหละครับที่จะทำให้เขารู้ว่าเราไม่ได้โกหกนะครับ เราไม่ต้องไปคอยเถียงเขาอะไม่ใช่ครับคุณเข้าใจผิดเราตัดชิ้นเนื้อมาแล้วมันเป็นมะเร็งแน่นอน100%มันตัดชิ้นเนื้อมันก็ต้องถูกต้องแน่นอนมันไม่มีวิธีที่ถูกต้องไปมากกว่าการตัดชิ้นเนื้อแล้วนะครับคนไข้ก็จะพยายามจะหาอย่างเงี้ยนะครับว่าทำไมคุณพูดอย่างงี้ทำไมพูดพล่อยๆฉันไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับหมอตรวจดีหรือเปล่านะครับ
ไอ้ตรวจอย่างงั้นมันแน่ใจแค่ไหนตัดชิ้นเนื้อซ้ำอีกหรือเปล่าอาจจะตัดชิ้นเนื้อผิดที่ก็ได้ไปตัดใหม่ได้ไหมนะครับตอนเนี้ยเราเงียบเฉยๆเลยผมจะไม่พูดอะไรจะปล่อยจนเขาระบายจนหมดอะแล้วผมจะใช้อวัจนภาษาหรือสีหน้าท่าทางนะครับนิ่งๆเงียบๆแล้วก็บางทีเราบอกเขาไปว่าผมก็อยากจะให้มันไม่ใช่เช่นนั้นเหมือนกับคุณแล้วครับนะครับผมไม่ได้อยากจะให้มันเป็นเช่นนั้นเลยนะแต่มันก็เป็นเช่นนั้นไปแล้วเราก็แค่นี้เลยจบนะครับปล่อยให้เขาได้อยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราคงจะต้องตอบเขาไปว่าอย่างไรก็ตามมันมีวิธีที่จะทำให้คุณดีขึ้นนะครับมะเร็งบางอย่างรักษาไม่หายแต่มันไม่ได้แปลว่ารักษาไม่ได้ไม่หายกับไม่ได้เนี่ยต่างกันนะครับไม่หายคือคุณไม่หายจากมะเร็งรักษาไม่ได้หมายความว่าคุณไม่สามารถทำให้เขาดีขึ้นได้ดีขึ้นในแง่นี้คืออะไรนะครับดีขึ้นในแง่นี้หมายความว่าคุณอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกลดความทรมานลงนะครับมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นมันทำได้ต่อให้คุณเป็นระยะสุดท้ายแค่ไหนมะเร็งที่ร้ายที่สุดในโลกเนี้ยก็ทำได้ทำให้คนไข้ลดความทรมานลดความกังวลใจได้ เราช่วยพูดกับครอบครัวให้คนไข้ได้ครับนะคนไข้อาจจะไม่อยากบอกคนไข้ไม่อยากบอกครอบครัวเองเราช่วยพูดได้คนไข้เป็นเอดส์อย่างเงี้ยไม่กล้าบอกครอบครัวไม่กล้าบอกแฟนเราเป็นคนบอกได้ครับผมก็เป็นคนทำให้คนไข้ประจำอย่างตอนอยู่ไทยเนี่ยมีคนไข้ที่เป็นเอดส์เนี่ยระยะสุดท้ายมารักษาแล้วไม่กล้าบอกแฟนก็ทุกคนกลัวถูกไหมครับบอกแฟนแล้วก็เกิดปัญหาต่างๆนานาขึ้นมาผมก็โอเคเดี๋ยวผมอาศัยเป็นตัวกลางผมบอกเขาให้เองนะครับ แล้วเราก็มีวิธีบอกเหมือนกันที่จะให้มันไม่เกิดเรื่องขึ้นมานะครับเราก็ต้องทำแบบนั้นนะทีนี้พอเราคุยกันระยะแรกเนี่ยเราต้องมีการคุยซ้ำไม่ใช่ว่าคุยครั้งแล้วจบคุณเป็นมะเร็งแล้วนี่คือวิธีรักษาเราต้องรอจนสภาพจิตใจเขาเริ่มรับได้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราถึงมาคุยกันว่าแล้วเราจะทำยังไงกันต่อไปนะครับแต่ถ้าเขามีความทรมานอยู่ณตอนนั้นเช่นเหนื่อยมากนะครับเจ็บมากหรืออะไรก็แล้วแต่ผมจะบอกตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าอย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อาการที่คุณเป็นตอนนี้เนี่ยผมสามารถบรรเทามันได้เดี๋ยวนี้เลยด้วย นะครับเดี๋ยวนี้ตอนนี้วินาทีนี้และผมจะทำหลังจากที่ผมออกจากห้องคุณไปแล้วเพื่อสั่งการรักษามันทำได้ทันทีครับนะตรงเนี้ยเพื่อที่เราจะบอกว่าไม่ใช่คุณนะครับที่อยู่โดดเดี่ยวคนเดียวไม่ใช่คุณนะครับที่เป็นมะเร็งแล้วต้องทรมานไปตลอดชีวิตแต่เราสามารถช่วยคุณได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่หายแต่เราสามารถช่วยคุณได้มันต้องอย่างนี้เลยนะครับนี่แหละครับที่เราต้องบอกนะฮะ นั้นการบอกข่าวร้ายในแง่ของหมอหรือคนรอบตัวเนี่ยนะครับถ้าท่านเป็นญาติแล้วไปดันรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเพราะว่าตอนแรกท่านบอกว่าอย่าให้คนไข้รู้เราจะเป็นคนบอกเองเวลาที่ท่านจะบอกเนี่ยให้บอกแบบนี้แต่อย่าคิดที่จะปิดบังคนไข้เป็นอันขาดนี่ขอร้องเลยนะครับอย่าปิดบังคนไข้เป็นอันขาดท่านรู้อะไรไหมครับคนไข้เหล่านี้เขารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นอะไรจากพฤติกรรมของท่าน จากพฤติกรรมของหมอจากคำพูดที่คนรอบข้างเขาบอกเขาจะสงสัยเขาจะรู้อยู่แล้วและถ้าเขารู้ว่าท่านรู้แล้วท่านไม่บอกเขาเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งซึ่งจะมีในสมองเขาเลยนะครับในคนทั่วไปนะคือโกรธท่านมากโกรธมากๆเลยด้วยนะครับบางทีอาจจะโกรธไม่ยอมคุยกับท่านอาจจะเป็นซึมเศร้าไม่ยอมพูดนะครับเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับต่อให้มาบอกญาติมาบอกว่าไม่เป็นไรหมอบอกว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับคำเนี้ย คุณดูหนังคุณคงจะรู้ใช่ไหมครับหนังหลายเรื่องนี่มันเป็นแบบนี้นะฮะแล้วคนไข้เขารู้ว่าทุกคนรู้ยกเว้นเขาแล้วทุกคนบอกให้ไม่บอกเขาความคิดในหัวเขาเนี่ยนอกเหนือจากซึมเศร้าโกรธโมโหน้อยใจคิดว่าฉันไม่มีความสำคัญหรืออย่างไรถึงไม่บอกมันเป็นแบบนี้ครับนะฮะแล้วพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยคุณจะให้เขามีความรู้สึกอย่างนี้ไปตลอดชีวิตจนถึงวาระสุดท้ายหรือครับนะมันก็ไม่ควรเพราะว่า คุณต้องลองคิดถ้าคุณเป็นคนที่เป็นผู้ป่วยบ้างแล้วมีคนมาบอกแบบนั้นไม่ให้บอกคุณอย่างเงี้ยแล้วคุณรู้เต็มอกอยู่ว่าคุณเป็นอะไรแล้วไงอะคุณโกรธคนรอบๆข้างไหมอะนะครับบางคนอาจจะบอกว่ามองโลกในแง่ดีสิคือเขาเนี่ยต้องการที่จะให้คุณมีสภาพจิตใจสภาพร่างกายที่ดีที่สุดเขาจึงไม่บอกคุณไงกลัวคุณจะเสียใจกลัวคุณจะอะไรพวกนี้ไม่ใช่ครับคนเราเนี่ยยังไงก็ต้องเผชิญความจริงนะครับการเผชิญความจริงเนี่ยมันต้องเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะเผชิญมันได้อย่างถูกต้อง
เหมือนถ้าผมส่งเอาคุณออกไปรบยังไงแล้วผมไม่บอกว่าข้าศึกมันมีกี่คนเป็นใครบ้างอยู่ตรงไหนแต่งตัวอย่างไรหน้าตาเป็นแบบไหนคุณไปดูเอาเองแล้วกันเพราะว่าผมไม่ต้องการให้คุณตื่นตระหนกไปก่อนเดี๋ยวเห็นแล้วคุณตกใจเออแล้วไงอะครับอย่างงี้อะใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องบอกเขาแต่วิธีการบอกเนี่ยอย่างที่ผมเล่าไปเบื้องต้นว่าคุณจะต้องทำยังไงในการบอกคนไข้นะครับเขาจะได้เตรียมตัวทันเตรียมตัวทั้งร่างกายและจิตใจรวมทั้งสังคมทุกๆอย่างเขาจะได้เตรียมตัวทันอย่างเหมือนกรณีของคุณหมอกฤษไทยตอนนั้นที่เรื่องมะเร็งถ้าไม่มีคนบอกเขาอะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาจะเตรียมตัวเตรียมใจได้แบบนี้หรือเปล่านะครับจะมีเพจหมอกฤษไทยสู้ดีวาได้หรือเปล่า จะมีหนังสือออกมาไหมนะครับไม่ใช่เขาทำประโยชน์ให้กับตัวเองอย่างเดียวนะครับที่เขาดูแลร่างกายแล้วก็คนรอบข้างของเขาได้อย่างดีนะครับเขายังแบ่งปันส่วนที่ดีของเขาให้กับสังคมได้รับรู้นะครับมันทำแบบนั้นได้คนที่อยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิตไม่ได้แปลว่าท่านทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับไม่ใช่ท่านโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวนะครับไม่ใช่ท่านจะต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวแล้วก็ต้องไปอย่างนั้นนะครับมันมีอะไรอีกเยอะที่สามารถทำได้ ถูกไหมครับถ้าท่านรู้ความจริงนะท่านต้องรู้ความจริงก่อนนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกคนไข้อาจจะรู้ความจริงแต่ไม่ต้องการฟังคนที่พูดเนี่ยก็ไม่ต้องฝืนหมอก็ไม่ต้องฝืนครับเราก็จะไม่พูดก็ได้นะครับเราก็อาจจะถามอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกว่าคุณอยากจะให้เราไปคุยกับญาติหรือเปล่ามีญาติคนไหนมีเพื่อนคนไหนที่ต้องการแจ้งข่าวเนี้ยเป็นพิเศษไหมเราจะไปคุยกับเขาได้แล้วต้องถามก่อนคนไข้ถามคนไข้ก่อนนะครับว่าเราพูดได้แค่ไหนบอกได้แค่ไหนคนไข้อนุญาตแค่ไหนนะครับถ้าคนไข้บอกว่าบอกทุกอย่างเลยหมอเขาทำอะไรอยากรู้อะไรบอกเลยอย่างนี้เราบอกเลยนะครับวิธีบอกกับญาติคนไข้ก็เหมือนกับบอกคนไข้ครับไม่ใช่อยู่ๆตุ้มญาติคุณเป็นมะเร็งครับมะเร็งระยะสุดท้ายด้วยอันนี้ไม่ได้นะครับต้องค่อยๆค่อยๆบอกเข้าไปไม่งั้นทุกคนจะต่างคนต่างช็อกแล้วก็เกิดอะไรขึ้นล่ะครับถ้าเขาช็อกเวลาญาติคนเนี้ยหรือครอบครัวคนเนี้ยเข้าไปดูแลคนไข้นะครับเขาจะทำหน้าไม่ถูกอะเขาจะทำสีหน้าไม่ถูกเขาจะรู้สึกแปลกๆอะไรสักอย่างแล้วคุยกับคนไข้ไม่ได้อะเราต้องอย่าให้มันเกิดแบบนั้นขึ้นมานะครับหรือบางทีคำพูดที่เราคลาสสิกเลยก็คือว่าญาติคนไข้ทำใจดีๆนะครับสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้เนี่ยอย่าร้องไห้นะทำใจเข้มแข็งไว้นะรู้แล้วอะคือเขาจะบอกว่าลูกคุณเป็นมะเร็งอะใช่ไหมครับ คือคำพูดคำนี้ผมไม่เคยพูดเลยนะครับว่าทำใจดีๆไว้นะอืมมันจะทำยังไงอะครับใจดีๆอะคือคนบอกผมให้ทำใจดีๆผมยังทำไม่ได้เลยแปลว่าอะไรวะทำใจดีๆนะครับคือไม่รู้จะทำยังไงใจดีๆไม่มีใครรู้นะครับดังนั้นเนี่ยเราเราก็ต้องค่อยๆนะครับแล้วเสมอ เรื่องข่าวร้ายต้องบอกคนไข้เสมอไม่ว่าจะเป็นเหตุเพราะอะไรก็แล้วแต่คนไข้จะอายุแค่ไหนจะเป็นพ่อใครจะเป็นอะไรยังไงต้องบอกนะครับแต่วิธีการบอกต้องถามเขาอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าถ้าใครฟังไม่ทันย้อนกลับไปตอนแรกครับว่าวิธีการบอกข่าวร้ายไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นคนบอกหรือครอบครัวเป็นคนบอกมันทำยังไงและคุณทำแบบนั้นครับนะต้องใช้เวลาไม่ใช่บอกตู้มเดียวต้องค่อยๆบอกต้องถามเขาว่าอยากรู้ไหม ทบทวนอาการว่าถ้าเขาเป็นทั้งหมดเขาคิดว่าตัวเองเขาเป็นอะไรนะครับแล้วเราค่อยๆเสริมเข้าไปทีละนิดทีละหน่อยดูสีหน้าท่าทางว่าเขารับได้แค่ไหนด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเรารีบบอกนะครับนี่คืออันแรกนะฮะอืมทีนี้เจ้าตัวคนไข้เองนะครับเวลาที่เรารู้แล้วว่าเอ้ยเรามีเวลาอยู่บนโลกนี้อีกไม่นานเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยอันแรกก็จะต้องช็อกก่อนปฏิเสธก่อนว่ามันไม่ใช่เราคิดว่ามันไม่จริงมันฝันไปใช่ไหมนะครับลองหยิกตัวเองดูมันไม่ใช่แต่จริงๆมันดันใช่ใช่เสร็จปุ๊บก็ดันโกรธบอกว่าเฮ้ยหมอเนี่ยวินิจฉัยผิดหรือเปล่าตรวจไม่ถูกไหมลองไปหาหมออีกคนหนึ่งเพื่อให้ยืนยันดีหรือเปล่านะครับก็จะโกรธอย่างนี้อยู่สักช่วงหนึ่งนะครับคนรอบตัวก็มีหน้าที่ในการสนับสนุนซัพพอร์ตนะครับเป็นกำลังใจนะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันจะต้องรีบเข้าสู่กระบวนการรักษาเพื่อที่จะลดความทรมานต่างๆลงยิ่งคนไข้รับความจริงได้เร็วเท่าไหร่กระบวนการรักษาก็เริ่มได้เร็วเท่านั้นนะครับเพราะว่าบางอย่างพอเราบอกเขาเป็นมะเร็งถ้าเขาไม่ยอมรับคีโมไม่ยอมผ่าตัดไม่ยอมฉายแสงไม่ยอมทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเขารู้ว่ามันคือการรักษามะเร็งแล้วเขาไม่ยอมรับมะเร็งมันก็จะไม่สามารถรักษาได้ถ้าตัวคนไข้ไม่ยอมถูกไหมครับเราก็ต้องมีการมาพูดเรื่อยๆนะครับตอนนี้จิตแพทย์ค่อนข้างมีความสำคัญแล้วนะครับ แล้วหมอทั่วไปที่ต้องดูแลคนเหล่านี้เนี่ยก็ต้องกลายเป็นจิตแพทย์ซะเองในการ
คุยกับคนไข้นะครับการดูแลจิตแพทย์เนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะกับคนไข้เท่านั้นแต่กับครอบครัวด้วยกับหมอด้วยนะครับถ้าคนไหนที่จิตใจไม่เข้มแข็งพอเวลาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยมันไม่ไหวนะครับทั้งครอบครัวก็ต้องได้รับการดูแลอย่าคิดนะครับว่าครอบครัวเนี่ยมันไม่ใช่คนที่ป่วยเองมันไม่ต้องดูแลมันต้องดูแลครับนะครับอย่างสมมุติว่าพ่อคุณเป็นมะเร็งขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วคุณต้องดูแลพ่อคุณนะครับคุณฟังข่าวครั้งแรกว่าพ่อคุณเป็นมะเร็งคุณรู้สึกยังไงอะ คุณจะพูดกับพ่อคุณยังไงไม่มีคนไหนสอนคุณว่าคุณต้องพูดกับพ่อคุณยังไงใช่ไหมครับตรงนี้แหละครับที่มันสำคัญจิตแพทย์หมอที่ดูแลจะต้องแนะนำว่าตัวคุณเองเนี่ยจิตใจสภาพโอเคไหมผมจะคุยกับญาติเลยบางทีนะครับว่าคุณมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่านะครับมีข้อความตรงไหนไหมที่ไม่เข้าใจนะครับแล้วสิ่งที่ผมจะทำให้คนไข้ญาติเขาหายเศร้านะอย่างหนึ่งเลยนะครับผมจะถามเขาเลยว่าเออสิ่งที่ผมต้องการจากคุณเพื่อที่จะดูแลคนไข้ได้อย่างดีนะครับคือผมต้องการให้คุณบอกผมว่าคนไข้เขาเนี่ยเป็นคนแบบไหนนะครับเขาชอบอะไรเขามีสิ่งในชีวิตไหมที่ทำแล้วเขารู้สึกประสบผลสำเร็จนะครับช่วงเวลาในชีวิตที่คุณอยู่กับเขาเนี่ยช่วงเวลาไหนที่มีความหมายบ้างนะครับ เพราะว่าตรงนี้แหละครับที่เราจะเอามาใช้เป็นกำลังใจให้กับคนไข้เราต้องรู้ก่อนว่าเขาเป็นคนยังไงเพราะว่าผมเจอคนไข้ผมก็เจอแค่ช่วงสั้นๆแต่ครอบครัวเนี้อยู่กับเขามาตลอดชีวิตอะนะครับนะถ้าคุณเป็นลูกที่ต้องบอกพ่อว่าพ่อเป็นมะเร็งหรือว่ารู้ว่าพ่อเป็นมะเร็งแล้วต้องดูแลเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำเลยนะครับดึงความทรงจำที่ดีๆทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเขาออกมาให้หมดนะครับเขียนได้เขียนมันออกมาเลยนะครับแล้วตรงนี้แหละครับที่จะเป็นจุดที่ทำให้คุณมีกำลังใจในการดูแลคนไข้ต่อไป ไม่ว่าคุณจะเป็นหมอหรือคุณจะเป็นพยาบาลหรือคุณจะเป็นลูกเป็นครอบครัวอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องเอาตรงนี้ออกมาให้ได้หมอที่มาคุยเนี่ยคือต้องการไอ้ตรงนี้นะครับเพื่อใช้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไข้นะครับอาใช่ไหมครับเราต้องรู้ตรงนี้ก่อนพอเรารู้เสร็จปุ๊บเราต้องสอนญาติคนไข้ว่าแล้วเวลาเข้าไปคุยอย่างไรคุยเรื่องอะไรนะครับเมื่อไหร่ที่คนไข้หมดกำลังใจ ให้เราคุยเรื่องดีๆคุยเรื่องที่มันไม่ใช่การเจ็บป่วยนะครับถ้าเราเข้าไปถึงแล้วบอกว่าเออวันนี้เป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนบ้างปวดตรงไหนบ้างมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับมันเป็นคำถามที่ทุกคนถามครับเฮ้ยวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้เจ็บตรงไหนวันนี้เหนื่อยไหมวันนี้หมอเขาว่ายังไงบ้างไอ้นี่ไม่ต้องพูดครับทำไมถึงไม่ต้องพูดคนไข้เขารู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วครับว่ามันทรมานจะถามดูทำไม นะครับเหนื่อยจะถามทำไมมองไม่เห็นเหรอนี่ใส่ออกซิเจนอยู่ไม่เห็นเหรอโกรธถามทำไมแล้วก็จะไม่พูดด้วยนะครับบางคนเป็นแบบนั้นนะครับสิ่งที่เราควรจะเข้าไปพูดกับคนไข้พวกนี้นะครับคือเล่าเรื่องดีๆเลยเฮ้ยวันนี้ไปทำอย่างนั้นอย่างนี้มาหลานเขาฝากความคิดถึงมานี่เขาวาดรูปมาให้นะครับถ้าใครมีเด็กมีอะไรในครอบครัวเนี่ยให้วิดีโอคอลมาให้วาดรูปมาให้ทำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆของเขานะครับและ ถามว่าอ้าวแล้วห้ามถามเรื่องการเจ็บปวดเหรอไม่ได้ห้ามถามครับแต่ให้คนไข้บอกเองนี่คือเทคนิคที่สุดยอดที่หลายๆคนมักจะมองข้ามนะครับให้คนไข้บอกเองถ้าคนไข้เขารู้ว่าเขาเจ็บเขาปวดเขาพูดให้คุณฟังอยู่แล้วครับเขาไม่เก็บไว้กับตัวเองหรอกถ้าเขาทรมานเขาเจ็บตรงไหนเนี่ยนะครับเขาก็บอกโอ๊ยมันเจ็บจังเลยตามหมอให้หน่อยเนี่ยเขาจะพูดให้คุณฟังนะครับหรือบางทีคุณสังเกตสีหน้าท่าทางของเขาก็ได้ ถ้าเขาเจ็บนะเขาไม่ยอมบอกคุณนะเขาจะแบบสีหน้าโอดโอยเขาคุณจะเห็นได้เลยอะว่าสีหน้าเขาไม่ปกตินะครับเราอาจจะไม่ได้ถามเขาว่าเป็นอะไรปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนหรือเปล่ามีอะไรอะไรงี้หรือเปล่าเราอาจจะถามเขาอีกแบบหนึ่งก็คือว่ามีอะไรให้เราช่วยไหมนะครับเรารู้สึกว่าเออรู้สึกดูสีหน้าท่าทางไม่ค่อยสบายเลยมีตรงไหนที่เราจะให้เราช่วยได้ไหมให้เราตามหมอให้หรือเปล่านะครับให้เราขอยาอะไรเพิ่มให้ไหมนะครับหรือ อยากจะเจอญาติคนนี้ไหมเดี๋ยวเราวิดีโอคอลไปให้นะครับแบบนี้นะครับเราต้องทำแบบนี้อย่าไปถามเขาในแง่ของการเจ็บป่วยซึ่งผมมองแล้วว่าคือคุณลองดูถ้าคุณเจ็บอยู่แล้วมันมีคนมาถามอย่างเงี้ยญาติคนที่1เข้ามาเจ็บตรงนี้หรือเปล่าเจ็บเราออกยื่นเสร็จปุ๊บกลับไปญาติคนที่2มาเจ็บตรงไหนบ้างตรงนี้ญาติคนที่3มาถามเหมือนเดิมอย่างเงี้ยถามเหมือนเดิมทุกวันอะมันไม่เบื่อเหรอใช่ไหมครับ ไม่เบื่อไม่ท้อแล้วมันเหมือนกับเรายัดเยียดความเจ็บปวดคนไข้ให้มันอยู่วนเวียนอยู่ในหัวคนไข้ตลอดเวลามันไม่ได้ครับ
ดังนั้นเวลาที่ญาติจะคุยกับคนไข้เนี่ยลองคุยในเรื่องที่มันดีๆหาความทรงจำที่ดีรวบรวมมาแล้วให้เลือกพูดกับไอ้แบบเนี้ยแล้วในญาติในครอบครัวเนี่ยคุยกันเองเลยว่าเราจะเอาเรื่องพวกเนี้ยไปคุยกับคนไข้มีอะไรที่มันดีๆเอาไปยัดใส่หัวคนไข้ให้หมดนะครับมันต้องแบบนี้นะครับมันถึงจะดีนะเดี๋ยวเราตรงนี้ลองดูพวกคอมเมนต์แต่ละคนว่างว่าเรามีตรงไหนที่เอ่อน่าจะเอามาเป็นประเด็นนะครับผมศึกษาธรรมะหรือเปล่าไม่ศึกษาครับ เป็นสิ่งที่ทำใจยากมันก็จำเป็นต้องทำใจเพราะว่าทุกๆคนมันจะต้องผ่านอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะครับเหมือนกับคุณเกิดมาคุณก็ต้องแก่ขึ้นถูกไหมครับมันไม่สามารถหยุดได้คุณกลัวความแก่มันก็กลัวไปก็เท่านั้นยังไงก็ต้องเจออยู่ดีมันไม่ใช่กลัวแล้วคุณเลี่ยงได้อะถูกไหมครับอืมผมทรงใหม่ผมเพิ่งตัดเมื่อ2 วันที่แล้วตัดกลางคืนนะครับถ้าตัดผมเองนี่มันจะดีอย่างหนึ่งนะคุณจะทำตอนไหนก็ได้นะครับจะเลือกทรงไหนก็ได้นะจะตัดตรงไหนสั้นตรงไหนยาวจะให้มันแบบไหนก็แล้วแต่ได้เลือกเลยนะครับ พอถึงกำหนดวันตายจริงอยู่ๆก็หยุดหายใจเหรอครับนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าช่วงเวลาก่อนตายมันจะเป็นยังไงนะครับอืมโรงพยาบาลหลายที่ไม่มีวัคซีนโควิดแล้วควรทำอย่างไรเกิดติดขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับเราขึ้นอยู่กับอาการวิธีการรักษาเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เมืองไทยระบาดอีกแล้วครับโควิด พอคนเรากาดตกเนี่ยก็ระบาดกันแหลกลานนะครับแล้วบางคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมาก่อนไม่ได้ไปอัปเดตวัคซีนเป็นไงล่ะครับป่วยหนักเลยผมก็เห็นมีหลายๆโรงพยาบาลตอนนี้มีโควิดเข้ามานอนแล้วถูกไหมครับแล้วบางคนป่วยหนักจะต้องใช้ออกซิเจนขนาดสูงและนี่แหละครับเรากำลังคุยกันในเรื่องของวาระสุดท้ายของชีวิตมันจะต้องมีบางคนที่เสียชีวิตจากโควิดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไว้มาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับเรื่องโควิดวันนี้เราข้ามไปก่อนนะครับนี่แหละครับ ถ้าเจาะชิ้นเนื้อผ่าตัดผลชิ้นเนื้อจนสุดท้ายมาทำรังสีรักษาพอถามกลับไปยังบอกไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นมะเร็งนี่หมอเขาจะไม่ฉายรังสีรักษาถ้าหมอเขาไม่มั่นใจว่าเป็นมะเร็งหรือไม่มีความมั่นใจแบบสูงมากๆว่ามันเป็นมะเร็งหมอเขาจะไม่ทำครับนะและนี่แหละครับอาจจะเป็นปัญหาที่หลายๆครั้งเนี่ยญาติไม่ให้บอกนะครับญาติไม่ให้บอกหรือเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนไข้ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งแต่มันเป็นมะเร็งการรักษามันเป็นมะเร็งนะครับ ปกติการฉายแสงเราไม่ได้ทำในโรคอื่นๆยกเว้นมะเร็งนะครับมันมีโรคน้อยมากเลยที่เราจะฉายแสงโดยมันไม่ใช่โรคมะเร็งนะครับมันก็ส่วนใหญ่เป็นโรคเนื้องอกบางชนิดที่คล้ายมะเร็งแต่มันไม่ใช่มะเร็งมันก็มีเหมือนกันนะครับที่เราฉายแสงได้นะฮะอืมฉายรังสีมันคืออะไรไม่อันตรายเหรอครับมันก็อันตรายครับแต่มันต้องฉายมันคือการรักษาอย่างหนึ่งทุกๆอย่างที่เป็นการรักษามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับแต่ถ้าข้อดีมันมากกว่าเราก็เลือกแต่ต้องยอมรับว่ามันมีข้อเสียตามมาด้วยนะครับเหมือนทุกอย่างบนโลกเนี้ยมันมีข้อดีมันก็มีข้อเสียมันไม่มีอะไรที่มันมีข้อดีอย่างเดียวนะครับอืมขอบคุณคุณทริปนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับอืมเท่าที่อ่านดู ก็ยังไม่ค่อยเจออะไรที่ยังไม่เด่นเท่าไรอืมก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาในวันนี้นะเดี๋ยวเราจะเล่าอย่างอื่นให้ฟังนะครับถ้าไม่บอกว่าคนไข้เป็นอะไรไม่ผิดสิทธิผู้ป่วยเหรอผิดครับแต่คนไทยมันไม่สนใจไงครับนะญาติคนไทยเนี่ยตัวดีเลยที่บอกว่าห้ามบอกผู้ป่วยนะครับโดยเฉพาะญาติ VIP นี่ห้ามบอกคือคุณไม่ได้ทำผิดเฉพาะเรื่องของสิทธิผู้ป่วยนะ คุณทำผิดในแง่ของจริยธรรมด้วย แล้วคุณยังทำผิดในแง่ของมนุษยธรรมด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่บอกคนไข้เนี่ยสุดยอดเป็นอะไรที่ไม่ดี แต่อย่างที่ผมบอกการบอกคนไข้ต้องมีวิธีต้องเป็นขั้นเป็นตอนไม่ใช่อยู่ๆไปบอกเขาเลยว่าเขาเป็นอะไรมันต้องค่อยๆใส่เข้าไปถ้าจำไม่ได้ให้ย้อนไปฟังตอนแรกซึ่งผมสอนไว้แล้วต้องทำยังไงนะครับผมอยากให้ทุกคนเรียนรู้วิธีในการบอกข่าวร้ายนะครับไม่ใช่เฉพาะจิตแพทย์เท่านั้นที่จำเป็นจะต้องรู้วิธีพวกนี้หมอทั่วไปก็ต้องรู้นะครับแล้วคนทั่วไปถ้ารู้ได้มันก็ดีนะครับเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยมันต้องมีข่าวร้ายสักอย่างหนึ่งอาจจะไม่ใช่ร้ายทางด้านสุขภาพคุณอาจจะต้องบอกคนสักคนว่า เฮ้ยคุณโดนไล่ออกนะ
ผมต้องให้คุณออกนะครับต่อให้คุณทำงานดีคุณก็ต้องออกมันมีเหตุผลซึ่งคุณก็ต้องบอกเขาให้เป็นนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับข่าวร้ายไม่ใช่มีแค่เรื่องเดียวนะครับนี่พ่ออายุ88เป็นมะเร็งตับอ่อนระยะ4ควรจะบอกไหมครับควรครับควรสิครับนะฮะอืม ถ้าแม่สั่งไว้ว่าถ้าแม่เป็นอะไรอย่ามาบอกให้รู้ควรทำอย่างไรถ้าอย่างนี้แหละครับที่ไม่ต้องบอกให้แม่รู้นะครับเราก็แค่ลองคุยกับแม่เฉยๆนะครับว่าเออเนี่ยแม่มีอาการแบบเนี้ยนะครับแม่รู้สึกว่าเป็นยังไงนะครับอยากจะรู้หรือเปล่าว่าแม่เป็นอะไรแต่ถ้าแม่ยังไม่อยากรู้ไม่พร้อมที่จะรู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเป็นคนรับฟังให้แล้วเราจะตัดสินใจการรักษาให้อย่างเงี้ยโอเคที่คุณจะไม่บอกแม่เพราะแม่ก็ไม่อยากรู้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่แม่เขาอยากรู้เนี่ยต้องบอกเขาและที่สำคัญคือเราควรจะแยบถามแม่ดูเป็นครั้งเป็นคราวนะครับว่าแม่เนี่ยแม่เป็นอะไรแม่อยากจะรู้ตรงนี้หรือเปล่านะครับหมอเขามีข้อมูลใหม่เพิ่มอันนี้แม่อยากจะฟังไหมถ้าแม่ไม่อยากฟังไม่เป็นไรไม่ต้องฝืนแม่เขานะครับอืมเป็นคำที่โคตรเศร้าก็ใช่นะครับแม่เป็นมะเร็งไขกระดูกระยะสุดท้ายนะครับก็นั่นแหละเนาะมันจะมีแบบนี้เหมือนกัน ขอบคุณคุณ System ที่สนับสนุนนะครับแล้วก็พี่แอ๋วด้วยนะครับที่สนับสนุนมาเอ่ออันนี้มันกระเด้งไปไหนแล้วไม่รู้ผมจะลองอ่านข้อความคอมเมนต์ก่อนว่ามันมีอะไรที่น่าแต่ละคนอยากจะรู้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองมาคุยดูนะครับตายแล้วไปไหนชาติหน้ามีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองพูดในแง่มุมของผมให้ฟังดูแล้วกันคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่มีประสบการณ์เฉียดมาแล้วเป็นเอสนะครับติดเชื้อ CD4 ต่ำกว่า100ลุ้นอยู่2อาทิตย์จนปลงแล้วสุดท้ายก็รอดออกซิเจนกลับมาปกติ CD4 ขึ้นนะครับตอนนั้นน่าจะเป็นโรค PJP นะครับออกซิเจนปกติผมก็เคยรักษาคนไข้ HIV เนี่ยตัวค่า CD4 เหลือ1อะหรือ1เลยนะ CD4 นี่คือถ้าใครไม่รู้จักมันคือเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งชนิด T เซลล์ตัวหนึ่งซึ่ง HIV เนี่ยมันชอบไปทำลายทิ้งนะครับพอมันทำลายทิ้งเรื่อยๆเนี่ยร่างกายจะขาดภูมิต้านทานพอขาดภูมิต้านทานโรคต่างๆก็จะเกิดขึ้นนะครับคนไข้ที่ผมรักษาเนี่ยน่าจะประมาณอายุ30นิดๆตอนนั้นน่ะมาด้วยเป็นเชื้อราในสมองนะครับคริปโตคอคคัสในสมองผอมแห้งเลยเดินไม่ได้นะครับสับสนเพ้อปวดหัวอาเจียนตลอดเวลาเราต้องเจาะหลังระบายน้ำความดันตลอดเวลาแล้วก็พอรักษาเริ่มดีขึ้น เราก็ให้ยากดการอักเสบแล้วก็เริ่มให้ยาต้านไวรัสตอนนั้นนะครับคือถ้าเราให้ยาต้านไวรัสทันทีตอนที่กำลังมีอาการอยู่ไม่ได้นะครับตายเลยนะฮะมันจะเกิดโรคพิเศษอย่างหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า IRIS นะครับเนี่ย Immune Reconstitution Inflammatory Syndrome คือถ้าคนไข้เป็น HIV แล้วกำลังป่วยด้วยopportunistic infection หรือโรคฉวยโอกาสต่างๆนะครับถ้าเราให้ยาต้านไวรัสเอดส์ตอนนั้นนะครับโรคพวกนี้มันจะโดนเซลล์อักเสบร่างกายที่มันเพิ่มขึ้นมาจากยาที่เราให้นะครับเพราะว่ายามไปทำให้ภูมิดีขึ้นมันจะมาทำลายแล้วถ้าเกิดว่ามันกำลังเป็นปอดอักเสบจากเชื้ออยู่หรือสมองอักเสบจากเชื้ออยู่ไอภูมิต้านทานพวกนี้จะไปทำลายพวกนั้นทันทีทำให้คนไข้เสียชีวิตเดี๋ยวนั้นเลยนะครับดังนั้นผมจะรักษาให้ดีขึ้นก่อนพอดีขึ้นผมจะให้สเตียรอยด์ขนาดอ่อนๆแล้วก็ให้ยาต้านไวรัสโดยเฉพาะคนไข้ที่ CD4 ต่ำมากๆนะครับมันถึงจะดีคนไข้คนนั้นก็สุดท้ายก็รอดนะครับแข็งแรงกลับมามีกล้ามเนื้อเดินเหมือนเดิมปกตินะครับโอเคผมจะลองเล่าถึงว่าวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยความรู้สึกคนไข้เขาจะเป็นอย่างไรแล้วอะไรที่เราจะสังเกตได้บ้างว่านี่คือวาระสุดท้ายของคนไข้แล้วนะครับสุดท้ายแล้วมันคือสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับมันจะไม่ใช่ว่าคนไข้จะเหลืออีกไรกี่วันนะครับเวลาคนไข้เข้าสู่วาระสุดท้ายของชีวิตสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นแบบนี้ครับข้อแรกคนไข้จะไม่ค่อยอยากจะกินอาหารและกินน้ำมันเป็นกลไกของร่างกายที่จะไม่อยากกินอาหารและไม่อยากกินน้ำด้วยตัวเองท่านไม่ต้องไปขยันขยอให้เขากินครับถ้าคนไข้ไม่อยากกินคือคนไข้เขาไม่อยากกินนะฮะแล้วการไปป้อนน้ำป้อนข้าวในช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีนะครับบางคนเนี่ยสำลักแล้วก็ไปเลยเดี๋ยวนั้นจากการที่ท่านป้อนบางคนทำให้มีเสมหะที่มันเพิ่มขึ้นในช่วงเวลานั้นนะครับก็จะยิ่งมีปัญหาหายใจลำบากขึ้นไปใหญ่นะครับคนไข้จะไม่อยากจะกินเองนะไม่อยากกินไม่อยากจะดื่มทั้งสิ้นนะครับแล้วจะค่อยๆซึมลงนะครับซึมลงด้วยหลายๆสาเหตุคนไข้ไม่ว่าจะคนไข้
ระยะสุดท้ายด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นมะเร็งนะครับจะเป็นคนไข้หัวใจทำงานไม่ได้นะครับคนไข้โรคปอดคนไข้โรคไตวายทุกๆครั้งอะวาระสุดท้ายของชีวิตมันจะคล้ายกันมันจะคล้ายๆกันเลยนะครับจะเป็นอย่างเงี้ยไม่กินไม่อะไรน้ำหนักลดลงเรื่อยๆนะครับซึมลงเรื่อยๆวันสุดท้ายเนี่ยก็จะนอนแล้วก็จะนอนก็จะไม่ค่อยไหวก็จะไม่ค่อยทำอะไรแล้วนะครับพอไม่ค่อยทำอะไรแล้วเนี่ย ร่างกายเขาก็จะซึมลงหายใจช้าลงนะครับและพอสุดๆของชีวิตจริงๆเนี่ยจะเริ่มมีหายใจที่มันมีเสียงคลืดคลาดขึ้นมาเหมือนมีเสมหะอยู่ในคอนะครับมันมีคำศัพท์ในการแพทย์เราจะเรียกว่า death rattle นะครับ death rattle เป็นยังไงถ้าคุณดู Harry Potter มันจะมีไอตัวผมไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกกันว่าอะไรนะแต่ Death Eater ที่มันเป็นตัวที่ Harry Potter มันกลัวแล้วก็ต้องใช้คาถา Expecto Patronum ไปไล่มันไปไอตัวนั้นเสียงแบบนั้นนะครับ Death Rattle นะครับคลืดคลาดเหมือนมีเสมหะในคอนะครับเวลาหายใจเข้านั่นคือตัวบอกเลยว่าอีกไม่นานอีกไม่กี่ชั่วโมงคนไข้จะเสียชีวิตบางทีก็เป็นนาทีด้วยนะครับแล้วถัดมาจะมีอาการหนึ่งคืออาการเฮือกหายใจเป็นแบบนี้ครับไม่สม่ำเสมอแล้วสักพักก็จะช้าลงและหยุดไปในที่สุดทุกคนเป็นแบบนี้คุณจะให้ยาอะไรไว้อยู่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับหรือไม่มันก็มีอาการคล้ายแบบนี้มากที่สุดต่อให้คุณให้ยามอร์ฟีนขนาดสูงกดการหายใจของคนไข้ไว้นะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับจะมีเฮือกแบบอาจจะช้าอาจจะเร็วไม่เท่ากันนะครับ นี่คืออาการที่บอกเลยว่าคนไข้กำลังจะเสียชีวิตแล้วถ้ามีอาการเฮือกมีอาการหายใจมีคลืดคลาดในคอนะครับนี่คือบอกเราเลยว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงคนไข้จะไปแล้วนะครับแล้วอย่างที่ทำไมเราต้องรู้เรื่องพวกนี้เพราะเราจะได้เตรียมตัวให้ทันนะครับบางคนบอกว่าเนี่ยไปเยี่ยมเขาแล้วก็เออไม่รู้อะว่าจะไปเมื่อไหร่กลัวกลับบ้านแล้วคนไข้ไปตอนที่เรากลับบ้านนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้บางทีเราจะใช้สัญญาณในการบอกแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าไอ้สัญญาณแบบนี้บางทีมันเร็วมากเลยนะครับคลืดคลาดแบบไม่กี่ชั่วโมงก็ไปหรือบางทีเป็นหลักนาทีก็ไปแล้วเหมือนกันนะครับในช่วงเวลานี้สิ่งที่จะเสียไปก็คือทุกๆอย่างของร่างกายมันมียกเว้นอย่างเดียวเลยที่มันจะเสียช้าที่สุดก็คือเรื่องของการได้ยินดังนั้นไม่ว่าท่านพูดอะไรให้เขาฟังตอนนี้เขาได้ยินนะครับเขาได้ยินทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าท่านจะสงสัยอะไรก็แล้วแต่ท่านลองคิดรูปแบบนี้ครับเวลาที่ท่านนอนฝันน่ะนอนหลับท่านเคยเปิดทีวีหรือวิทยุหรือ iPad หรือยูทูบหรืออะไรค้างไว้เปล่าท่านเคยเปล่าถ้าไม่เคยไปลองทำดูครับแล้วท่านจะรู้สึกว่ามันจะมีบางครั้งเนี่ยที่ท่านนอนหลับแล้วก็มันฝันอะไรสักอย่างอยู่แต่เสียงพวกเนี้ยมันแทรกเข้ามาในสมองท่านได้แล้วมันไปเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในสมองของท่านบางทีท่านนอนหลับท่านก็รู้ว่านี่ทีวีชัดๆมันทำไมมันเข้ามาในหัวฉันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบเนี้ยแทรกเข้ามาในหัวคนที่อยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิตก็จะเป็นแบบนี้ครับในสมองจะเหมือนคล้ายๆฝันแล้วมันก็สามารถมีเสียงแทรกเข้าไปได้ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านอยากจะพูดอะไรกับเขานะพูดเลยเขาได้ยินนะครับเขาได้ยินแล้วสิ่งที่คนไข้อยากจะได้ยินคืออะไร ตัวท่านเท่านั้นแหละครับที่รู้เพราะว่าตัวท่านเป็นหนึ่งในครอบครัวเป็นคนที่มีความทรงจำที่ดีกับคนไข้หมอเนี่ยไม่รู้ถ้าถามผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าความทรงจำที่ดีของคุณกับคนไข้คืออะไรผมก็ไม่รู้มีคุณเท่านั้นที่รู้และคุณควรจะเอานี่แหละครับออกมาเล่าให้เขาฟังนะครับทำให้เขารู้สึกดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับทำให้เขาจินตนาการตามเหมือนว่า ผมเคยเล่าให้คุณฟังบางกรณีใช่ไหมครับว่าผมสร้างห้องจินตนาการของตัวเองขึ้นมาแต่ผมจะเอาห้องจินตนาการของผมเนี่ยแบ่งปันให้กับคนไข้ได้ยังไงคุณลองทำอย่างนี้ครับคุณลองเข้าไปถึงคนไข้แล้วจับมือคนไข้ขึ้นมานี่ประสานมืออย่างนี้นะครับเราเอามือเรากุมมือคนไข้ไว้ให้เขารู้สึกว่าเราอยู่ตรงเนี้ยกับเขานะครับแล้วเราเล่าให้เขาฟังให้เขาเห็นภาพว่า สมมุติเรามีเหตุการณ์อันหนึ่งที่เราทำร่วมกับเขาเช่นว่าเราไปทะเล
แล้วไอ้ทะเลเนี่ยมันเป็นความทรงจำที่ดีมากของเรากับคนไข้ใช่ไหมครับเราอยากจะเอาความทรงจำตรงเนี้ยให้มันเกิดขึ้นกับคนไข้ตอนนั้นนะครับกุมมือแล้วเราก็ลองบอกเขาว่านี่ตอนเนี้ยเรามาอยู่ที่หัวหินนะครับลองลองนึกภาพตามตอนเนี้ยเราอยู่กันที่หัวหินนะครับทะเลเนี่ยมันสวยมากเลยบรรยากาศตอนเช้ากำลังดีนะครับแสงแดดอ่อนๆกำลังมานะครับรู้สึกไหมความอบอุ่นที่ผิวรู้สึกไหมกลิ่นของทะเลที่มันเป็นกลิ่นเค็มๆหน่อยๆลมพัดผ่านหน้าคุณเล่าเหมือนเป็นเหมือนกับคุณเป็นคนเล่านิทานให้คนไข้ฟังนะครับสัมผัสที่เท้าสิเหยียบบนพื้นทรายอ่อนนุ่มนะครับมันสบายไหมนี่เรากำลังเดินเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงทะเลดูซิเรามีเปลือกหอยเรามาเป่าเล่นกันนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปกินข้าวตรงนั้นกันไปกินปลาท่องโกไปอะไรกันนะครับสนุกรู้สึกมีความสุขจังเลยนะครับเล่าแบบนี้ให้มันเห็นภาพนะครับหรือช่วงอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกมีความสุขให้ย้อนเวลากลับไปช่วงนั้นเพื่อให้จิตสุดท้ายของเขามีความสุขมากที่สุดนะครับคำพูดหลายๆคนเนี่ยที่ผมมักจะเคยได้ยินก็คือเอ่อไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วทางนี้สบายดีไม่ต้องห่วงญาติที่เหลืออยู่นะเราเอาตัวรอดได้เออมันยังไงมันแปลว่าอะไรนะครับคือถ้าเกิดคนไข้ก่อนที่เขาจะไม่รับรู้สติเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องพวกนี้เขาพูดถึงเรื่องความห่วงต่างๆเนี่ยเราสามารถพูดเรื่องพวกนี้แทรกเข้าไปได้นะไม่ต้องห่วงตอนนี้ลูกสบายดีลูกกำลังหน้าที่การงานเข้มแข็งโอ้โฮทำได้ทุกอย่างนะครับเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเปิดบริษัทอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดมาให้เลยนี่สุดยอดมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยจริงๆคนเหล่าเนี้ยบางคนเราฟังแล้วเหมือนเขาทำไมเข้มแข็งจังเลยทำไมเขาพูดเรื่องที่มันคนเราไม่น่ารับได้แต่เขาพูดได้ใช่ไหมครับอย่างคุณหมอกฤษไทยเนี่ยพูดว่าตัวเองกำลังจะเสียชีวิตในอีก2อาทิตย์ในช่วงกลางพฤศจิกาตอนนั้นผมจำได้เขาพูดว่ากลางพฤศจิกาแต่เขาก็สามารถอยู่มาได้จนถึงวันที่5ธันวาคมนะครับทำให้เขาถึงพูดเรื่องพวกนั้นได้ด้วยความเข้มแข็งนะครับ บางทีเขาเข้มแข็งจริงๆแต่บางทีก็ไม่ได้เข้มแข็งหรอกครับเพราะว่าคนเราเวลาเจออะไรสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ครั้งแรกในชีวิตมันมันกลัวกันทุกคนแหละครับนะครับนั้นเราจะดึงคนออกจากความกลัวได้อย่างไรในช่วงเวลานั้นเราก็ต้องเอาความรู้สึกที่ดีมาทดแทนความรู้สึกที่กลัวในตอนนั้นความรู้สึกที่ดีนี้ก็คือสิ่งที่เรามีความทรงจำร่วมกันกับคนไข้เราจำให้ได้คิดให้ออกแล้วบอกเขาให้ได้นะครับลองทำดูนะครับ และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้าผมกำลังจะตายแล้วผมไม่อยากได้เลยก็คือทุกท่านอาจจะรู้อยู่แล้วครับเพราะผมเคยพูดไปรอบหนึ่งเสียงสวดมนต์จีนครับผมฟังไม่รู้เรื่องมันไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขเลยนะครับถ้าเกิดผมนอนแล้วก็มีคนเอาเทปอันหนึ่งนะครับเสียงสวดมนต์จีนมาวางข้างหูผมอย่างเงี้ยอะไรสักอย่างซึ่งผมฟังไม่รู้ปอลอนีลานีเสียงมันแบบโมโนโทนนะครับคือฟังแล้วผมไม่รู้สึกจะมีความสุขแต่อย่างใดไม่รู้สึกว่าผมฟังแล้วโอ้โฮจะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้น7ชั้น9ชั้น100อะไรก็ไม่รู้สึกนะครับหรือเสียงสวดมนต์อะไรผมก็ไม่รู้สึกว่าผมจะสบายใจแบบนั้นนะครับดังนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยแล้วแต่คนนะครับแต่ว่าผมมองว่าขนาดตอนผมมีสติอยู่ถ้าผมได้ยินเสียงพวกนั้นผมยังไม่รู้สึกว่าตัวเองอิ่มเอมซึ้งในรสพระธรรมแล้วอยากจะไปสู่ภพภูมิที่ดีเลยครับผมยังรู้สึกเฉยๆกับมันนะครับแต่แน่นอนถ้าท่านรู้สึกซึ้งกับรสพระธรรมหรือว่าท่านเป็นคนที่เอ่อคนไข้เนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วโอเคนั่นทำได้นะครับศาสนาอื่นนะครับในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตก็อาจจะต้องการมีคนอื่นเข้ามาอย่างโรงพยาบาลของผมอย่างเงี้ยที่ทำงานอยู่นะครับก็มีการนำบางทีมีพระคนไทยมานะครับมาสวดให้นะครับมีบาทหลวงแคทอลิกนิกายต่างๆมาทำให้นะครับมีอิหม่ามมาได้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการหรือคนที่ไม่มีศาสนาแต่ต้องการคุยกับใครสักคนเราก็สามารถหามาได้เหมือนกันนะครับบางคนแปลกเนี่ยชอบคุยกับตำรวจวาระสุดท้ายชีวิตผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงชอบคุยกับตำรวจเราก็หาตำรวจมาได้ให้มาคุยกับเขานะครับเออดังนั้นแล้วแต่เรื่องของศาสนาด้วยนะครับที่เราจะมาคุยอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถคุยให้คนไข้ระยะสุดท้ายในวาระสุดท้ายฟังได้เพราะว่าเขาจะสามารถมีสติรับรู้เสียงที่เราได้ยินนะครับ
คนไข้เหล่านี้เขาจะระยะสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายมันจะเหมือนฝันถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นอันนี้พูดเรื่องวิทยาศาสตร์ละนะครับคนไข้ในเวลาสุดท้ายของชีวิตเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายมีหลายอย่างนะครับอย่างแรกร่างกายไม่ต้องการอาหารละในตอนนั้นมันจะไม่หิวเนี่ยเซลล์ต่างๆเข้าสู่ภาวะออโตฟาจีนะครับคือกินตัวเองเพื่อเอาพลังงานตัวเองมาใช้นะครับมีการสร้างคีโตนมีการสร้างกรดแลคติกต่างๆออกมาเต็มไปหมดนะครับไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันเป็นพลังงานให้ร่างกายได้แต่ถ้ามันเริ่มมีเยอะขึ้นนะครับรวมทั้งการสลายโปรตีนของร่างกายก็จะทำให้ร่างกายมีสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่ายูเรียไนโตรเจนนะครับที่เราไปตรวจเลือดกันค่าไตนะครับ BUN เนี่ย blood urea nitrogen ในของพวกนี้เพิ่มขึ้นของเสียต่างๆของร่างกายที่โดนตับไตกำจัดเนี่ยมันก็จะกำจัดไม่หมดมันก็จะคั่งนะครับของพวกนี้พอมันคั่งมากขึ้นในร่างกายก็จะส่งผลต่อสมองนะครับส่งผลอย่างไรต่อสมองมันส่งผลให้สมองเราเข้าสู่ภาวะที่เริ่มจะเป็นโคม่าแต่ก่อนที่จะไปโคม่าที่ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยนะครับมันจะเป็นภาวะที่คล้ายฝันนะครับมีการหลอนฝันกับหลอนเนี่ยอย่างเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าหลอนคืออะไรหลอนคือการที่สมองเรามันสร้างภาพสร้างสถานการณ์สร้างกลิ่นสร้างสัมผัสสร้างทุกอย่างออกมาที่คล้ายความจริงมากที่สุดนะครับการที่เราฝันนะครับก็เป็นอย่างเดียวกันวาระสุดท้ายของชีวิตก็คล้ายกันมันจะมีอย่างเงี้ยสร้างภาพขึ้นมาและไอ้ภาพที่สร้างขึ้นมาความรู้สึกที่สร้างขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นรูปรสเสียงสัมผัสความรู้สึกสมองสร้างขึ้นมาได้แล้วนี่แหละครับที่เราเปลี่ยนได้เราเปลี่ยนความรู้สึกของคนไข้ได้เหมือนการที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงความฝันของคนคนหนึ่งได้ด้วยปัจจัยภายนอกเช่นคุณเอาทีวีไปเปิดข้างหัวเขาอย่างเงี้ยเอาหนังผีไปเปิดข้างหัวเขาตอนเขานอนเนี่ยเขาจะคิดถึงเรื่องผีได้นะครับจะได้มากได้น้อยแต่มันมีอย่างหนึ่งที่เข้าไปถึงหัวเขาได้ทำให้เปลี่ยนแปลงความคิดความฝันเขาได้ถ้าคุณเอาเรื่องพวกนี้ดีๆเนี่ยไปเล่าให้เขาฟังในตอนนั้นมันจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขาคิดขึ้นได้เพราะว่าบางคนอาจจะมีประสบการณ์เฉียดตายเช่นอะไรเคยโดนปั๊มหัวใจแล้วตอนนั้นมีประสบการณ์ออกจากร่างนะครับแล้วเห็นเฮ้ยนั่นเขากำลังปั๊มเราอยู่นี่ใช่ไหมครับแล้วพอตื่นขึ้นมาอีกทีเหมือนกับว่าตอนนั้นเรากำลังเดินเข้าหาอุโมงค์แสงได้ยินไหมครับประโยคสุดคลาสสิกเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแบบนี้นะครับทำไมเราถึงแบบเห็นอุโมงค์แสงทำไมเราถึงมีประสบการณ์ออกมาจากร่างตัวเองแล้วเห็นว่าคนกำลังช่วยเหลือเราอยู่จากมุมต่างๆแน่นอนถ้าคนที่ไม่เชื่อก็มักจะบอกว่ามันเป็นวิญญาณออกจากร่างวิญญาณเรากำลังเดินไปทางนั้นจริงๆแต่คุณรู้ไหมครับว่ามันมีวิธีในการอธิบายทางวิทยาศาสตร์ให้เป็นแบบนั้นให้ได้คุณอาจจะไม่รู้แล้วสิวันนี้ผมจะเล่าให้คุณฟังในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ว่าวาระสุดท้ายของชีวิตในคนที่โดนปั๊มหัวใจแล้วกลับมาได้เนี่ยมันเป็นแบบไหนสมองคนเราอย่างที่บอกมันมีความพิเศษมากไม่งั้นมันสร้างฝันให้คุณไม่ได้หรอกไม่งั้นคนเราคงจะไม่ฝันแล้วเวลาคุณอยู่ในฝันมีสักกี่คนที่รู้ว่ามันฝันต่อให้รู้ว่าตัวเองกำลังฝันอยู่มันเหมือนจริงไหมล่ะครับใช่ไหมครับเหมือนจริงทุกประการเลยบางทีคุณอยู่ในฝันคุณยังรู้ตัวได้ว่าคุณเดินไปมานะครับคุณไปกินอะไรอร่อยอยู่ในฝันคุณปวดปัสสาวะอยู่ในฝันแล้วปัสสาวะไม่ออกสักทีหาห้องน้ำไม่เจอนะครับทุกอย่างมันเหมือนจริงไปหมดนะครับต่อให้บางทีมันเป็นอะไรที่มันไม่น่าจะจริงในชีวิตจริงเช่นว่าคุณไปเห็นสัตว์ประหลาดอย่างเงี้ยนะครับหน้าเป็นคนตัวเป็นหมูอะไรเงี้ยมันไม่น่าเป็นความจริงในชีวิตได้นะมันเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยนะครับแต่ย้อนอยู่ในฝันเรายังคิดว่ามันเหมือนความจริงเป๊ะเลยถูกไหมครับนี่แหละครับคนที่มีประสบการณ์วิญญาณออกจากร่างแล้วเห็นตัวเองกำลังโดนปั๊มอยู่มันเป็นแบบนี้สมองเราสมมุติขึ้นไปได้ทุกอย่างแล้วปัจจัยภายนอกคืออะไรที่คนไข้รับรู้การปั๊มไงครับรู้สึกการปั๊มรู้สึกการได้ยินเสียงรู้สึกหมอเข้ามาฉีดยาอะไรเข้าไปเพื่อกระตุ้นหัวใจรู้สึกเสียงช็อกหัวใจรู้สึกทุกอย่างความรู้สึกแบบนี้ที่อยู่ภายนอกมันเข้าสู่สมองได้ครับเสียงต่างๆมันเข้าสู่สมองได้แล้วมันเข้าไปแล้วมันทำอะไรมันก็ไปเปลี่ยนแปลงความคิดการสร้างภาพต่างๆในสมองของเรานะครับมันเปลี่ยนแปลงพวกนี้ทำให้คนเหล่านี้รับรู้เวลาที่ฟื้นคืนสติเข้ามาไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็ยังประทับตราตรึงอยู่ในสมองของเราก็ยังจะรู้สึกแบบนั้นว่าเรามีประสบการณ์ออกจากร่างมาแล้วมันเป็นแบบนี้ในทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้ว
ไม่ใช่แค่นั้นแล้วเห็นปลายอุโมงค์ที่มันมีแสงเนี่ยคืออะไรมีแต่คนบอกเฮ้ยอย่าไปนะเดี๋ยวไปแล้วมันไปเลยนะมันไม่กลับมาอีกเลยนะครับอานั่นก็เช่นเดียวกันนะครับแสงสว่างมากๆเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรเวลาคนรับรู้แสงเนี่ยมันรับรู้ยังไงครับใครที่เรียนสายวิทย์มาพอบอกผมได้ไหมครับรับรู้ยังไงมันรับรู้แบบนี้ครับแสงเราเข้าสู่ Retina หรือจอประสาทตาแต่แค่นั้นไม่จบ มันต้องผ่านเส้นประสาทตาเข้าไปที่สมองแล้วจึงแปลภาพออกมาเป็นอะไรสักอย่างถ้ามันเป็นการกระตุ้นที่แบบแรงมากๆสิ่งที่ท่านจะเห็นคือแสงวาบสีขาวอย่างเดียวเลยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คุณโดนตีหัวเนี่ยบางทีเห็นเสียงแวบขึ้นมาบางทีเห็นเป็นดาวยิบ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 นะครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้คุณสามารถเห็นแสงสีขาวได้หรือการที่ขาดออกซิเจนรุนแรงตรงนั้นแล้วเกิดการกระตุ้นอะไรขึ้นมานะครับเส้นประสาทมันโดนสั่งการกระตุ้นขึ้นมามันจะเห็นเป็นสีขาวทั้งหมดอย่างนี้แหละนะครับบางทีอาจจะขาวไม่หมดอาจจะเห็นยิบยับยิบยับเหมือนดาวเหมือนโดนเราหกล้มแล้วโดนตีหัวหรือเราหน้ามืดแล้วก็ลองโดนตีหัวอะไรเงี้ยหรือเราเป็นลมนะครับเห็นดาวระยิบระยับเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงไม่พอตรงบริเวณนั้นไอ้ระยิบระยับนั่นคือการกระตุ้นของเส้นประสาทแต่ละเส้นนะวิบวิบวิบอย่างเงี้ยนะครับนั่นก็คือเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งซึ่งคนพวกนี้คิดแต่แน่นอนมันก็ต้องมีคนเชื่ออยู่ดีว่าไอ้นั่นคือวิญญาณไอ้สีขาวนั่นคือแบบทางไปสวรรค์ไปอะไรสักอย่างเนี่ยทางไปสู่ความตายแม่น้ำความตายเราต้องข้ามไปนะครับอะไรชื่อแม่น้ำ Coxetus ใช่ไหมครับที่เราต้องข้ามอะไรก็แล้วแต่จะเชื่อแล้วกันนะครับแต่ว่าทางวิทยาศาสตร์เราก็อธิบายได้นะครับอืมนี่แหละครับคือเราสามารถทำให้คนในวาระสุดท้ายรู้สึกดีขึ้นมาได้แล้ววาระสุดท้ายเราสังเกตอย่างไรทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับตอนนี้หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องของเอ่อคอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีตรงไหนแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าต่อในเรื่องอื่นเหมือนกันนะครับทุกคนต้องเจอกับวาระสุดท้ายใช่ครับมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วนะครับหมอแจ้งคนไข้ได้หรือเปล่าว่าจะอยู่ต่อได้นานเท่าไหร่แจ้งไม่ได้ครับเพราะว่าเราไม่รู้ ไม่มีคำพูดไหนที่เราพอบอกได้เลยนะครับว่าคนไข้คนนี้จะอยู่อีก1เดือนจะอยู่อีก1ปีนะครับหรือคนไข้ขออยู่ต่ออีก6เดือนได้ไหมคนไข้ขออยู่จนลูกรับปริญญาได้ไหมไม่มีใครตอบได้ครับไม่มีเลยนะครับที่ใครจะบอกได้ว่ามันเป็นเช่นนั้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมจะบอกกับญาติเสมอว่าผมไม่สามารถตอบคุณได้นะครับต่อให้ญาติขยันขยอยังไงผมก็จะบอกญาติไปเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โรคปอดที่คุณเป็นระยะที่แบบต้องใช้ออกซิเจนเยอะๆเนี่ยคุณอาจอยู่ได้ระยะเป็นวันเป็นเดือนหรือเป็นปีหรือนานกว่านั้นก็ได้ผมก็ตอบคุณไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่บางอย่างผมก็จะบอกไปว่าโดยสถิติแล้วคุณน่าจะอยู่ได้อีกไม่กี่วันโดยสถิติแล้วคุณอาจจะอยู่ได้ไม่กี่เดือนนะครับแต่ผมมองว่าเรื่องของการอยู่ได้นานเท่าไรเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่ากับว่าคุณจะทำตัวให้มันให้ชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณน่ะมันมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน นะครับผมมองว่าระยะเวลาที่คุณจะอยู่บนโลกเนี้ยมันไม่สำคัญเท่ากับคุณภาพของเวลาที่คุณจะอยู่บนโลกนี้นะครับถ้าคุณมีเวลาน้อยแต่คุณภาพของเวลานั้นเป็นคุณภาพที่สูงที่สุดมันย่อมดีกว่าระยะเวลานานแต่คุณภาพมันย่ำแย่ก็เหมือนกับการที่ผมพูดเมื่อวานนี้แหละครับถ้าเกิดคุณเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วคุณยื้อไว้ด้วยเครื่องช่วยหายใจเครื่อง ECMO เครื่องอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ยื้อได้เป็นเดือนเป็นนานกว่านั้นก็ได้นะครับในบางคน แต่เป็นอะไรครับ เป็นคุณภาพชีวิตที่มันไม่มีเลย คุณนอนอยู่บนเตียงคุณทำอะไรไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองเป็นไม่ได้นะครับโดนล็อกไว้กับที่ในในท่อมีเจาะคอนะครับเคลื่อนไหวก็ไม่ได้ไปที่ไหนก็ไม่ได้คุณภาพของชีวิตคุณเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับเหลือแต่คุณภาพชีวิตของญาติที่มาเยี่ยมคุณนั่นแหละญาติครอบครัวก็ว่าดีเนาะไปเยี่ยมเขายังอยู่นะอยู่กับเราให้เราเป็นเป็นร่มโพล่ำไทรแต่มันไม่มีคุณภาพชีวิตของคนไข้แล้วครับมันศูนย์แล้วอะนี่คือเราลากชีวิตให้เขาทรมานไปเรื่อยๆนะครับ กับการที่เราปล่อยเขาเลย แต่เราทำให้ช่วงชีวิตสุดท้ายของเขามีความสุขที่สุด มีญาติมาห้อมล้อมนะครับ มีญาติมาห้อมล้อมมาคุยแต่เรื่องดีๆทำให้ช่วงเวลาสุดท้ายของเขาต่อให้เขาติดเตียงอย่างนั้นน่ะมันได้ยินแต่เรื่องที่ดีๆมีความสุขนะครับไปเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงภาพที่เขาสร้างขึ้นมาให้มันเป็นภาพที่ดีภาพทรงจำที่มีความสุขมากที่สุดจิตสุดท้ายก็มีความสุขแล้วก็ไปอย่างมีความสุขอันนั้นคือสุดๆแล้วดีกว่าการลากให้ทรมานไปเรื่อยๆ นะครับมันต้องเป็นแบบนี้เลย
นะอืมถ้าเป็นมะเร็งตอนใกล้เสียชีวิตเป็นยังไงก็เมื่อกี้แหละครับที่เล่าไปนะครับช่วงเวลาก่อนตายเป็นยังไงเมื่อกี้ที่เล่าไปเหมือนกันพูดเรื่องหมอกิจไทยให้ฟังหน่อยเคยพูดไปแล้วครับผมเคยเอาเรื่องหมอกิจไทยมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าเหตุการณ์ตั้งแต่แรกจนตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับทำไมคนใกล้ตายจึงมีอาการดีขึ้นเหมือนใกล้หายแล้วพออีกวันก็ตายอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับมันเหมือนจะดีขึ้นวันหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็หายหายไปจากโลกนี้เลยนะครับอืม ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นกลไกของร่างกายบางอย่างเนาะที่เหมือนกับว่าร่างกายมันมีสารที่สามารถกระตุ้นร่างกายขึ้นมาได้อย่างหนึ่งเช่นแบบอะดรีนาลีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกอะดรีนาลีนแคเทโคลามีนโดปามีนกลุ่มพวกเนี้ยมันอาจจะหลั่งออกมาพร้อมกันทำให้ร่างกายเขาดูดีขึ้นในตอนนั้นเลยก็ได้นะครับแล้วพอหลั่งเสร็จปุ๊บมันก็หมดแล้วไม่มีอะไรจะออกมาอีกแล้วนะครับเท่าที่ผมคิดนะให้ผมเดานะ การที่คนไข้ดีขึ้นมาในวันนั้นแล้วแย่ลงทันทีแล้วจนเสียชีวิตในวันถัดไปน่าจะเป็นเพราะอย่างนี้ครับอันนี้ผมเดาล้วนๆไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องเชื่อผมแล้วมันไม่มีวิทยาศาสตร์สนับสนุนใดๆทั้งสิ้นถ้าเป็นที่ผมเดาอย่างเดียวก็คืออวัยวะต่างๆซึ่งควบคุมนะครับมันเริ่มเสียไปนะครับแล้วในอวัยวะต่างๆเหล่านี้เช่นต่อมหมวกไตสมองหรืออะไรพวกนี้ มันมีสารต่างๆที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับต่อมหมวกไตมีแคเทโคลามีนมีอะเพรเนฟรินหรืออะดรีนาลีนนอร์อะดรีนาลีนซึ่งเป็นสารที่สามารถกระตุ้นหัวใจความดันโลหิตเส้นเลือดได้ทุกอย่างนะครับในสมองสิ่งที่หลั่งออกมาได้มีเอนโดรฟินนะครับที่ทำให้มีความสุขนะครับโดปามีนในสมองหรือสารอะไรพวกนี้นะครับที่ทำให้เรามีความสุขเวลาที่อวัยวะต่างๆมันตายนะครับในเซลล์เนี่ย ปกติแล้วสารเหล่านี้มันจะอยู่ในถุงหุ้มอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่า vesicle นะครับมันเป็นสารสื่อประสาทตัวหนึ่งแล้วกันมันต้องส่งบรรจุในถุงหุ้มออกไปนอกเซลล์แล้วเอาไปตามอวัยวะต่างๆถ้าเซลล์เหล่านี้ตายไอ้ของพวกนี้มันออกมาหมดเลยออกมานอกเซลล์และการที่ออกมานอกเซลล์พร้อมกันทุกอย่างมันน่าจะทำให้คนไข้ดีขึ้นในเว็บนั้นแต่มันก็เป็นไฟเฮือกสุดท้ายเพราะว่าทุกๆอย่าง เซลล์ตายปุ๊บปล่อยทุกอย่างออกมาหมดมันก็ไม่เหลือให้ปล่อยอีกต่อไปแล้วนะครับพอไม่เหลือให้ปล่อยอีกต่อไปแล้วความดันโลหิตไม่เหลืออะดรีนาลีนไม่เหลืออะไรทุกอย่างแล้วมันก็แย่ลงอันนี้ผมเดาล้วนๆนะผมเดาล้วนๆจากวิทยาศาสตร์สักอย่างหนึ่งแต่ไม่มีข้อมูลใดๆสนับสนุนมันจะจริงอย่างนี้จริงหรือเปล่าผมก็ตอบคุณไม่ได้เหมือนกันแต่นี่ผมเดาล้วนๆบอกไว้ก่อนนะครับอืมมะเร็งสามารถรักษาให้หายขาดได้หรือเปล่าได้ถ้าเป็นระยะเริ่มต้นแต่ถ้าระยะหลังจากนั้นไม่ได้ครับ นะถ้าระยะสุดท้ายก็มักจะไม่หายนะครับโอกาสหายมันมีอะแต่คือผมเคยเจอมาไม่กี่เคสที่ระยะสุดท้ายแล้วมันหายแต่ว่ามันไม่หายครับอืมถุงมือที่เหมือนมีคนจับมือแต่หาไม่เจอไม่ต้องหาครับถุงมือทางการแพทย์เราเนี่ยแหละครับถุงมือถุงมือยางอะที่เราเอาที่หมอเขาใส่อะหรือที่ตอนช่วงโควิดระบาดแล้วคุณมีอะคุณเอาตัวนั้นนะครับเติมน้ำอุ่นเข้าไปนะครับนี่ มันมีนิ้ว5นิ้วอย่างงี้ใช่ไหมครับเอานิ้วทุกนิ้วอะมาผูกกันผูกๆๆๆให้มันเป็นแบบเนี้ยนะครับพอผูกเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับแล้วตรงที่ใส่มือเข้าไปอะให้คุณเติมน้ำร้อนเข้าไป2ข้างนะครับนั่นเลยแค่นั้นเลยแล้วก็ผูกปิดนะครับมันก็จะได้เป็นรูปมือที่หน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็อุ่นๆมีน้ำแล้วอันนี้แหละครับเอามือคนไข้อะใส่สอดเข้าไประหว่างนิ้วของถุงมือ มันก็จะเหมือนมีคนกุมมือคนไข้อยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็นพยาบาลคนหนึ่งที่อเมริกาหรือที่ไหนสักอย่างที่เขาคิดขึ้นมานะครับผมคิดว่ามันดีมากเลยนะน่าจะลอง feel down รับรู้ระยะของคนไข้ระยะสุดท้ายอันนี้ถ้า feel down เนี่ยต้องไปปรึกษาจิตแพทย์เนาะผมมองไว้อย่างหนึ่งเลยแล้วให้คิดถึงเรื่องดีๆของคุณกับคนไข้ไว้นะครับถึงจะดีนะครับอืม ถ้าเกิดว่าพ่อเขาไปเที่ยวจังหวัดพ่อเสียแล้วเพื่อนคิดว่าพ่อยังไม่เสียนะครับไม่ต้องไปหาคนไข้ไม่ต้องพาเขาไปหาหมอครับมันเป็นปกติหลายๆคนเนี่ยเวลาคนที่เรารักมากๆเสียไปเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นบางคนนะครับจะเห็นภาพคนนั้นน่ะอยู่
อาจจะเห็นหลังไวๆแวบๆอย่างเงี้ยนะครับหรือเรากินข้าวก็เหมือนเขาอยู่ข้างๆนะครับเราขึ้นไปข้างบนก็เหมือนเราได้ยินเสียงเขาแบบเขามาเรียกพวกเนี้ยไม่ใช่วิญญาณมันเป็นความรู้สึกของคนไข้เขาเสียไปแล้วจริงๆแต่เขาจะเป็นแบบนี้ได้อยู่สักพักหนึ่งนะครับอยู่ได้ประมาณสักเดือน2 เดือนเลยที่ทำไปแต่ถ้านานเกินนั้นแล้วเริ่มมีปัญหาต่อการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยถึงจะพาไปหาหมอแต่ถ้าเขายังแบบนั้นอยู่เราก็แค่ประคับประคองเขาไปก่อนก็พอแล้วนะครับอืม แล้วถ้าใครส่งข้อความซ้ำไม่ต้องส่งซ้ำนะครับเพราะว่าผมจะบล็อกนะครับเตือนไว้ก่อนนะเพราะว่ามันชอบมีคนส่งข้อความซ้ำอยู่หลายๆรอบกลัวผมไม่อ่านแล้วก็ถ้าเกิดคนไหนที่ข้อความผมไม่ได้เอามาตอบเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณถามไม่ตรงกับหรือหัวข้อที่ไลฟ์ในวันนี้นะครับดังนั้นผมจะไม่ตอบให้นะฮะเห็นด้วยหรือเปล่าถ้าไทยจะมีการุญยฆาตมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยครับ สิ่งที่เห็นด้วยก็คือว่าคุณต้องทำให้มันถูกต้องมีกระบวนการทุกอย่างให้มันดีนะครับถ้าไม่เห็นด้วยก็คือการที่ทำแบบลวกๆนะครับทำว่าแบบเฮ้ยการุญยฆาตมันมีก็ต้องจัดให้มันมีให้ได้ยังรีบๆทำอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับแล้วก็หลายๆครั้งทุกคนคิดว่าการุญยฆาตจะเป็นทางออกซึ่งมันก็ไม่ใช่มันก็มีทางออกทางอื่นเช่น palliative care hospice care ซึ่งถือว่าดีนะครับอืม แล้วผมก็เคยทำคลิปไปทั้งกรณีเห็นด้วยและคลิปกรณีไม่เห็นด้วยคุณต้องไปฟังคลิปเหล่านั้นดูนะครับกรณีคุณหมอคิดไทยที่ใช้ที่เสียชีวิตเปลี่ยนถ่ายปอดดีมีไหมครับไม่มีครับเปลี่ยนไม่ได้ครับเราไม่สามารถเปลี่ยนปอดให้คนที่เป็นมะเร็งได้แล้วผมก็เคยทำคลิปนี้ไปแล้วด้วยว่าเปลี่ยนปอดได้หรือเปล่าลองไปดูนะครับเหตุผลก็คือมะเร็งมันจะลามขึ้นทันทีนะครับเราไม่สามารถเปลี่ยนปอดหรือปลูกถ่ายอวัยวะในคนที่เป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นมะเร็งอะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนไม่ได้นะครับอืม อันนี้อะไรไม่ว่าคุณจะทำตัวดีแค่ไหนมะเร็งมันก็เป็นได้ครับออกกำลังกายดีอาหารดีพักผ่อนดียังสามารถเป็นมะเร็งได้ไหมครับคุณหมอกรีนไทยเลยครับใช่ไหมครับออกกำลังกายสม่ำเสมอเป็นนักกีฬาพักผ่อนเพียงพอเรียนเก่งทำทุกอย่างดีเป็นมะเร็งนะครับเป็นได้ครับมะเร็งเนี่ยมันไม่สามารถป้องกันได้100%นะมันสามารถทำได้แค่ลดโอกาสการเป็นแต่มันไม่สามารถลดจนกระทั่งเป็นศูนย์ได้นะครับ ดังนั้นใครถามเรื่องมะเร็งเนี่ยตอบเลยว่าไม่มีทางป้องกันได้100%เต็มไม่ว่าคุณจะว่าอะไรก็แล้วแต่อาหารเสริมทุกๆอย่างถ้าใครบอกว่ามันป้องกันมะเร็งไม่ให้มันเกิดขึ้นได้นะไอ้เนี่ยโกหกล้วนๆเลยนะครับไม่มีทางเป็นไปได้ใครกินตัวนี้แล้วดีขึ้นใครไปกินบางคนบอกว่ากินคลอรีนไดออกไซด์แล้วมะเร็งหายอันเนี้ยโดนหลอกชัดๆนะครับแต่แน่นอนว่าคือคนเราอะที่โดนหลอกเนี่ยมันเยอะนะครับ คนที่ฉลาดแล้วเฉลียวรู้เท่าทันการโดนหลอกในทางช่องทางโซเชียลเนี่ยมีน้อยนะครับคนส่วนใหญ่ก็โดนหลอกนะครับก็ต้องระวังอย่าให้คนโดนหลอกเป็นท่านเองแล้วกันถ้าคนไหนเนี่ยดันไปเชื่อบอกว่าเนี่ยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าไปกินอันนั้นแล้วมะเร็งหายนะครับคุณรู้ไหมนะครับคนเหล่านั้นเนี่ยเขาต้องการเงินของคุณนะครับคอร์สบางคอร์สเนี่ยหลายหมื่นเป็นแสนก็มีนะครับแต่ทำไมคุณถึงเลือกเชื่อ เพราะว่าคุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วหมอบอกว่ารักษาไม่หายแล้วคุณก็ต้องไปหาวิธีการรักษาตัวเองมาใช้สุดท้ายมันก็ไม่หายอยู่ดีครับก็ทำให้แปลว่าเกิดอะไรขึ้นถือว่าคุณทำบุญไปแล้วกันนะครับว่าวาระสุดท้ายของชีวิตของคุณมะเร็งมันไม่หายแต่คุณทำบุญด้วยการเอาเงินไปบริจาคให้กับคนที่เขาอยากได้เงินเขาอยากเป็นเศรษฐีเขามาหลอกลวงคุณแต่คุณก็บริจาคเขาไปนั่นกรณีทำบุญนะครับแต่ตัวเขาเองก็กำลังทำบาปบนความทุกข์ของคนนะครับเช่นบอกว่ากิน CDS แล้วดีกินคอลีนไดออกไซด์แล้วดีพวกเนี้ย มันก็กำลังหลอกคุณอยู่ไงครับนะครับคุณจะเป็นคนโง่ให้เขาหลอกไปตลอดชีวิตอันนี้คุณต้องคิดเองนะครับบางทีเนี่ยเราฟังดูเราก็รู้แล้วว่าโดนหลอกชัดๆแต่ทำไมเราเชื่อเราเชื่อเพราะว่าเราหมดหนทางเรากลัวนะครับต้องอย่าให้คนพวกนี้เอาความกลัวความหมดหนทางของเรามาเป็นเครื่องมือในการที่จะหาหารายได้นะครับอืม เพื่อนเป็นมะเร็งแต่เขาปฏิเสธการรักษาเพราะว่าบอกว่ารักษาไปไม่หายทรมานเปล่าๆแล้วจะบอกเขาว่ายังไงครับตามใจเขาครับไม่ต้องบอกเขาว่าให้รักษานะครับคุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
คนเราเนี่ยเวลาที่ตัวเองไม่ได้รับการรักษามันจะมีเหตุผลเสมอเหตุผลของเขาบอกว่ารักษาไปก็ไม่หายทรมานเปล่าๆมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าถูกต้องแล้วครับบางอย่างมะเร็งรักษาไม่หายแล้วทรมานเปล่าๆใช่ครับและถ้าเพื่อนเขาบอกว่าการได้รับเคมีบำบัดหรือได้รับการฉายแสงเนี่ยมันทรมานเปล่าๆคุณก็ต้องบอกเขาว่าโอเคเราเคารพการตัดสินใจของเพื่อนนะไม่เป็นไรเราจะอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือทุกๆอย่างถ้าเพื่อนต้องการอะไรบอกเราได้นะครับเราอย่าเอาความคิดของเราไปยัดให้เขาเด็ดขาดห้ามนะครับบางคนบอกว่าทำไมพ่อแม่ไม่รักษามะเร็งล่ะทำคีโมบำบัดเนี่ยมันก็มีโอกาสหายคือคุณลองไปเป็นตัวเขาบ้างแล้วคุณก็จะรู้ครับว่าทำไมเขาถึงไม่รักษานะครับเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนหมอเนี่ยมีหน้าที่บอกคนไข้ว่าโดยสถิติแล้วมะเร็งชนิดนี้ถ้ารักษาด้วยวิธีนี้โอกาสที่จะหายมันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่การันตีว่าหาย100%มันการันตีไม่ได้อยู่แล้วเราบอกได้แค่ว่ามีเปอร์เซ็นต์การหายประมาณเท่านี้จากงานวิจัยนะครับและผลข้างเคียงของการรักษามีดังนี้นะครับบอกให้คนไข้เขารู้ข้อมูลทั้งหมดพอรู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเป็นหน้าที่ของคนไข้แล้วครับว่าจะเลือกรักษาหรือไม่รักษาดังนั้นถ้าเพื่อนของคุณเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวข้องกับมะเร็งว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้นะถ้ารักษาแล้วมีแบบนี้นะถ้าไม่รักษาแล้วเพื่อนคุณเข้าใจทุกอย่างแล้วตัดสินใจเลือกไม่รักษาไม่เป็นไรครับไม่รักษาก็ได้เพื่อนคุณก็จะตายแน่นอนนะครับแต่การตายแน่นอนนี้ไม่ได้แปลว่าเราทำอะไรไม่ได้อย่าลืมนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่ารักษาไม่ได้กับรักษาไม่หายมันไม่เหมือนกันรักษาไม่หายคือโรคไม่หายรักษาไม่ได้ไม่มีสิ่งนี้อยู่ในโลกนี้นะครับรักษาไม่ได้หมายความว่าคุณไม่สามารถดับความทุกข์ทรมานของเขาได้เหรอดับได้ครับเราดับได้นะครับในช่วงสุดท้ายของชีวิตที่เขามีอาการจากมะเร็งเนี่ยบางคนมีอาการปวดอาการเหนื่อยอาการเจ็บอาการต่างๆคลื่นไส้อาเจียนเต็มไปหมดนะครับอาการไอไม่หยุดเราทำได้เรารักษาได้การให้มอร์ฟีนในช่วงเวลานี้นะครับค่อยๆเพิ่มขนาดก็จะสามารถบรรเทาอาการพวกนี้ได้จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับไหนๆเราพูดมาเรื่องของตอนนี้แล้วนะครับ เรื่องของการลดความทรมานของคนไข้ทางด้านร่างกายในวัยสุดท้ายของชีวิตเราจะมีตัวไหนบ้างนะครับเออการรักษาหลักๆของเราเนี่ยคือมอร์ฟีนเลยเป็นหลักเลยนะครับมอร์ฟีนเนี่ยมันจะค่อนข้างดีในหลายๆแง่นะครับอย่างแรกถ้าเรามีอาการเหนื่อยไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็แล้วแต่มอร์ฟีนตัวเนี้ยจะสามารถลดอาการเหนื่อยของเราได้โดยหมอเขาจะค่อยๆเพิ่มขนาดนะครับ จนกระทั่งสามารถที่จะทำให้คนไข้ไม่ทรมานไม่เหนื่อยได้ ถ้ามีอาการเจ็บปวดเราก็จะสามารถให้มอร์ฟีนจนกระทั่งลดอาการเจ็บปวดได้ดีทุกอย่างนะครับอย่างไรก็ตามมีข้อควรระวังของการใช้มอร์ฟีนอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะทำให้คนไข้ท้องผูกได้แล้วบางกรณีท้องผูกจนกระทั่งลำไส้มันอุดตันแล้วนั่นจะคนไข้ทรมานมากขึ้นนะครับไม่ได้นะครับเพราะว่ามอร์ฟีนไม่สามารถลดอาการปวดอึได้นะครับ ถ้าปวดอืดแต่มันอืดไม่ออกแล้วอืดมันค้างเรื่อยๆมันเกิดอะไรขึ้นลำไส้เน่ามันแตกแล้วคนไข้ตายนะครับไม่ได้ดังนั้นคนไข้ที่กินมอร์ฟีนอยู่จะต้องกินยาถ่ายควบคู่ไปด้วยนะครับให้สามารถถ่ายได้อย่างน้อยก็วันละครั้งต่อให้ท่านไม่กินข้าวมันก็จะต้องถ่ายออกมาวันละครั้งอย่างน้อยนะครับอาจจะเป็นน้ำเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องวันละครั้งอย่างน้อยดังนั้นคนที่ได้มอร์ฟีนเราจะให้ยาถ่ายร่วมด้วยเสมอนะครับมอร์ฟีนนี้มันก็สามารถกดการไอได้นะครับถ้าเป็นมะเร็งปอดแล้วมีการไอเยอะอย่างกรณีของคุณหมอกฤษไทยมอร์ฟีนก็สามารถช่วยได้นะครับอาการปวดจากมันเข้ากระดูกอย่างเงี้ยแล้วมอร์ฟีนคือมอร์ฟีนมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะคือมันลดอาการเหนื่อยแต่มันก็กดการหายใจเวลากดการหายใจมากๆคนไข้ก็จะไม่รู้สึกเหนื่อยใช่ไหมครับพอไม่รู้สึกเหนื่อยบางทีเสียชีวิตเพราะว่าการไม่หายใจแต่มันไม่ได้เป็นการการุญยฆาตนะครับ มันเป็นการรักษาที่เกิดผลข้างเคียงคือการเสียชีวิตด้วยการไม่หายใจของมอร์ฟีนเราจะไม่ให้มอร์ฟีนจนกระทั่งคนไข้หยุดหายใจครับแต่เราจะให้มอร์ฟีนเพื่อที่จะให้คนไข้ไม่ทรมานโดยใช้โดสต่ำที่สุดที่จะไม่ให้คนไข้ทรมานนี่คือการรักษาด้วยมอร์ฟีนถ้าคนไข้มีอาการปวดบางอย่างเช่นปวดกระดูกนะครับปวดกระดูกมากๆแล้วมอร์ฟีนเอาไม่อยู่แล้วเราให้มากไปกว่านี้คนไข้ก็ซึมละหรือท้องผูกมากเราให้อะไรได้อีก เรามีการให้สเตียรอยด์ได้ครับสเตียรอยด์เช่นเด็กซาเมทาโซนตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวกับการที่เราใช้รักษาโควิดนั่นแหละครับสเตียรอยด์ตัวเดียวกันเลย
เราสามารถใช้ได้ในการลดอาการปวดนะครับคนไข้ที่มีมะเร็งสมองมันบวมมากมันปวดเราสามารถให้เด็กซาเมทาโซนลดการบวมได้นะครับนี่เราสามารถใช้ตัวนี้ได้หรือบางกรณีเราจะใช้ยากลุ่ม NSAID ก็ได้นะครับแต่ว่ามันกัดกระเพาะดังนั้นถ้าเกิดคนไข้เหล่านี้โดนกัดกระเพาะเขาก็ไม่ชอบเราก็จะให้ตัวอื่นแทนนะครับคนไข้ที่มีเสมหะเยอะมากๆนะครับไอและเสมหะมันขึ้นค่าในคอเยอะเราก็มียาที่จะลดเสมหะพวกนี้เหมือนกันนะครับเช่นยาแผ่นแปะสโคโปลามีนสามารถจะลดพวกนี้ได้นะครับเราสามารถใช้ได้เราจะไม่พยายามดูดเสมหะคนไข้ที่เป็นวาระสุดท้ายของชีวิตนะเพราะว่าการดูดเสมหะท่านก็รู้ว่ามันทรมานซึ่งแตกต่างจากคนที่เราสามารถทำให้รอดได้แล้วเขามีเสมหะเยอะเราต้องดูดเสมหะเขาต่อให้เขาทรมานเราก็ต้องดูดเราต้องไอมันออกมาให้หมดและในคนไข้ที่มีเสมหะเยอะๆถ้าเราเอาให้รอดได้เราจะไม่ใช้ยาที่ไปยับยั้งเสมหะเด็ดขาดเราจะไม่ใช้สโคโพลามีนให้เสมหะมันแห้งเพราะว่าเสมหะเหล่านั้นมันจะแข็งเป็นก้อนเหนียวแล้วติดอยู่ในทางเดินหายใจทำให้เขาเสียชีวิตได้ถ้าคนไหนที่มีโอกาสรอดได้เราจะไม่ทำดังนั้นยาเหล่านี้เราจะใช้ในช่วงสุดท้ายของชีวิตเท่านั้นฟังดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวคุณก็จะบอกว่าทำไมยังไม่เอายาพวกนี้มาใช้กับคนทั่วไปนี่แหละครับคือสาเหตุนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับดังนั้นเราสามารถลดความทรมานของคนไข้ได้ด้วยยาพวกนี้นะครับคนไข้ระยะสุดท้ายของชีวิตที่ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่เราสามารถถอดท่อช่วยหายใจคนไข้ตายอย่างธรรมชาติได้ครับด้วยการใช้มอร์ฟีนเป็นตัวช่วยแต่ผมทราบมาว่ามันมีโรงพยาบาลที่ประเทศไทยบางโรงพยาบาลที่หมอไม่กล้าถอดเครื่องช่วยหายใจเพราะว่ากลัวผิดกฎหมายต้องบอกเลยครับไม่ผิดกฎหมายครับไม่ผิดหมอสามารถถอดได้แล้วสมัยผมอยู่ที่ประเทศไทยผมก็เป็นคนถอดท่อช่วยหายใจคนไข้เองนะครับให้คนไข้เสียชีวิตได้ด้วยวิธีธรรมชาตินะครับแล้วผมก็ให้มอร์ฟีนนำไปก่อนญาติคนไข้สามารถถอดท่อช่วยหายใจเองได้ไหมได้ครับไม่มีปัญหาสามารถทำได้ถ้าญาติคนไข้ไม่พึงประสงค์ที่จะถอดหมอสามารถทำให้ได้ครับไม่มีปัญหานะครับคนไข้ขอใส่ท่อช่วยหายใจไปเสียชีวิตที่บ้านได้ไหมได้ครับแต่อันนั้นน่ะคนไข้ต้องไปถอดเองที่บ้านครับหมอไม่ได้ตามไปถึงบ้านคุณนะครับแล้วมันก็จะมีข้อปัญหาของการเคลื่อนย้ายคนไข้ไปที่บ้านนะครับตรงนี้แหละครับที่มันจะมีปัญหาอย่างเดียวนะครับงั้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามีคอมเมนต์อะไรอย่างอื่นที่ตรงกับหัวข้อคลิปนะครับถ้าตรงกับหัวข้อคลิปผมจะเอามาตอบแต่ถ้ามันไม่ตรงผมจะไม่ตอบแล้วก็ใครที่ส่งคำถามซ้ำมาหลังจากนี้ผมก็จะบล็อกออกไปนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะวันนี้โหดนะครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาด้วยนะครับอืมเคยบอกพ่อว่าอยู่ได้ไม่เกิน3เดือนนะครับพ่อทำใจยอมรับได้ดีมากดีเลยครับอันนั้นเป็นสิ่งที่สมควรนะครับตายด้วยวิธีไหนทรมานน้อยสุดตายด้วยทุกวิธีทรมานน้อยสุดเหมือนกันครับมันขึ้นอยู่กับว่าสภาพจิตใจของคนไข้เป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าจุดสุดท้ายของชีวิตเนี่ยร่างกายเราไม่รับรู้อะไรตอนนั้นที่เราจะเสียนะเราจะไม่ได้ทรมานอะไรมากดังนั้นแปลว่าส่วนที่ทำให้ทรมานก็คือสภาพจิตใจของคนไข้ในตอนนั้นนะครับ นี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับถ้าเราทำให้สภาพจิตใจของคนไข้เขาดีได้ตอนก่อนที่เขาจะไปเขาจะไปอย่างไม่ทรมานครับนะฮะ Flatliner ที่นักศึกษาแพทย์ทดลองตายแล้วดึงกลับมันสร้างจากเรื่องกินหรือเปล่าครับผมก็ไม่ทราบสิครับอันนี้คุณต้องไปถามคนที่เขาสร้างหนังถ้าถามผมไม่ได้เป็นคนสร้างหนังผมจะรู้ได้ยังไงล่ะครับใช่ไหมฮะอืมขอบคุณคุณณัฐพรที่สนับสนุนด้วยนะครับมะเร็งระยะสุดท้ายหมอบอกให้ฉีดมอร์ฟีนตอนแรกทำใจไม่ได้อันนี้ควรจะต้องทำใจนะครับเพราะว่าความทรมานเนี่ยมันอยู่ที่ได้หรือไม่ได้มอร์ฟีนด้วยนะทรมานทั้งร่างกายมันทรมานนะครับถ้าเขาไม่ได้รับมอร์ฟีนก็ไม่ดีนะครับอืมญาติคนไข้ที่เสียชีวิตกระทันหันกับคนไข้ที่มีเวลาเตรียมตัวนะครับมีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรก็ไม่แตกต่างกันครับเหมือนกันนั่นแหละแค่มีเวลาเตรียมตัวนานกว่ากับเวลาเตรียมตัวสั้นกว่าวิธีการพูดก็จะเหมือนกันนะครับสำหรับผมวิธีพูดเหมือนกันเลยนะฮะอย่างไรก็ตามหมอทุกคนพยาบาลทุกคน
ไม่ได้เก่งเหมือนกันไม่ได้มีวิธีการพูดกับคนไข้เหมือนกันทุกคนนะครับไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยผมมักจะได้ยินมาเสมอเลยว่าทำไมหมอคนนั้นเขาถึงไปบอกคนไข้ตรงๆว่าคนไข้เป็นมะเร็งคนไข้กำลังจะตายแล้วคนไข้ก็เสียกำลังใจแล้วก็โกรธนะครับคนไข้โกรธหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มีสอนกันเหรอหมอไม่มีจริยธรรมเหรอสมัยเรียนไม่มีคนบอกเลยว่าไม่มีใครสั่งสอนหรือว่าต้องพูดแบบไหนนะครับมีครับแต่มันไม่ได้ทำกันได้ทุกคนครับต้องยอมรับอย่างนี้ก่อน นะขนาดพนักงานบริษัทยังเก่งไม่เท่ากันทุกคนเลยถูกไหมครับคุณเป็นศิลปินคุณยังไม่ได้เก่งเท่ากันทุกคนเลยทำไมคนนั้นเก่งกว่าทำไมคนนี้เก่งน้อยกว่าทั้งนั้นตอนเรียนก็เรียนเหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วเราต้องเข้าใจว่าหมอกับพยาบาลกับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ก็มีความแตกต่างกันแต่ละคนก็มีศิลปะวิธีในการพูดที่ไม่เหมือนกันผมก็พูดไม่เก่งเท่ากับจิตแพทย์ด้านนี้โดยเฉพาะนะครับผมก็พูดไม่เก่งใช่ไหมฮะอืม มีคนถามนอกเหนือจากนี้มาเยอะเหมือนกันวันนี้ไม่ตอบนะครับคุณต้องไปหาข้อมูลเอาเองเนาะอืมเดี๋ยวเราก็อ่านนี่จริงๆมันมีหลายข้อที่ผมตอบไปเมื่อกี้หมดแล้วนะครับดังนั้นเราจะข้ามไปก่อนนะครับอืมเป็นหมอต้องจิตใจเข้มแข็งมากๆอันนี้แหละที่น่าพูดนะครับจิตใจที่เข้มแข็งของคนที่ดูแลผมมองว่าอย่างนี้ครับ เราอาจจะเข้าใจในแง่ของครอบครัวที่สูญเสียมันก็ทำให้ครอบครัวเหล่านั้นเนี่ยมีความเสียใจนะครับต้องดูแลสภาพจิตใจกันเยอะแยะนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับที่ครอบครัวสูญเสียแล้วเสียใจมันมีอะไรครับอ้าวแล้วตอนทำศพล่ะมีเรื่องค่าใช้จ่ายจะทำที่ไหนเคลื่อนเคลื่อนศพยังไงมีคนสอนไหมไม่มีครับมีคนอธิบายไหมไม่มีครับมันมีจริงๆเหมือนกันแต่ต้องหานะครับ แล้วยังไงต่อมรณบัตรยังไงนะครับเสียชีวิตที่บ้านแล้วทำยังไงในการขอมรณบัตรแล้วต้องชันสูตรไหมต้องแจ้งใครแล้วเอาศพไปทำยังไงที่บ้านกับที่โรงพยาบาลก็ไม่เหมือนกันถูกไหมครับค่าใช้จ่ายแค่ไหนไม่เหมือนกันอีกนะฮะจะเผาหรือจะฝังจะลอยอังคารไหมทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องที่เดี๋ยวมันต้องเข้ามาวนเวียนในครอบครัวญาติถึงมันเป็นเรื่องที่ไม่อยากพูดอะถูกไหมครับ แต่มันก็ต้องพูดเพราะคุณต้องรู้เรื่องพวกนี้แล้วถ้าไม่พูดตอนนี้แล้วมันพูดตอนไหนพูดตอนที่ครอบครัวมีความสูญเสียขึ้นมาแล้ว1ครั้งแล้วไปคิดเอาตอนนั้นมันทันไหมครับมันก็ทันเหมือนกันนะครับแต่ฉุกละหุกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วแล้วยังไงไม่ใช่แค่ญาตินะครับแต่เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทุกคนก็เสียใจนะครับโดยเฉพาะถ้าเราดูแลกันนานนะครับแล้วก็มีปัญหาทางด้านจิตใจเหมือนกันที่แบบทั้งทีมเราเศร้าแบบบางทีคนไข้ที่เราดูแลกันมาเป็นปีอย่างเงี้ยแล้วเสียชีวิตนะครับเราก็เศร้าเหมือนกันก็มีทางด้านจิตแพทย์คอยดูแลนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเศร้าจนทำงานไม่ได้ก็มีนะครับมีบางคนเอาจิตใจไปผูกกับคนไข้มากจนเกินไปจนไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตประจำวันต่อได้ไม่สามารถทำงานไม่สามารถเรียนได้ก็จะมีแบบนั้นเราก็ต้องให้การดูแลคนไข้เหล่านี้เหมือนกันเปรียบเสมือนกับเขาเป็นคนไข้เป็นญาติคนหนึ่งเลยนะครับนั่นแหละอืมจริงๆคำถามหลายคนผมตอบไปหมดแล้วเนาะวันนี้พูดเสียงสั่นเครือจังผมว่าหูคุณสั่นหรือเปล่าหูคุณอาจจะสั่นก็ได้นะครับเป็นไปได้ขอบคุณคุณจีจี้ด้วยนะครับเอ่อเท่าที่อ่านดูก็เหมือนกันทุกอย่างถามเราก็ตอบไปหมดแล้วดังนั้นเราก็ข้ามตรงนี้ไปนะครับคนนี้ถามซ้ำเราเอาออกเลย remove อืมเดี๋ยวลองดูทุกๆอย่างนี้ผมก็เห็นว่าถามซ้ำเหมือนเดิมนะครับเรื่องเดิมนะครับเราก็จะตอบไปหมดแล้วนะครับเรื่องที่คุณถามมานะครับแล้วก็อะไรที่เราเล่าซ้ำๆหรืออะไรพวกเนี้ยเราก็จะข้ามไปนะครับ
อืมภาวะสุดท้ายของชีวิตเนี่ยถ้าเกิดคนไข้เขาเกิดอยากจะกินอะไรคุณให้เขากินเลยนะไม่ต้องสนใจว่ามันจะสำลักหรืออะไรนะครับเพราะว่าเขาอยู่บนโลกนี้ไม่นานแล้วนะครับกินได้ตามสบายนะครับอืมมีแต่คนถามเรื่องพูดเรื่องของการสวดมนต์อะไรพวกเนี้ยนะครับซึ่งก็เนาะแล้วแต่ทำไมคนไข้ดีขึ้นก่อนที่จะเสียชีวิตเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะครับถ้าฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปนะครับ ออกจากร่างหนึ่งแล้วสิงอีกร่างหนึ่งไม่ได้ก็อย่างที่เมื่อกี้ผมอธิบายทางวิทยาศาสตร์แล้วไงครับมันเป็นแค่ภาพหลอนของตัวเองไม่ได้เป็นจากวิญญาณออกไปจากร่างจริงๆไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับบางคนก็อาจบอกว่ามันคงมีคนทดลองนี่ที่บอกเอาคนกำลังจะตายมาแล้วก็ชั่งน้ำหนักบอกว่าพอตายปุ๊บเนี่ยมวลหายไปนิดนึงนั่นต้องเป็นวิญญาณแน่นอนนะครับคุณแน่ใจได้ยังไงว่านั่นคือวิญญาณแน่นอนมันมีอะไรที่เป็นตัวบอกว่านั่นคือวิญญาณแน่นอนเหรอนะครับไม่น่ามีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราพูดมาถึงตรงเนี้ยเราก็พอบอกไปหลายๆอย่างแล้วนะครับนี่ประสบการณ์ออกจากร่างเห็นทุกอย่างในห้องผ่าตัดเห็นเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเดียวกันนั่นแหละครับอืมทุกๆอย่างเนี่ยต่อให้คุณหลับคุณอะไรมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับไม่ได้แปลกอะไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าอยากจะมีประสบการณ์ที่ออกจากร่างแล้วแน่นอนว่าเป็นอย่างนั้นใช่จริงหรือเปล่าใช่เปล่ามันมีวิธีพิสูจน์ครับ พิสูจน์ยังไงสมมุติว่าคุณเป็นคนไข้ที่ผ่าตัดแล้วก็ได้รับยาสลบอยู่ใช่ไหมครับแล้วมีประสบการณ์ออกจากร่างจริงๆเนี่ยคุณต้องถามอะไรที่มันไม่มีตัวกระตุ้นอยู่ในห้องนั้นแล้วคนไข้ไม่เคยเห็นก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดนะครับความจำของคนเราเนี่ยมันดีมากเลยนะครับบางทีเนี่ยคุณไม่รู้หรอกว่าคุณมีความจำแบบ photographic memory คือเห็นปุ๊บแล้วจำได้ทุกรายละเอียด คุณทุกคนอะมีแต่มันเอาออกมาใช้ไม่ได้มันจะมีบางคนเท่านั้นครับที่ใช้ได้คือเห็นปุ๊บแล้วไปวาดรูปเมืองได้ทั้งเมืองคุณเองก็มีความสามารถแบบนั้นแล้วมันจะออกมาในเวลาที่ไม่ควรจะออกมาเช่นกรณีแบบนี้แหละครับเช่นคุณเข้าไปในห้องผ่าตัดคุณโดนวางยาสลบแล้วแต่คุณยังรู้ทุกอย่างรู้ว่าหมอคนนั้นใส่อะไรทำอะไรหน้าที่อะไรเพราะอะไรครับตอนเข้าไปในห้องคุณเห็นทุกอย่างแว็บหนึ่งเรียบร้อยแล้วรู้ทุกอย่างว่าในห้องมันมีอะไรจับจำเป็นภาพเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ตอนช่วงว่าระหว่างผ่าตัดอยู่ถ้าสมองคุณยังทำงานอยู่นะครับการเคลื่อนไหวทุกๆอย่างมันสิ่งกระตุ้นทุกอย่างในห้องผ่าตัดมันเข้าไปสู่ของคุณหมดทำให้คุณรับรู้แล้วไปปรุงแต่งกับสิ่งที่สมองคุณต้องการจะสร้างคุณก็จะรู้ได้ทุกอย่างนี่คือเป็นเหตุผลที่ทำให้เป็นแบบนั้นได้แต่ถ้าอยากพิสูจน์คุณวางยาสลบไปแล้วใช่ไหมครับแล้วลองเอาอะไรสักอย่างเข้ามาในห้องโดยที่ไม่มีใครบอกสิครับเช่นคุณสลบไปแล้วใช่ไหมผมถือลูกโป่งใบหนึ่ง ซึ่งแต่ก่อนมันไม่มีลูกโป่งอยู่ในห้องเนี้ยแล้วถือไว้อย่างนั้นนะไม่ให้คุณเห็นไม่ให้คุณรู้ไม่ให้คุณรู้ว่ามันมีเสียงลูกโป่งไม่ให้คุณรู้อันนี้แค่เนี้ยถือลูกโป่งใบหนึ่งแล้วพอตอนคุณตื่นขึ้นมาใช่ป่ะบอกว่าโอ้เราจำได้ทุกอย่างจำลูกโป่งได้หรือเปล่าเห็นลูกโป่งไหมถ้าเห็นแปลว่าคุณถอดวิญญาณออกมาได้จริงๆนั่นแหละแต่ถ้าคุณไม่เห็นไม่ได้ใช่ครับหรือต่อให้คุณบอกว่าคุณถอนวิญญาณออกมาได้แล้วไปเยี่ยมคนนั้นคนนี้ไงคนนั้นคนนี้เขากำลังทำแบบนี้เราเห็นจริงๆด้วย อันนั้นก็คือสมองมันสร้างภาพได้อยู่ดีนั่นแหละครับอืมนี่แหละรักษาเคสยากที่จะคุมสติได้ยังไงผมคุมสติโดยการที่ผมมองคนไข้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมต้องคิดนะครับคิดแค่เรื่องปัญหาผมไม่ได้คิดถึงเรื่องจิตใจนะครับเวลาผมรักษาใครสักคนเนี่ยบางทีเอ่อตัดความรู้สึกออกไปเลยอะผมจะไม่รู้สึกสงสารคนไข้ไม่รู้สึกว่าคนไข้เป็นอะไรที่น่าสงสารผมจะรู้สึกแต่ว่าเนี่ยคือปัญหาที่เราต้องแก้แล้วโฟกัสกับมันไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาจิตใจไปผูกติด เราสงสารคนไข้มากเรารู้สึกแย่กับคนไข้ด้วยเรารู้สึกแย่ไปกับครอบครัวด้วยแบบนั้นมันจะทำงานไม่ได้ครับเราต้องเปลี่ยนสมองของเราให้เป็นแบบอย่างนั้นเลยนะครับขอบคุณคุณนิติตด้วยนะครับที่สนับสนุนนะครับอืมนี้ฟังแล้วก็เท่าที่อ่านดูทุกๆอย่างนี้ก็ถามเหมือนกันเนาะถามเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันประสบการณ์เห็นแสงตายยังไงทรมานแบบไหนตอบไปแล้วนะครับอืม
ถ้ารู้ว่าเป็นมะเร็งอยากตายไวๆจะได้ไม่เจ็บปวดหมออนุญาตให้หรือเปล่าครับไม่อนุญาตครับเราไม่สามารถที่จะให้คนไข้ตายไวๆได้นะครับเรารักษาตามสิ่งที่มันควรจะเป็นหมอจะไม่สามารถที่จะอยู่ทำให้คนไข้ตายได้โดยที่ไม่ได้ทำการรักษานะครับทำไมโรงพยาบาลไม่เปิดทุกแผนก24ชั่วโมงคุณต้องลองคิดสิครับทำไมคุณไม่ทำงาน24ชั่วโมงบ้างอะนะผมบอกเลยคุณทำบริษัทอะไรทำงานอะไรคุณเป็นแม่บ้านคุณทำงาน24ชั่วโมงไหมนะครับคุณเป็นศิลปินคุณทำงาน24ชั่วโมงหรือเปล่าคุณเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจทำไมคุณไม่ทำงาน24ชั่วโมงทำไมเข้า8โมงออก4โมงทำไมคุณไม่ทำถึง8โมงเช้าอีกวันหนึ่งเลยอะนะครับทำไมบริษัทที่คุณทำงานถึงไม่เปิด24ชั่วโมงทำไมคุณทำงานได้แค่ตอนเช้าถึงตอนเย็นแล้ววันเสาร์อาทิตย์ทำไมคุณถึงได้หยุดงาน ผมต้องถามอย่างนี้กลับมากกว่านะครับมากกว่าที่จะมาอธิบายว่าทำไมโรงพยาบาลถึงไม่เปิดทุกแผนก24ชั่วโมงนะครับโรงพยาบาลเนี่ยสุดยอดเสียสละแล้วนะครับที่ทำงานนอกเหนือจากเวลาที่ควรจะต้องทำใช่ไหมฮะเราไม่ใช่มา9โมงแล้วเลิก5โมงหรือ8โมงเลิก4โมงเหมือนทุกคนนะครับเราต้องทำงานต่อมีเวรต้องอยู่กลับบ้านก็ต้องรับโทรศัพท์บางทีก็โดนเรียกเข้ามานะครับเสาร์อาทิตย์บางทีเราก็ต้องอยู่เวรวันวันนักขัตฤกษ์นะครับวันหยุดปีใหม่ที่ทุกคนไปเฉลิมฉลองกันเราก็ต้องอยู่เวรอยู่ทำไมอยู่เพื่อดูแลพวกคุณนี่แหละครับเกิดมีใครเจ็บป่วยอะไรเข้ามาโรงพยาบาลเราก็ต้องสแตนด์บายพร้อมเสมอแต่แน่นอนมันพร้อมทุกอย่างตลอดเวลามันไม่ได้นะครับไม่งั้นผมก็ต้องบอกคุณสิครับทำไมถ้าคุณเป็นคนทำงานขายอาหารในห้างอะไรสักห้างทำไมคุณไม่เปิดห้าง24ชั่วโมงผมหิวตอนตี3ามผมอยากจะไปกินตอนตี3ทำไมคุณไม่เปิดอะร้านก๋วยเตี๋ยวคุณปิดตอนตี3เหรอทำไมอะใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือเราต้องเห็นใจทุกๆฝ่ายด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวนะครับไม่ได้ครับอืม ความตายทุกคนก็ต้องกลัวเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่จะกลัวมากกลัวน้อยและแสดงออกอย่างไรนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอืมแล้วก็ดูช่วงมรณกาเลควรเปิดพุทธวจนะให้ฟังเพื่อละสังคโยชน์สังโยชน์ฟังแล้วไม่เข้าใจเลยครับว่าคุณหมายความว่าอะไรเออถ้าคุณเปิดให้ผมฟังแล้วผมฟังมันไม่เข้าใจนะต่อให้เป็นพุทธวจนะอะไรเนี่ยนะครับผมก็จะไม่รู้สึกอินไปกับมันครับและอีกอย่างหนึ่งเวลาที่มีพระมาเทศน์หรือโดยเฉพาะพระที่รูปที่เทศน์แล้วไม่สามารถอธิบายเป็นภาษาคนทั่วไปได้ แล้วก็คนที่ศึกษาพระธรรมแต่ไม่สามารถอธิบายเป็นภาษาทางคนทั่วไปได้ผมฟังแล้วไม่อินครับฟังแล้วไม่เข้าใจฟังแล้วไม่ชอบดังนั้นถ้าเกิดว่าผมฝันอยู่แล้วมีคนเอาเรื่องนี้มาเปิดข้างๆหูเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะฟังแล้วมันไม่ใช่นะครับฟังแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งสิ้นอย่างถ้าคุณบอกว่าสังโยชน์ผมยังแปลไม่ออกเลยครับว่าสังโยชน์มันแปลว่าอะไรแล้วถ้าเกิดมีเทปมาพูดข้างๆหูของผมตอนผมกำลังจะตายเนี่ยต้องละสังโยชน์สังโยชน์แปลว่าอะไรวะ ไม่เอาเราไม่สนใจนะครับคุณต้องพูดเป็นภาษามนุษย์ธรรมดาให้เขาเข้าใจได้นะครับพระพุทธเจ้าท่านเองก็ยังมีการบอกและสอนตามใครครับผู้ฟังใช่ไหมครับต้องพูดให้เหมาะกับผู้ฟังไม่ใช่พูดแล้วเราเอาสับแสงมาใช้นะครับแล้วการสอนอย่างหนึ่งไม่สามารถใช้ได้กับคนทุกคนถ้าคุณคิดจะเอาเรื่องเนี้ยพุทธวจนะอย่างเดียวแล้วหวังให้คนทุกคนที่เปิดให้ฟังเนี่ย จะเข้าถึงรสพระธรรมแล้วก็ไปอย่างปกติสุขมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความเข้าใจของเขามากน้อยแค่ไหนถูกไหมครับนี่คุณต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนถึงจะสามารถทำได้นะครับอืมร่างกายตายแล้วไม่เน่าร่างกายมันจะเน่าได้ครับจิตไม่ออกจากร่างจิตมันออกจากร่างไปแล้วครับจิตมันไม่สามารถทำงานได้นะครับคนเราปกติจิตเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดขึ้นจากการทำงานระหว่างเซลล์ประสาทต่างๆเนี่ยร่วมกันพวกนี้แหละครับมันถึงเกิดจิตขึ้นมาได้นะครับ อืมเออคำถามว่าตายแล้วไปไหนอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันตายแล้วไปไหนเนี่ยนะครับถ้าคนที่เขาบอกคุณได้นะคุณเชื่อไม่ได้ทำไมถึงเชื่อไม่ได้เพราะว่าเขาไม่เคยตายไงครับนะครับหรือคนที่บอกว่าตัวเองระลึกชาติได้มันก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับแล้วระลึกชาติได้จริงแค่ไหนมันก็บอกลำบากเหมือนกันเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ
มันก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวซึ่งเขารับรู้ได้เป็นการส่วนตัวเขามาบอกให้คนอื่นฟังเขาก็เชื่อไม่ได้นะครับถูกไหมครับหรือถ้ามันไม่จริงคุณก็พิสูจน์เองไม่ได้เหมือนกันว่ามันไม่จริงเพราะมันอยู่ในหัวของเขานะครับดังนั้นสำหรับผมเนี่ยเรื่องของการระลึกชาติได้หรือการตายแล้วไปไหนหรืออะไรพวกเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเฉพาะตัวนะครับถ้ามันจะมีจริงมันก็ต้องเป็นประสบการณ์ที่คุณไม่สามารถพิสูจน์มันด้วยตัวเองได้แล้วไปฟังคนอื่นมาก็เชื่อไม่ได้เสียด้วยนะครับจนกว่าคุณจะพิสูจน์ได้ด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละครับมันถึงจะบอกได้ว่ามีหรือไม่มีแต่พูดในแง่วิทยาศาสตร์นะครับคนเราเนี่ยนะฮะมันก็เกิดขึ้นมาได้ตลอดเวลานี่แหละตรงไหนก็ได้นะครับแล้วคุณรู้ไหมครับว่าร่างกายของคนเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมีอายุเป็นหมื่นล้านปีเออเคยคิดไหมนั่นแหละครับคุณไม่เคยคิดเลยใช่ไหมครับแต่ถามว่าทำไมผมคิดล่ะมันเป็นอย่างนี้ครับตั้งแต่เกิดจักรวาลขึ้นมาครั้งแรกนะครับจนมีอะตอมขึ้นมาอะตอมแรกในสารระบบอะตอมเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้สูญสลายหายไปไหนครับมันก็กลายไปเป็นสิ่งต่างๆอะตอมของร่างกายของคนเนี่ยก็คือเช่นพวกไฮโดรเจนต่างๆพวกเนี้ยมันถือกำเนิดขึ้นมาเป็นโน่นแล้วเป็นหมื่นล้านปีแล้วดังนั้นถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยมันมีการเกิดใหม่คืนชีพอะไรหรือเปล่ามันก็น่าจะเป็นการเกิดใหม่ได้เหมือนกันครับแต่ในรูปแบบที่แตกต่างไปตอนแรกอาจจะเป็นไฮโดรเจนฮีเลียมลอยไปลอยมานะครับ แล้วมารวมกันกลายไปเป็นสะเก็ดดาวรวมกันมั่วๆกลายไปเป็น DNA รวมกันแล้วก็กลายเป็นคนพอตายก็เป็นไงครับระเหยออกไปกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็วนอาจจะโดนดูดเข้าไปสร้างเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่เป็นต้นไม้ก็ได้ใช่ไหมครับกลายไปเป็นอาหารสัตว์สัตว์กินเข้าไปกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของสัตว์อย่างนี้แปลว่าอะไรครับเกิดใหม่ได้เรื่อยๆสิครับนะเราจะพูดอย่างนี้ก็ได้นี่ในแง่ของวิทยาศาสตร์นะครับที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงไปมาได้ถูกไหมครับ เออเราก็คิดแบบนี้ได้ว่าเอ๊ะอย่างงั้นการเกิดใหม่ก็มีนะครับแต่ไฮโดรเจนมันจะรู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาเมื่อโน่น13,000ล้านกว่าปีมันก็อาจจะไม่รู้ถูกไหมครับนี่เราก็อาจจะตอบไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นเช่นนี้แหละนะแล้วก็บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเรื่องของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยไปไกลแล้วนะครับคือผมมองอย่างงี้ถ้าเรื่องมนุษย์ต่างดาวเนี่ยจริงๆไว้วันหลังค่อยมาเล่าความคิดของผมแล้วกันถ้าสำหรับผมคิดนะในจักรวาลเนี่ยมันมีไม่กี่ที่ที่สามารถจะเกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้นะครับแล้วแต่ละที่ที่มันมีโอกาสเกิดสิ่งมีชีวิตได้ที่เขาค้นพบเนี่ยมันอยู่ไกลจากโลกมากๆเลยนั่นแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าถ้ามันอยู่ไกลจากโลกมากๆเลยเนี่ยต่อให้เราติดต่อนะครับปล่อยสัญญาณออกไปซึ่งโลกเราเนี่ยมีการปล่อยสัญญาณเพื่อหามนุษย์ต่างดาวมาตั้งชาติหนึ่งแล้วตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีกอะถ้าสิ่งเหล่านั้นมันอยู่ห่างไกลจากโลกมากๆเช่นต้องเดินทางหลายหลายร้อยปีแสงกว่าสัญญาณโลกเราจะไปถึงเขาก็เป็นร้อยปีกว่าเขาจะส่งกลับมามันก็อีกเป็นร้อยปีคุณก็หายไปแล้วครับและมันไม่ใช่ร้อยกับร้อยเฉยๆนะครับเพราะว่าอะไร ถ้าคนเรียนสายวิทย์คงจะรู้จักรวาลมันกำลังขยายตัวครับดาวดวงนี้มีมนุษย์ดาวดวงนี้อาจจะมีมนุษย์ต่างดาวคุณส่งข้อมูลออกไปใช้ร้อยปีใช่ไหมครับระหว่างร้อยปีเกิดอะไรขึ้นจักรวาลขยายมันห่างขึ้นออกไปเรื่อยๆแล้วการที่จักรวาลขยายมันขยายเร็วกว่าความเร็วแสงครับแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเนี่ยกับเนี่ยมันห่างกันมากๆแล้วเนี่ยเคลื่อนไหวออกไปห่างกันด้วยความเร็วเหนือแสงทำให้ข้อมูลที่คุณส่งไปมันอาจจะบังเอิญถึง แต่ว่าข้อมูลที่ส่งกลับมามันส่งกลับมาไม่ถึงสักทีเพราะว่าคราวนี้มันหนีไปเร็วกว่าความเร็วแสงแล้วคุณก็เลยมีโอกาสเจอมนุษย์ต่างดาวนั่นแหละครับนี่คือความคิดผมนะแต่จริงๆเป็นไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคลองมาดูนี่ก็มีคนถามเรื่องอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับทางด้านของคลิปนะดังนั้นถ้าใครถามไม่เกี่ยวข้องวันนี้เราไม่ตอบนะครับคุณต้องไปถามที่อื่นแทนนะครับมะเร็งวันนี้ผมก็จะรู้สึกว่าตอบพอแล้ว เราจะมาดูเรื่องของวาระสุดท้ายของชีวิตใครถามเรื่องวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเดี๋ยวเราจะตอบนะครับถ้าเป็นความถามอื่นเราจะไม่ตอบนะครับดังนั้นถ้าคุณไม่ได้รับการตอบก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับ
เมื่อได้เจอญาติหรือคนรักมาพร้อมหน้านะครับในช่วงสุดท้ายชีวิตของพ่อนะครับพ่อค่อยๆหมดลมหายใจเหมือนหลับไปเลยอันนั้นเนี่ยดีนะครับการตัดสินใจให้หมอหยุดช่วยชีวิตถอดออกซิเจนมันบาปหรือเปล่าครับไม่บาปครับเป็นบุญด้วยซ้ำไปนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถยื้อต่อไว้ได้เราทำบุญให้คนไข้เขามีช่วงชีวิตสุดท้ายของชีวิตที่มันสบายนะครับที่ไม่ต้องมีอะไรอยู่ในท่อในปากนะครับไม่ได้บาปเลยนะการถอดท่อช่วยหายใจคนมันไม่ใช่การฆ่าคนนะครับมันเป็นการให้ธรรมชาติดำเนินการของมันเองถ้าเราจะบอกว่าการถอดท่อช่วยหายใจบาปคุณกำลังว่าธรรมชาติมันบาปอยู่นะครับถูกไหมครับธรรมชาติมันบาป เพราะว่าอะไร เราถอดท่อช่วยหายใจทุกๆอย่างหลังจากการถอดท่อช่วยหายใจเกิดโดยธรรมชาติไม่ได้เกิดเพราะว่าเราทำถ้ามันจะบาปธรรมชาติก็บาปไม่ใช่คุณบาปไม่ใช่หมอบาปไม่ใช่ใครบาปทั้งสิ้นธรรมชาติบาปแต่ธรรมชาติมันก็คือธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นเองคุณจะไปเปลี่ยนแปลงธรรมชาติมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับอ่ะเหมือนที่ท่านพุทธทาสพูดมันเป็นตัดถตามันเป็นเช่นนั้นของมันเองมันเป็นธรรมชาติของมันเองมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นมันไม่มีบาปครับใช่ไหมครับอืมมะเร็งระยะสุดท้ายบริจาคร่างกายได้หรือเปล่าบริจาคเป็นอาจารย์ใหญ่ได้ครับแต่บริจาคอวัยวะเนี่ยไม่ได้นะครับจริงวันนี้ก็มีคนถามอะไรมาหลายอย่างเหมือนกันจริงๆวันนี้ข้ามคำถามได้มหาศาลเลยทีเดียวเพราะว่ามีคนสงสัยแต่เรื่องอื่นนะครับอืมมะเร็งต่างๆอยู่ได้กี่ปีอันนี้ตอบไม่ได้ครับต้องถามหมอนะแล้วจริงๆไม่มีคนบอกได้ว่ามะเร็งพวกนี้มันจะอยู่ได้กี่ปีนะครับพี่สาวเป็นมะเร็งตาหายากนะครับอยากให้ผมวิเคราะห์ผมว่าถามหมอที่รักษาเขาจะวิเคราะห์ได้ดีกว่านะครับผมก็ไม่ใช่หมอตาด้วยนะครับแล้วก็คนที่วิเคราะห์ได้ดีที่สุดก็ต้องเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะที่สุดถูกไหมครับก็ต้องเป็นหมอที่รักษาดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากให้วิเคราะห์เนี่ยผมถามว่าคุณเนี่ยควรจะคุยกับหมอที่รักษาพี่สาวนะครับแล้วให้เขาวิเคราะห์ให้ฟังจะดีที่สุดเนาะอืม อีก100 ปีมีวิทยาการสมัยใหม่รักษามะเร็งได้100%ไหมไม่มีอะไร100%ครับผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะรักษาทุกอย่างได้100%นะครับแต่มันอาจจะดีขึ้นอืมใครที่ถามเรื่องมะเร็งเนี่ยผมเคยไลฟ์เรื่องมะเร็งไปแล้วนะครับลองย้อนไปฟังไลฟ์เรื่องมะเร็งนะครับมีคำตอบหลายอย่างอยู่ในนั้นดังนั้นเนี่ยคุณกลับไปฟังนะครับวันนี้เราไม่ตอบนะฮะขอบคุณคุณสศิประภาด้วยนะครับที่สนับสนุนเนาะ คิดยังไงเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องคุณคือ placebo บางอย่างผมคิดว่าใช่แต่ว่าบางอย่างผมคิดว่ามันสุดโต่งเกินไปถ้าใครคิดบอกว่าถ้าเราไปเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราให้มันเชื่อเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วมะเร็งจะหายหรือโรคมันจะหายเนี่ยโกหกชัดๆเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วถ้าใครไปพูดแบบเนี้ยใครที่เรียนวิทยาศาสตร์มาแล้วเข้าใจวิทยาศาสตร์จริงๆเนี่ยเรื่องพวกนี้มันง่ายมากรู้อยู่แล้วว่าโกหกไม่ต้องมาถามเลยด้วยซ้ำไปถูกไหมครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในกระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์หรือ critical thinking พวกนี้นะครับแล้วมีคนมาบอกคุณว่ากินไอ้น้ำอันนี้สิแล้วคุณจะหายจากโรคต่างๆกิน CDS สิโรคคุณจะดีขึ้นเอาหินนี่มาวางไว้ตามตัวสิแล้วเดี๋ยวมะเร็งมันจะหายไปถ้าคุณเรียนวิทยาศาสตร์คุณเข้าใจในวิทยาศาสตร์กระบวนการคิดนะครับคุณจะรู้ว่าเรื่องพวกนี้มันหลอกลวงทั้งปีไม่ต้องสนใจไม่ต้องถามแต่มันดันมีคนเชื่อครับมันดันมีคนเชื่อแล้วคนเชื่อบางคนดันเป็นคนที่เรียนวิทยาศาสตร์มาด้วยถามว่าทำไมเขาเชื่อเขาเชื่อเพราะว่าความกลัวความลังเลความสงสัยในตัวเองนั่นแหละครับทำให้เขาเชื่ออืมเราก็ต้องอย่าให้เรื่องพวกนี้มาทำให้เราเชื่อในสิ่งที่ไม่ควรนะครับอืมรักษาไม่ได้ถ้าเกิดหมอไม่เก่งอันนี้โง่มากเลยครับใครกล่าวคำนี้เนี่ยน่าตีหัวมากเลยนะอืมไม่เกี่ยวหรอกครับโรคทุกโรคมันไม่ได้สามารถรักษาให้หายได้มันจะมีโรคที่รักษาไม่หายอยู่แล้วเป็นธรรมดา เหมือนคุณเอารถไปชนมาอย่างเงี้ยแล้วรถคุณยับยุยี่แล้วเขารักษาให้รถคุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ก็แปลว่าช่างไม่เก่งเหรอใช่ไหมครับเออ
บ้านเราไฟไหม้ตึกถล่มแล้วคุณสร้างให้มันเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แปลว่าคนสร้างไม่เก่งเหรอไม่ใช่ครับถูกไหมฮะอืมลูกน้องเป็นมะเร็งก่อนตายกลัวมากนะครับบอกทุกคนว่าช่วยเขาด้วยกลัวมากไม่อยากตายคนรอบข้างควรช่วยให้สงบลงอย่างไรตามหมอครับให้ยาให้สงบลงภาวะแบบนี้ไม่สามารถปลอบใจได้ครับ ถ้ามันกำลังจะเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นมาจริงๆกลัวมากจริงเราจะให้ย้ายสงบลงทันทีเดี๋ยวนั้นมันไม่ได้ยากอะไรนะครับบางทีมันเกิดภาพหลอนที่น่ากลัวเราก็ให้ยาสงบลงพอเขาสงบลงแล้วตอนนั้นเนี่ยคนรอบข้างถึงจะมีประโยชน์ในการที่จะเล่าสิ่งที่คนไข้เขาอาจจะช่วยทางด้านของจิตใจนะครับพูดถึงวันดีๆต่างๆนะครับแล้วอย่างที่บอกตอนต้นไลฟ์ว่าอย่าไปถามเรื่องของอาการเจ็บป่วยใดๆนะครับไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดว่า ไม่ต้องห่วงนะทางนี้สบายดีกันแล้วคำนี้ไม่เหมาะกับกรณีนี้เด็ดขาดโดยเฉพาะถ้าคนไข้กลัวตายนะครับเพราะเขากลัวอะไรสักอย่างเขากลัวทรมานเขากลัวจะไม่ได้อยู่กับคนรักเขากลัวอะไรสักอย่างคุณไม่ได้บอกเขาว่าไปเถอะไปดีไม่ต้องห่วงแล้วเราทุกอย่างดีคำนี้ไม่มีคนอยากได้ยินครับนะใช่ไหมฮะอืม มะเร็งเหมือนกันระยะเดียวกันบางคนรอดบางคนเสียคนต้องบอกว่าครับคนทุกคนไม่ใช่คนคนเดียวกันนะครับดังนั้นการรักษาจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วทำออกมาก็ไม่ได้ผลเหมือนกันเป๊ะนะครับแล้วไม่มีทางเหมือนกันได้แน่นอนขนาดคน2คนหน้าตายังไม่เหมือนกันเลยแล้วคุณคิดว่าปัญหาของคนคนหนึ่งต่อให้มันเป็นปัญหาเดียวกันทุกคนจะแก้ได้เหมือนกันเหรอครับแก้ไม่ได้ครับนะเพื่อนเพื่อนของคุณนะครับแม่เสียได้2 ปีมีอาการซึมคิดถึงแม่ไปบ่อยๆนะครับปรึกษาหมอแล้วยังไม่ดีขึ้นแนะนำอย่างไร แนะนำให้กลับไปปรึกษาคุณหมอใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับสิ่งที่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งก็คือคนไข้ที่กลับไปปรึกษาหมอครั้งแรกแล้วมันไม่ดีขึ้นแล้วไม่กลับไปอีกเลยเนี่ยแหละครับเป็นข้อเสียอย่างสุดยอดของคนไทยหลายๆคนการที่เรามีปัญหาทางด้านจิตใจไปหาหมอจิตเวชแล้วมันยังไม่ดีขึ้นสิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือกลับไปหาหมอซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วเล่าทุกอย่างให้ฟังไม่ใช่ว่าหายไปเลยแล้วบอกว่าหมอไม่เก่งขอเปลี่ยนหมอหรือว่าคิดว่าหมอก็ช่วยอะไรไม่ได้เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเราก็ต้องซึมซับความเศร้านี้ไว้กับตัวเองตลอดไปมันไม่ได้ครับมันต้องกลับไปหาใหม่นะครับอืมกัญชาลดความเจ็บปวดได้หรือเปล่าไม่ได้ครับอืม แล้วก็ธรรมดาเนาะนี่ถามว่ามีแจ้งเตือนว่า PM 2.5สูงอย่าไปขี่จักรยาน30นาทีปั่นทุกวันอันตรายต่อปอดไหมมีครับไม่ใส่หน้ากากจะได้ไหมครับได้เหมือนกันครับแต่คุณก็ได้อันตรายไงครับนะได้อันตรายไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณยอมรับอันตรายได้ไม่เป็นไรครับถ้าเป็นผมไปปั่นตอนที่มี PM 2.5เยอะๆผมจะใส่ N95 ไปปั่นครับนะ อเมริกามีการุญยฆาตบางรัฐเท่านั้นนะครับรัฐผมไม่มีนะครับไม่สามารถทำได้เขียนพินัยการให้ลูกหลานทำการุญยฆาตได้หรือเปล่าไม่ได้ครับหมอไม่กล้าทำแล้วก็ญาติก็จะทำไม่สามารถทำได้เพราะว่าถ้าญาติทำนะครับมันจะแปลว่าญาติฆ่าคุณทิ้งแล้วนั่นก็จะมีความผิดฐานฆ่าคนตายทางกฎหมายโดยตรงเลยครับถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็คุณญาติคุณก็โดนจับนะครับโดนติดคุกแน่นอนนะครับโดยเขาจะเขาจะขึ้นเป็นข้อกฎหมายว่าเจตนาฆ่าเลยนะครับแล้วเจตนาฆ่านี่คือโทษหนักเลยนะครับยอมความไม่ได้ด้วยนะครับเป็นโทษทางอาญานะครับคุณไม่ฟ้องคุณอนุญาตตำรวจก็ฟ้องญาติคุณครับดังนั้นมันทำไม่ได้นะครับหนังสือหลายเล่มที่มีความเกี่ยวข้องนะครับก็หนังสือที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่เคยอ่านเลยนะครับเอ่อใช้เพนพัมกับมอร์ฟีนต่างกันยังไงครับ ต่างกันที่ความสม่ำเสมอนะครับถ้ามันเป็นปั๊มมันก็จะออกไปตลอดเวลาถ้าเป็นทุกๆ4ชั่วโมงมันก็จะได้ทุก4ชั่วโมงขนาดสูงนะครับดังนั้นต่างกันแค่นี้เลยนะครับคนที่ไหลตายไม่ทรมานดี
เป็นไปไม่ได้หรอกครับคุณไม่รู้ว่าสภาพจิตใจของเขาในตอนนั้นมันเป็นยังไงนะครับเหมือนกับถ้าเกิดคุณฝันอะไรที่มันน่ากลัวเจ็บปวดมากๆเหมือนคุณฝันว่าโดนแทงอย่างเงี้ยแล้วความเจ็บปวดมันเหมือนจริงมากๆแล้วคุณตายในสภาพแบบนั้นไปเลยคุณจะตายทรมานนะครับนะการุญยฆาตผมพูดไปแล้วนะครับแล้วถ้าตามไม่ทันเนี่ยให้กลับไปย้อนฟังแล้วก็มีทำคลิปไว้แล้วเรื่องการยุรฆาตทั้งแบบกรณีเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับให้ไปฟังซ้ำอีกรอบหนึ่ง ผู้ป่วยสมองเสื่อมติดเตียงนะครับตอบสนองต่อสิ่งเร้าหอบหายใจออกซิเจนต่ำปอดติดเชื้อให้ออกซิเจนให้สบายขึ้นหรือควรฉีดยาให้หลับถ้าญาติไม่อยากให้ยื้อฉีดยาให้หลับครับถอนหายใจเฮือกและหน้าซีดจนเสียไปเกิดจากอะไรครับเกิดจากขาดอากาศแล้วก็เสียชีวิตนะครับและส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสมองของเรามันจะทำงานสุดท้ายก็อย่างที่ผมเล่าว่าในช่วงวาระสุดท้ายอาการจะเป็นอย่างไรนะครับมันจะเริ่มไม่กินข้าวเริ่มไม่กินน้ำเริ่มซึมลง เริ่มมีเสียง death rattle มีเสียงคลืดคลาดในคอแล้วก็มีอาการหายใจเฮือกแล้วก็เสียชีวิตจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะฮะแขนขาเกร็งก่อนการเสียชีวิตเจ็บปวดของคนไข้หรือเปล่าก็อาจจะแต่ไม่เสมอไปนะครับกัญชาไม่สามารถแทนมอร์ฟีนได้ครับคือกัญชาสำหรับผมเนี่ยไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยในกรณีแบบนี้มันอาจจะช่วยในบางคนที่ว่ากินเข้าไปแล้วมันอาจจะช่วยทำให้เจริญอาหารได้แต่ว่าถ้าวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยกัญชามันก็ไม่ช่วยอะไรเลยมอร์ฟีนจะดีกว่าซะเยอะมากนะครับ อืมผูกคอตายมีอาการยังไงก่อนตายเจ็บครับเจ็บและทรมานนะครับบางคนเขาก็โชคดีแต่ว่าการตายแบบที่ฆ่าตัวตายเนี่ยมันมีหลายคนที่รอดมาแล้วรู้สึกไม่อยากฆ่าตัวตายนะเช่นบางคนตกตึกอย่างเงี้ยกระโดดตึกแล้วบังเอิญไม่ตายเคยมีคนมาสัมภาษณ์คนพวกนี้เหมือนกันว่าตอนที่เขากระโดดลงมาแล้วครึ่งทางเขามีความรู้สึกไม่อยากตายแล้วอะ แต่มันกระโดดลงมาแล้วอะแล้วคุณลองคิดดูสิคนนั้นโชคดีรอดแต่ถ้าเกิดคนที่มันไม่รอดล่ะกระโดดมาครึ่งทางแล้วไม่อยากตายอ้าวซวยแล้วเพราะว่ามันจะต้องลงไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็ตายแน่นอนนะครับก็จะเป็นความรู้สึกที่อยู่ในหัวมันไม่สงบก็จะจากไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับแล้วก็แย่ได้นะครับอืมลองอ่านดูที่เหลือก็รู้สึกจะถามคล้ายๆกันคนไข้ฝรั่งคนไข้ไทยจิตใจการต่อสู้โรคคล้ายกันนะครับแล้วแต่คนด้วย ทำร้ายร่างกายผ่านไป4เดือนค่อยจำช่วงเวลานั้นได้นอนหลับไปแล้วมีเหตุการณ์ที่จำได้แบบนี้ปกติไหมครับไม่ปกติครับนี่เขาเรียกว่าอาการ post traumatic stress disorder หรือ PTSD ในช่วงที่ร่างกายได้รับความทรมานหรือตกใจหรือเจ็บปวดรุนแรงมากบางทีสมองมันเลือกที่จะไม่รับรู้มันก็จะลบเวลานั้นหายไปจากสมองเลยนะครับหายเกลี้ยงเลยจำอะไรไม่ได้เลยนะครับเราจะเอาความจำนั้นกลับมาได้ก็คือบางทีเราใช้วิธีจิตบำบัดในการดึงมันขึ้นมาได้ นะครับหรือบางทีมันก็เกิดขึ้นมาเองทำให้เรารู้สึกเหมือนกลับไปอยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นใหม่ไอ้เนี่ยต้องไปรักษานะครับไม่สามารถที่จะปล่อยไว้เฉยๆได้มันมีวิธีรักษานะครับอืม palliative care ของไทยผมก็ไม่เคยทำ palliative care ของไทยดังนั้นผมไม่สามารถตอบได้ว่าคิดว่ามันเป็นยังไงแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ควรจะต้องมีแล้วมันมีแล้วมันก็ต้องมีการพัฒนานะครับแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นคุณหมอที่เขาทำ palliative care เก่งๆเนี่ยโชคดีที่ดีนะครับมีแล้วทำ อย่างนี่ครับอาจารย์ฉันชายอะแฝดอาจารย์ชัดชาติสิทธิพันธ์อ่ะก็ทำ palliative care ที่จุฬานะครับก็ดีหญิงตั้งครรภ์เสียชีวิตกระทันหันการช่วยชีวิตในครรภ์ต้องรีบผ่าเอาออกมาครับเครื่องช่วยหายใจใช้ตอนไหนใช้แล้วมีเปอร์เซ็นต์รอดไหมมีขึ้นอยู่กับโรคของคุณเป็นอะไรนะครับโรคบางโรคมันก็มีโอกาสรอดสูงเราก็ต้องใส่ท่อหายใจเพื่อให้เขามีโอกาสรอดแต่บางคนก็ใส่ไปแล้วไม่รอดมันก็มีเหมือนกันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณเป็นอะไรมาก่อนนะครับหมอแผนไทยที่อเมริกามีครับอืม COPD ช่วงสุดท้ายของชีวิตทรมานหรือเปล่า มีวิธีแบบไปแบบไม่ทรมานไหมมีครับมอร์ฟีนไงครับนะผมจะรู้ว่าถ้าเกิดว่า COPD ขั้นรุนแรงแล้วมันเหนื่อยตลอดเวลาเนี่ยถ้าเหนื่อยตลอดเวลาโดยที่ให้ออกซิเจนแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่ดีเนี่ยผมก็จะ
เรียกมาคุยแล้วเนี่ยจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเราต้องคุยบางอย่างนะครับคือข้อแรกเรารู้ตัวว่าคนพวกเนี้ยถ้าแย่จนกระทั่งหัวใจเขาหยุดเต้นหรือการหายใจเขาไม่ทำงานแล้วการไปปั๊มหัวใจใส่ท่อเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นท่านไม่ต้องทำนะครับผมบอกไว้เลยหลายคนจะพยายามยื้อชีวิตไว้ไม่ควรยื้อถามว่าทำไมผมถึงไม่แนะนำให้ยื้อข้อแรกถ้ามันแย่จนกระทั่งหัวใจหยุดเต้นคุณปั๊มหัวใจเขาตื่นขึ้นมานะครับเขาจะไม่ปกติอีกเลยมันจะแย่กว่าแต่ก่อนนั้นอีกตอนที่ก่อนปั๊มเนี่ยมันเหนื่อยยังไงมันจะเหนื่อยกว่าเดิมเหนื่อยกว่าเดิมแล้วจะไม่มีทางเหนื่อยกลับมาเหมือนเดิมมันจะมีแต่แย่ลงนะครับดังนั้นเนี่ยต้องทราบข้อนี้ไว้ก่อนเลยปั๊มขึ้นมาฟื้นได้แต่คุณจะแย่กว่าเดิมแล้วคุณจะไม่มีทางดีขึ้นเท่าเดิมนะครับวาระสุดท้ายของชีวิตมันเป็นแบบนี้ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเราคุยกันแล้วว่าเอ้ยคุณมีอาการแย่ลงเรื่อยๆนะการปั๊มหัวใจเนี่ยผมจะไม่แนะนำนะครับการใส่ท่อช่วยหายใจผมก็จะไม่แนะนำเหมือนกันเพราะว่ามันต้องทำคู่กันนะครับจะปั๊มอย่างเดียวโดยไม่ใส่ท่อไม่ได้นะครับจะใส่ท่ออย่างเดียวโดยไม่ปั๊มมันก็ไม่ได้เหมือนกันมันต้องไปคู่กันไม่งั้นมันจะไม่สนับสนุนซึ่งกันและกันไม่งั้นมันก็จะไม่สำเร็จนะครับดังนั้นเนี่ยทางการแพทย์เราจะเรียกว่า DNR DNI do not resuscitate do not intubate คือไม่ใส่ท่อช่วยหายใจไม่ปั๊มหัวใจเราจะคุยอย่างนี้กับคนไข้ก่อนเลยผมก็จะคุยกับคนไข้โรคปลูกถ่ายปอดของผมที่มันเข้าสู่วาระสุดท้ายว่าปอดที่ปลูกมามันเริ่มไม่ทำงานแล้วเนี่ยครับผมก็จะคุยกับเขาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆไม่ได้รอจนกระทั่งเขาแย่ไปแล้วถึงค่อยมาคุยนะครับผมจะค่อยๆคุยทีละนิดการคุยแบบนี้ตั้งแต่เนิ่นๆจะทำให้เขาเตรียมตัวเตรียมใจได้ตั้งแต่แรกนะครับก็จะทำอะไรก็เตรียมตัวนะครับบางคนต้องการเขียนพินัยกรรมนะครับทางโรงพยาบาลก็มีคนที่สามารถช่วยนะครับแล้วตรงนี้ผมมองว่าเป็นบริการอันหนึ่งซึ่ง palliative care hospice หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรจะต้องมีนะครับช่วยเรื่องของพินัยกรรมเรื่องกฎหมายเรื่องจริยธรรมอะไรก็แล้วแต่ช่วยเขานะครับตรงนี้ต้องมีชีวิตหลังความตายเราเล่าไปแล้วนะครับตายไปแล้วไปไหนเราเล่าไปแล้วเหมือนกันในความคิดของผมนะคนไข้ไม่หลับตาอันนี้น่าพูดเหมือนกันคนไข้ไม่หลับตาเป็นเพราะว่าเป็นห่วงคนที่เขายังอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เลยครับนะมันเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อลูกตาตรงนี้มันเสียแล้วถ้าเกิดว่าเราปิดตาเขาตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะไม่เปิดนะครับแต่ถ้าเราปล่อยเขาเปิดไว้แล้วเราปิดมันจะไม่ปิดนะครับมันเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อตรงนี้มันเสียไปแล้วบางทีมันฝ่อนะครับหรือมีการเกร็งตัวผิดปกติก็จะเกิดอย่างนั้นได้นะครับคนไข้โกรธแค้นคู่ชีวิตมากจะพาคู่ชีวิตไปเยี่ยมก็ไม่กล้าเขาก็ยิ่งโกรธก็ไม่ต้องพาไปสิครับง่ายๆนะฮะหรือบางทีเนี่ยเราก็ลองเขาอาจจะไม่ได้โกรธอย่างนั้นจริงๆก็ได้นะแต่เขาอาจจะแสดงว่าเขาโกรธคุณคิดไหมครับว่าคนบางคนเนี่ยเขาต้องมีฟอร์มแปลว่าอะไรมีฟอร์มว่ากลัวเสียฟอร์มไงครับบางคนที่แบบเป็นพ่ออย่างเงี้ยคือสมัยก่อนน่ะสมมุติลูกเป็นตุ๊ดอย่างงี้ก็ได้โกรธลูกมากเลยลูกเป็นตุ๊ดเป็นไม่ได้พ่อเนี่ยเอาเข็มขัดไล่ฟาดเลยไล่ออกจากบ้านแกไม่ใช่ลูกฉันนะครับแกเป็นพวกผิดเพศเกิดมาทำไมไม่ใช่ลูกฉันแล้วก็ไล่ออกไปจากบ้านนะครับแต่รู้ไหมครับว่าจริงๆเนี่ยเขาก็รักลูกคนนั้นมากอยู่เออใช่ไหมครับแต่ก็พูดไม่ได้เพราะแสดงออกแบบนั้นไปแล้วเพราะโกรธไปแล้วเจอหน้าข้างนอกถึงอยากจะพูดดีด้วยแค่ไหนก็พูดไม่ได้ก็ต้องด่าก็ต้องอะไรอย่างงี้กลับมาบ้านอยู่กับภรรยาก็ไม่ได้เหมือนกันก็ต้องด่าให้ภรรยาฟังแต่พอกลับไปนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวแล้วก็คนพวกนี้เขาคิดถึงลูกมากนะแต่เขาคุยไม่ได้เขากลัวเสียฟอร์มแล้วถ้ามันถึงวาระสุดท้ายชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยที่อีกไม่นานเขาจะไปอะเขาจะมีความคิดอย่างเงี้ยติดอยู่ในหัวว่าถ้าเขาได้เจอลูกอีกสักครั้งแล้วมันน่าจะดีนะคุณรู้หรือเปล่าว่าคู่ชีวิตของคนคนนี้เขาโกรธกันจริงๆขนาดนั้นจริงหรือเปล่าบางทีเนี่ยคุณลองมาคุยกับเขาก็ได้คุณยังไม่ต้องเอาคู่ชีวิตเขามาเจอคุณเข้าไปคุยกับเขานะครับบอกว่าอืมมันมีเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เราอยากจะถามมานานแล้วนะครับแต่ก็ไม่กล้าเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยคิดว่าถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องเปิดโอกคุยกันคุณมีปัญหาอะไรกับคนคนนี้เหรอนะครับมันพอมีอะไรไหมที่เราจะช่วยแก้ไขความเข้าใจผิดให้ตรงกันได้เพราะว่าคุณรู้ไหมว่าเขาก็ห่วงคุณมากแต่เขาห่วงคุณในขนาดที่ว่าเขาไม่กล้าเอาหน้าของตัวเองมาเจอกับคุณเพราะเขากลัวว่าคุณจะโกรธเขากลัวว่าคุณจะไม่ชอบ
กลัวว่าคุณจะเสียกำลังใจในการมีชีวิตอยู่เพราะว่าเจอหน้าเขานะครับการคุยแบบนี้จะเป็นการหยั่งเชิงของเขาเขาอาจจะด่าตอนแรกบอกอย่าพูดชื่อนั้นให้ฉันได้ยินอีกนะครับเราก็เงียบๆไม่เป็นไรครั้งนั้นไม่สำเร็จเราก็ลองใหม่ครั้งต่อไปนะครับลองคุยกับเขาว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเขียนข้อความมาเยี่ยมคุณมาให้อ่านให้คุณฟังเนี่ยโอเคหรือเปล่าอย่างน้อยๆก็เป็นข้อความเขาไม่ได้มาเองไม่ต้องกังวลนะครับถ้าคุณไม่ให้ถ้าคุณไม่อยากให้เขามาฉันจะเป็นคนบอกเขาเองว่าไม่ต้องมาและฉันจะเป็นคนที่จะขวางกั้นไม่ให้เขามาหาคุณได้ไม่ว่าเขาจะอยากมาหาคุณแค่ไหนก็ตามคุณพูดไปอย่างนี้เลยเป็นพวกเดียวกับคนไข้นะครับแล้วถ้าคนไข้เขาแบบอ่อนลงเขาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยหรือไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้นะครับแปลว่าเขาอยากเจอถ้าเขาอยากเจอเขาก็ต้องกลัวเสียฟอร์มกลัวเสียฟอร์มเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำได้ก็คือการเขียนครับการเขียนจดหมายสื่อถึงกันและกันมันทำให้สามารถบรรยายความรู้สึกทุกอย่างออกมาได้นะครับมากกว่าการที่ไปเจอหน้าแล้วอ้ำอึ้งไม่รู้จะพูดอะไรกันถูกไหมครับคนเราเวลาทะเลาะกันเนี่ยบางครั้งสิ่งที่ดีก็คือการส่งข้อความเขียนไปหากันเพราะว่ามันจะได้ถ่ายทอดทุกอย่างให้ครบถ้าเราเจอหน้าเกินมันเถียงกันไปเถียงกันมาไอ้สิ่งที่อยากจะพูดมันก็เก็บไว้ไม่พูดแล้วถูกไหมครับความรู้สึกที่แท้จริงก็ไม่ถูกถ่ายทอดออกมาดังนั้นการที่เราทำแบบนี้มันจะทำให้เขาสื่อสารกันได้บ้างแล้วพอเขาสื่อสารกันเริ่มเข้าใจอยากเจอตัวจริงๆเราก็ค่อยคุยกับเขาบอกเป็นยังไงอ่านแล้วรู้สึกยังไงนะครับถ้าให้เขามาเจอเนี่ยจะโอเคหรือเปล่าแต่ถ้ายังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะครับเราก็รู้ว่าเรามีเวลาอยู่บนโลกนี้อีกไม่นานนะครับคนเหล่านี้เขาจะเข้าใจเราก็สามารถที่จะลองทำให้อีกคนหนึ่งมาเจอกันได้คุณลองทำแบบนี้ก่อนนะครับอย่าไปคิดว่าเขาโกรธกันเพราะว่าเราเห็นว่าเขาโกรธกันสิ่งที่อยู่บนพื้นผิวน้ำเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ใต้น้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับคุณต้องคิดแบบนี้นะครับไม่ฉะนั้นเกิดเขาไม่ได้โกรธกันจริงๆล่ะโกรธกันแค่ผิวเผินแล้วข้างในลึกๆเขาคิดถึงกันแล้วคุณปล่อยไปอย่างเงี้ยจนกระทั่งเขาเสียชีวิตแล้วเขาไม่ได้เจอกันอีกเลยจะเกิดอะไรขึ้นจิตสุดท้ายของคนที่เสียชีวิตเนี่ยไม่เป็นสุขนะครับจิตสุดท้ายของคนที่อยู่ก็ไม่เป็นสุขเช่นกันจะรู้สึกเสียดายว่าทำไมฉันไม่ได้ทำแบบนั้นทำไมไม่ได้พูดแบบนี้ทำไมถึงไม่ยอมไปหาถ้าไปหาถ้าเพียงแต่จุดๆนะครับเป็นสิ่งที่เสียดายที่สุดในชีวิตดังนั้นเนี่ยคิดให้ดีก่อนนะครับว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะฮะสภาพจิตใจที่เข้มแข็งฝึกกันได้หรือเปล่าในการรับมือกับข่าวร้ายต่างๆฝึกได้ครับฝึกได้จากพวกสมาธิแล้วก็การคิดถึงเรื่องความตายอยู่เรื่อยๆคิดถึงเรื่องข่าวร้ายแล้วก็ดูว่าข่าวร้ายต่างๆเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ด้วยตัวเนื้อข่าวของมันเมื่อไหร่ที่เรามีอารมณ์ร่วมไปกับมันให้เราดึงตัวเองกลับมาเฮ้ยตอนนี้เราเสียใจไปกับข่าวดึงกลับมากรณีของหมอกฤษไทยเรารู้สึกเศร้าไปกับการที่หมออายุเพียงแค่29ปีนะครับแข็งแรงออกกำลังกายทุกอย่างดีหมดแล้วต้องสูญเสียบุคลากรที่มีค่าไปเราเสียใจได้ครับแต่เราต้องดึงตัวเองกลับมาเป็นตัวเองด้วยว่าเออมองในแง่ว่าหมอเขาทำอะไรให้กับโลกใบนี้บ้างเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับกี่คนเขาช่วยคนไว้ได้ขนาดไหนเขาทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ที่สุดในฐานะที่เป็นอาจารย์แพทย์ถูกไหมครับนี่เราต้องมองในแง่ดีเราไปมองในแง่ไม่ดีมองในแง่อารมณ์ความรู้สึกเรื่อยๆมันไม่ได้ครับมันผูกติดแต่ถ้าเราทำการมองในแง่ดีอย่างเงี้ยเรื่อยๆหัดมองในเนื้อแท้ของมันหัดมองในสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นของมันเองมันจะดีจะร้ายอยู่ที่การตีความของสมองของเราเองนะครับเราต้องมองให้มันเป็นเนื้อแท้ของมันเป็นไอ้ธรรมดาของมันอย่างนั้นแหละผมก็ไม่รู้ว่าเขาพูดภาษาหรูๆทางธรรมะว่ายังไงนะครับแต่เราต้องมองให้เห็นสิ่งที่มันเป็นอย่างนั้นนะครับมองให้เห็นเนื้อแท้แล้วพอคุณรู้เนื้อแท้คุณจะเข้าใจมันได้ด้วยตัวเองเรื่องนี้มันบอกกันบอกง่ายฝึกยากแต่ฝึกได้ครับนะต้องลองดูนะครับวาระสุดท้ายของชีวิตคนไข้คิดว่ากระตุ้นขึ้นบ้างเวลายืดเยื้อนานขึ้นนะตามประสบการณ์คิดว่าส่วนใหญ่มันไม่เกินกี่วันไม่แล้วแต่นะครับแล้วแต่บางคนก็ไม่เกินครึ่งวันก็มีนะครับก่อนตายก็จะมีนี่แหละครับช่วงก่อนตายจะดีขึ้นสักช่วงหนึ่งซึ่งเมื่อกี้ผมลองอธิบายในมุมมองของผมแล้วนะครับว่าทำไมคนก่อนตายถึงดีขึ้นแล้วก็เสียชีวิตนะครับถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปฟังต้นไลฟ์ใหม่นะครับผมเล่าไว้แล้วนะ
อืมเตรียมตัวสะสมเงินใช้ในงานศพเพื่อไม่ให้เป็นภาระคนข้างหลังยังไงบ้างนะครับก็มีคนคิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับที่จะทำแต่มันจะทำแบบไหนก็ได้นะบางคนก็เตรียมบางคนก็ไม่เตรียมนะครับถ้าคนคิดถึงคนข้างหลังก็อาจจะกันเงินส่วนหนึ่งไว้ทำอันนี้โดยเฉพาะก็มีเหมือนกันนะครับอืมนี้เท่าที่อ่านดูก็คล้ายๆกับสิ่งที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ทั้งหมดแล้วเนาะบางอันก็ อันนี้ความดัน165กับ4นะครับยังอยู่ได้ครับยายใช้เครื่องช่วยหายใจมาด้วยปอดติดเชื้อหายแล้วแต่ถอดท่อไม่ได้ดูแลประคับประคองมีอยู่ได้อีกเดือนหรือเปล่าอาจจะอยู่ได้นานกว่านั้นนะครับถ้าไม่มีโรคแทรกซ้อนนะครับใช่ครับคือการพูดของผมเนี่ยจะไม่ถนอมน้ำใจแต่การพูดไม่ถนอมน้ำใจเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราพูดแรงน้ำใจนะครับเราต้องพูดโดยการคำนึงถึงการรับสารของผู้ฟังด้วยว่าเราต้องการให้เขาคนฟังเนี่ยเข้าใจในตัวโรคต้องรู้ว่าตัวเองเป็นโรคอะไรแล้วก็รับมือได้ถูกต้องอย่างมีสติเราจะทำยังไงให้พูดและเขามีสติได้ไม่ใช่ร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็ขาดสติไม่รู้เรื่องแล้วดูแลคนไข้ไม่ได้เราก็ต้องค่อยๆมีเวลาในการพูดการให้นะครับ ถ้าเราต้องการตายจริงๆสามารถอ้างปฏิเสธการรักษาตามสิทธิผู้ป่วยได้หรือเปล่าได้ครับมะเร็งปอดมีสัญญาณเตือนอย่างไรเบื้องต้นไม่มีนะครับมะเร็งทุกชนิดไม่มีสัญญาณเตือนเบื้องต้นถ้ามันเกิดอาการสัญญาณอะไรก็แล้วแต่แปลว่ามันเป็นไปเยอะแล้วครับเออวันนี้อย่างที่บอกไม่ตอบคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องกับหัวข้อคลิปนะครับเราจะดูอย่างอื่นไว้ก่อนเนาะอืม Death Rattle เกิดกับทุกคนหรือเปล่ามักจะเกิดขึ้นกับหลายคนนะครับมันก็เกิดจากเนื้อเยื่ออ่อนของเราเนี่ยมันเริ่มหมดแรงหายใจไม่ได้เวลาที่เราหายใจเข้าออกเนื้อเยื่ออ่อนพวกนี้มันก็จะสั่นนะครับรวมทั้งบางคนมีเสมหะซึ่งขับไม่ออกนะครับก็จะมีเสียงแบบนั้นคลืดคลาดคลืดคลาดขึ้นมาได้นะครับแต่เสมหะพวกนี้เราไม่ต้องไปพยายามดูดนะครับเพราะมันจะยิ่งทรมานแล้วยิ่งมีปัญหานะครับทำไมคนที่สูบบุหรี่ยังไม่ตายคนที่ออกกำลังกายรักษาสุขภาพดีถึงตายก่อน อันเนี้ยผมมองว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากของคนที่ไม่รู้จักดูทุกๆอย่างบนโลกนี้ให้มันเข้าใจคุณต้องดูอย่างนี้ครับคนที่ออกกำลังกายรักษาสุขภาพดีแล้วตายก่อนมีกี่คนแล้วพอมันเป็นเรื่องขึ้นมามันดังอยู่กี่คน1คนครับถูกไหมครับคุณหมอกฤษไทยเนี่ยดังมากเลยถูกไหมครับเป็นข่าวดังแล้วคนที่สูบบุหรี่แล้วตายอะมันมีข่าวดังไหมครับ ไม่มีนะครับดังนั้นคุณรู้ได้ยังไงว่าคนที่สูบบุหรี่ทำไมถึงยังไม่ตายตายไปเยอะแล้วครับแต่คุณไม่รู้เองดังนั้นก่อนที่เราจะบอกอะไรแบบนี้เนี่ยเราต้องไปหาข้อมูลก่อนว่าตกลงแล้วคนที่เป็นคนสูบบุหรี่เยอะๆเนี่ยตายแค่ไหนตายด้วยอะไรนะครับโอเคคนที่ไม่สูบบุหรี่รักษาร่างกายแข็งแรงดีมันเป็นมะเร็งได้แต่มันโอกาสน้อยกว่าคนที่สูบบุหรี่เยอะมากถูกไหมครับดังนั้นมันแปลว่าถ้าเราจะใช้คำกล่าวพวกนี้ ไปดูก่อนเลยครับว่าสูบบุหรี่ตายกี่คนตายด้วยโรคอะไรคนที่ออกกำลังกายรักษาสุขภาพดีแข็งแรงกี่คนแล้วตายด้วยโรคอะไรตายบ่อยกว่าไหมแล้วคุณจะได้คำตอบเองครับว่าการรักษาสุขภาพให้ดีออกกำลังกายไม่สูบบุหรี่มันดีกว่าคนที่สูบบุหรี่ชัดเจนนะครับรักษานอกเวลาแบบไหนหมอเฉพาะทางถึงมารักษาภาวะที่ด่วนถึงชีวิตเท่านั้นครับที่ถึงจะมานะครับแล้วก็ไม่หมอเฉพาะทางส่วนใหญ่ก็ไม่มาด้วยนะครับให้หมอทั่วไปรับหน้าแทนก่อน แต่ถ้ามาเช่นว่าคุณโดนแทงมาเงี้ยก็ต้องอาศัยหมอผ่าตัดที่เฉพาะทางมาดูแลนะครับเพราะว่าจะปล่อยไว้ถึงเช้าก็ไม่ได้ตายไปแล้วนะครับใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดคุณปวดท้องอะแล้วมันไม่ใช่อะไรที่มันตายได้เดี๋ยวนั้นอะก็จะให้หมอทั่วไปรักษาไปก่อนแล้วตอนเช้าหมอเฉพาะทางค่อยมาดูนะครับแต่บางโรงพยาบาลก็สามารถตามหมอเฉพาะทางมาดูได้ตอนนั้นเลยขึ้นอยู่กับท่านมีเงินหรือเปล่านะครับที่พูดตรงๆเลยนะครับอย่างถ้าผมทำงานเอกชนแล้วจะเรียกผมไปดูเพราะว่า จะอยากให้มาผมแบบประเมินว่าปลูกถ่ายปอดได้หรือเปล่าในคนไข้คนนี้ตอนตี2อย่างเงี้ยผมก็บอกว่าโอเคโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมผมไปแต่ผมคิดราคาเพิ่มนะเพราะมันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนสำหรับผมที่ต้องไปดูตอนนั้นนะครับ
อย่างผมก็คิดโอเคค่าด็อกเตอร์ฟรีเท่าไหร่ผมก็คิดสูงที่สุดเลยถ้าคุณตามผมไปดูตอนตีสองในเรื่องที่ไม่ด่วนคนไข้อยากจะคุยกับหมอค่ะได้ครับแต่ DF ของผมสูงที่สุดเลยนะเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ผมชาร์จเต็มที่เลยเพราะว่าผมคิดว่าคุณเรียกผมไปดูในเวลาที่มันไม่ได้เร่งด่วนและมันไม่ได้จำเป็นดังนั้นผมมีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นกับคุณก็ได้ไม่ได้ผิดจรรยาบรรณทางการแพทย์แล้วมันสมควรที่จะต้องทำด้วยเหมือนกับคนที่คุณนอนหลับอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วผมไปปลุกคุณขึ้นมาตอนตีสามเพราะผมอยากจะคุยด้วยแล้วผมไม่ใช่เพื่อนคุณไม่ใช่คนรู้จักคุณแต่แค่ผมอยากจะคุยกับคุณตอนตีสามคุณจะว่าไงผมไหมด่าแน่นอนเลยใช่ไหมครับไอ้นี่ใครนะครับหรืออยู่ๆธนาคารโทรมาตอนตีสามโทรมาปล่อยสินเชื่อตอนตีสามคุณรู้สึกไงกับธนาคารแค่เขาธนาคารอยากจะคุยคุณเรื่องสินเชื่อตอนตีสามคุณก็ด่าเขาแล้วถูกไหมครับนี่ก็เหมือนกันหมอเฉพาะทางเนี่ยถ้ามันไม่ด่วนแล้วเราไปเรียกเขามานะครับก็มีราคาที่ต้องจ่ายนะครับอืมอืมอะไรที่นอกเรื่องวันนี้เราไม่ตรวจเนาะเราไม่บอกนะครับเราข้ามไปก่อนจริงๆก็มีเรื่องของนี้เหมือนกันทำไมเรามีเรื่องคนถามอะไรที่มันนอกเหนือจากหัวข้อนี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยที่ตอนผมพูดเรื่องหัวข้อนั้นไม่เอาไปถามตอนหัวข้อนั้นล่ะเนาะแปลกดีเราก็ข้ามให้หมดก่อนเลยกรณีเสียชีวิตแล้วกระดูกเป็นกลมๆเหมือนภาษาลิลิกธาตุพิสูจน์โดยหลักทางวิทยาศาสตร์ได้หรือเปล่าผมมองว่าอย่างนี้ครับมันมีหลายอย่างซึ่งผมยังไม่รู้ข้อมูลคุณรู้ได้ยังไงว่าไอสารลิลิกธาตุที่เห็นนั้นมันคือกระดูกจริงๆใช่ไหมครับมีคนเคยเอามาพิสูจน์ไหมว่ามันคือกระดูกจริงๆถ้ามันเป็นกระดูกจริงๆนะครับในนั้นเนี่ยคุณกระเทาะมันออกมาแล้วส่องกล้องดูมันจะต้องมีลักษณะของกระดูกจริงๆครับ แล้วบางกรณีอาจจะมี DNA หลงเหลืออยู่ในนั้น ถ้าไม่มีดังนี้นั่นไม่ใช่กระดูกจริงๆครับ ถ้ามันไม่ใช่กระดูกแล้วมันเป็นอะไรล่ะ เป็นหินที่คุณเก็บมานั่นแหละครับคำถามคำนี้เป็นคำถามที่กล้าบ้าบิ่นมากเลยนะครับสำหรับการพิสูจน์เพราะว่าอะไรไม่มีใครกล้าเอาอธิธาตุมาทุบให้แตกแล้วตรวจถูกไหมครับแล้วมันทำไม่ได้พอมันทำไม่ได้ทุกคนก็จะบอกว่านี่คือเรื่องอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นแต่คุณลืมไปหรือเปล่าครับว่าคุณยังไม่ได้รับการพิสูจน์ให้ถ่องแท้เลยถ้าพิสูจน์ไม่ถ่องแท้คุณจะไปรู้ได้ยังไงว่าคำกล่าวตอนแรกที่กลายเป็นพระสารีริกธาตุเนี่ยมันถูกตั้งแต่แรกใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมก็ไม่สามารถวิเคราะห์ให้คุณได้ว่ามันจริงหรือมันไม่จริงนะครับมันต้องตอบคำถามแรกก่อนที่จะไปตอบคำถามที่2ที่3ว่ามีคำอธิบายว่ามันกลายไปเป็นสารีริกธาตุได้อย่างไรคำตอบคำถามแรกก็คือมันใช่กระดูกของมนุษย์จริงหรือไม่ถ้าคุณตอบคำถามนี้ไม่ได้นะไอ้ที่เหลือคุณไม่ต้องไปมโนแล้วครับมันไม่สามารถตอบอะไรได้นะครับอืม คนที่แพ้มอร์ฟีนควรใช้ตัวไหนมอร์ฟีนมันไม่มีการแพ้ครับยกเว้นว่าคุณฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดการหลั่งสารฮิสตามีนเข้ามาเยอะๆนะครับก็จะมีอาการแบบนั้นได้มันก็จะมียาตัวอื่นเช่นไฮโดรมอร์โฟนซึ่งคล้ายกันแต่มันจะมีการหลั่งสารฮิสตามีนน้อยกว่ามอร์ฟีนนะครับแต่มอร์ฟีนเนี่ยเป็นแบบถ้าเป็นมอร์ฟีนแบบกินเนี่ยจะไม่ค่อยหลั่งสารฮิสตามีนเราก็ไม่มีปัญหานะครับท่องนรกนี่ก็อย่างเดียวกันนะครับ ท่องนรกมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากการที่เราคิดสมองจินตนาการได้เยอะมันบอกอธิบายอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าคนที่ไม่เชื่อเขาจะเชื่อว่าเป็นท่องนรกมาจริงๆอันนั้นเราก็ปล่อยเขาไปนะครับคำพูดที่ว่าเราส่วนหนึ่งของดวงดาวก็ไม่ผิดครับดาวก็เป็นส่วนหนึ่งของเราคำพูดในหนังจีนถูกต้องนะครับสูงสุดคืนสู่สามัญนะครับกระบี่ไร้รูปเราสูงที่สุดกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลจักรวาลก็คือส่วนหนึ่งของเราต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันไม่ผิดครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะร่างกายของเรามีแต่ความว่างเปล่าจริงครับถ้าคุณซูมเข้าไปดูเรื่อยๆเนี่ยร่างกายเราจะประกอบไปด้วยอะตอมเล็กๆอะตอมแต่ละอะตอมเนี่ยมันจะมีพื้นที่ประมาณสัก1%นต์นะครับไอ้99%เนี่ยคือพื้นที่ว่างเปล่าการที่คุณเห็นเป็นรูปผมขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วคุณเอามือจิ้มแล้วมือไม่ทะลุลงไปมันเป็นเพราะว่าแรงต้านของโมเลกุลของพวกอะตอมของพวกอิเล็กตรอนต่างๆที่มันต้านกันนะครับที่มันทำให้หักเหแสงแล้วออกมาเป็นคนอย่างนี้ได้นะครับแต่จริงๆคนก็คือความว่างเปล่านี่แหละครับไม่ได้แปลกอะไรเลยนะ
คนที่ถามผมเรื่องอื่นนี้ก็ให้ไปถามที่คลิปอื่นนะครับคลิปนี้เราจะไม่ตอบนะเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินเนี่ยถามว่าโดนหมากัดต้องทำยังไงวันนี้ล้มแล้วเป็นอย่างงั้นรักษาอันนี้ยังไงนะครับเราต้องข้ามไปให้หมดก่อนวันนี้เราไม่ได้คุยกันเรื่องพวกนั้นนะครับมณีแดงไม่เคยมีครับผมยังไม่คิดว่ามันจะสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงในช่วง10ปีนี้หรอกครับเคยมีคนถามมาแล้วให้ลองไปอ่านคอมเมนต์เก่าๆนะครับคือหลายๆคนเนี่ยอยากจะได้ความรู้ที่มันฉาบฉวยอะอยากจะได้แบบเฮ้ยเราไม่ต้องพยายามถามแล้วได้คำตอบเลยไม่ได้ครับถ้าคุณอยากได้คำตอบคุณต้องไปค้นด้วยนะครับรู้ได้ไงว่าจักรวาลขยายขึ้นคุณต้องไปศึกษาเอาเองนะครับเรื่องนี้ผมไม่สามารถเล่าให้คุณได้ชัดเจนมากเพราะว่าการคำนวณของผมเนี่ยมันลืมไปแล้วนะครับแต่ว่ามันขยายขึ้นจริงๆคุณไปลองหาคลิปของMichio Kaku นะครับหรือNeil deGrasse Tyson ก็ได้นะครับเขาก็พูดหรือ Brian Cox เงี้ยเขาก็พูดไว้นะครับแล้วเขาอธิบายได้ดีกว่าผมเพราะว่าเขาทำงานเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับอืมสังโยชน์แปลว่ากิเลสก็เนาะมันจะต้องมาแปลอีกแล้วบางทีบางคนยังไม่รู้เลยว่ากิเลสแปลว่าอะไรนะครับโอเคจริงๆวันนี้เท่าที่เราอ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับเราก็จะข้ามไปเรื่อยๆนะครับอืมนักโทษที่โดนประหารอยากจะโดนประหารหรือเปล่าผมว่าไม่มีใครอยากจะโดนประหารหรอกครับถูกไหมครับ Terminal Terminal Lucidity เล่าไปแล้วครับ Autophagy อธิบายไปแล้วครับมีคลิปแล้วด้วยเราเกิดมาชีวิตเป็นของเราครับไม่ใช่ของใครนะครับขอบคุณลูกช้างด้วยนะครับที่สนับสนุนเนาะวันแล้วสุดท้ายก่อนตายไม่สงบอันนี้ก็แย่แล้วครับเราควรทำได้ครับหรือทำใจในมุมมองของหมอกลัวตัวเองจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นคือมันก็ต้องทำใจเนาะคือมันไม่รอดอยู่แล้วมันจะทำอะไรไม่ได้ต่อให้เราไม่ทำใจยังไงก็ต้องไปอะคือธรรมชาติเป็นของมันอย่างนั้นมันไม่รอว่าเราจะทำใจได้ตอนไหนหรอกครับนะดังนั้นสำคัญที่ตรงนี้นะครับ ventilator การจะใช้ดูตามดุลพินิจของแพทย์ใช่ไหมครับใช่ครับดูตามดุลพินิจของแพทย์นะครับทุกอย่างในทางการแพทย์เนี่ยดุลพินิจของแพทย์สำคัญที่สุดนะครับไม่งั้นเขาจะเรียนแพทย์มาทำไมนะครับเราจะไม่ทำตามคนอื่นได้เนาะเราต้องทำตามสิ่งที่เขาคิดว่ามันเหมาะสมนะครับอืมเดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรอย่างอื่นไหมเท่าที่อ่านดูก็ยังไม่มีอะไร แมวที่ nursing home ทำนายได้ว่าเตียงไหนจะใกล้เสียชีวิตก็อาจจะมีประมาณนั้นเหมือนกันอันนี้ก็ทำนายได้เพราะว่าสัตว์เขาจะดมกลิ่นสารเคมีซึ่งเปลี่ยนแปลงไปในร่างกายของเราได้นะครับถ้าเกิดมีสารเคมีบางอย่างที่เอ่อออกมาตอนใกล้เสียชีวิตเนี่ยสัตว์เขาจะรับรู้ได้นะก็จะทำให้เราเจอแบบนั้นได้นะครับอืมทำไมวันนี้ถึงมีคนถามเรื่องอย่างอื่นเยอะแยะจังเลยนะครับแต่เสียใจด้วยนะครับที่ผมจะไม่ตอบสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหัวข้อไลฟ์ในวันนี้นะครับเราจะข้ามไปก่อนเนาะ หลังหัวใจหยุดเต้นหมดลมหายใจสมองทำงานได้อีกแค่ไหนนะครับส่วนใหญ่มันสมองมันจะเข้าสู่ภาวะโคม่าที่รู้สึกเหมือนกับฝันหรือหลอนไปนะครับอยู่สักประมาณ3-4นาทีแล้วมันก็จะตายนะครับแล้วแต่ละส่วนมันตายไม่พร้อมกันนะครับมันก็ตรงนั้นที่ขาดเลือดก่อนก็ตายก่อนขาดเลือดทีหลังก็ตายทีหลังนะครับประมาณนั้นเลยมอร์ฟีนเฮโรอีนเฟนทานิลผลไม่เหมือนกันครับ และอย่างเฮโรอีนเราไม่ใช้ครับเฟนทานิลเราก็ไม่ใช้เหมือนกันในกรณีสุดท้ายของชีวิตเราใช้ตัวที่มันออกฤทธิ์ยาวกว่านั้นนะครับอันนี้ถามซ้ำเราบล็อกนะครับ remove ไม่สามารถตอบได้อีกแล้วเอ่อ breaking bad news สมาธิจะลดความเจ็บปวดในเวลาใกล้ตายก็ลดได้บ้างนะครับจอดเส้นเลือดที่เขาเพื่อฟอกเลือดนะครับเอาสายเส้นเลือดออกแล้วมองเห็นดาวลี้ลับมืดไปหมดก็โชคดีที่เรากลับมาได้เนาะ
ประเทศที่อนุมัติวางแผนจบชีวิตของตัวเองได้เลยมันไม่สามารถวางแผนจบชีวิตตัวเองได้เลยครับเราต้องมีข้อกฎหมายครบก่อนก็คือว่าคุณต้องมีโรคที่มันรักษาไม่หายประเมินจิตใจแล้วคุณต้องไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าโรคทางด้านจิตใจอยู่สักนิดเดียวนะครับแล้วคุณต้องเป็นประชากรของประเทศเขาอย่างประเทศสวิสผมเคยทำเรื่องของการุญยฆาตไปแล้วนะครับที่สวิสมันมีโมเดลแบบไหนยังไงบ้างให้ไปฟังคลิปนั้นดูครับมันมีรายละเอียดชัดเจนมากว่าถ้าเมืองไทยเราจะเอามาทำบ้างมันต้องมีอะไรนะครับไม่ใช่อยู่ๆอยากจะทำก็ทำนะครับมันต้องมีหลักฐานเหตุผลเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะว่าคนที่จะทำการรุญยฆาตคือคนไข้เองครับไม่ใช่หมอฉีดอะไรให้เข้าไปตายนะครับคนไข้มีหน้าที่เอาแคปซูลตัวหนึ่งกินเข้าไปแล้วนั่นแหละครับที่ทำให้เสียชีวิตนะครับอมตะนี่ผมบอกตรงๆเลยนะเป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นอมตะตลอดเวลาในรูปของรูปลักษณ์ของคนเหมือนเดิมตลอดเวลาเนี้ยเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเป็นแบบเซลล์หนึ่งเป็นอมตะเนี่ยได้เช่นเซลล์มะเร็งแล้วเราเลี้ยงมันไปเรื่อยๆมันก็ไม่ตายนะครับอืมจิตสุดท้ายคิดไม่ดีก็จะเกิดในที่ที่ไม่ดีก็อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ครับอืมคนที่เสียชีวิตจะรู้ไหมว่ากำลังจะไปแล้วน่าจะรู้นะครับน่าจะพอรู้แหละวิธีเลิกบุหรี่ผมเคยทำเป็นคลิปไปแล้วครับอาการไหลตายเป็นอย่างไรอาการไหลตายมันเป็นโรคหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรามีความผิดปกติของการเต้นของหัวใจทำให้เลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่พอในขณะนั้นแล้วก็เสียชีวิตนะครับอาจจะเกิดได้ทั้งตอนที่ตื่นแล้วก็ตอนที่หลับได้นะครับการุญยฆาตผมทำคลิปไปแล้วลองไปหาดูครับมี2คลิปหนึ่งเห็นด้วยคลิปหนึ่งไม่เห็นด้วยผมทำให้ฟังทั้ง2แง่มุมเลยนะครับคนไข้ฉุกเฉินมีรอยสักว่าห้ามกู้ชีพตามหลักแล้วก็ต้องห้ามกู้ชีพครับคือไม่ปั๊มไม่ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับแต่ทำทุกอย่างได้ยกเว้นการปั๊มและการช่วยหายใจนะครับไม่งั้นผิดนะครับ อืมเกจิที่ตายแล้วศพไม่เน่าเกิดจากอะไรครับเกิดจากสภาพอากาศครับเกิดจากสภาพอากาศและสิ่งที่กินเข้าไปในช่วงเวลานั้นนะครับอันนี้ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับเพราะว่าเกจิหลายๆคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยคือเขาตายในสภาพที่ร่างกายขาดน้ำขาดอาหารนะครับพวกนี้ถ้าขาดน้ำขาดอาหารเนี่ยจะไม่ค่อยเน่านะครับจะไม่ค่อยเน่าแล้วก็อยู่ในบริเวณที่อากาศมันเย็นมีลมถ่ายเทได้ดีถ้าเกิดอยู่ในที่ที่ร้อนๆคุณลองเอาถ้าสมมุติมีเกจิเนี่ยเขาไปเสียชีวิตในเนี่ยตรงที่ร้อนๆอ่ะตรงแบบข้างถนนของประเทศไทยที่ร้อนๆอ่ะเน่าแน่ๆนะครับ ไม่มีทางที่จะไม่เน่าได้ แต่ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตในสภาพที่แบบมีลมโกรกดีนะครับไม่ชื้นนะครับแห้งๆแล้วก็ร่างกายขาดน้ำพวกนี้มักจะไม่เน่านะครับมีเยอะเลยที่เป็นแบบนั้นแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นเกจิด้วยคนธรรมดาเนี่ยที่เสียชีวิตในรูปแบบนั้นก็ไม่เน่าก็มีนะครับไปลองดูหารายงานใน Google ดูสิครับก่อนตายจะเห็นภาพในอดีตที่ตัวเองเคยทำเป็นไปได้ครับบางทีก็ไม่เห็นบางทีก็เห็นอย่างอื่นนะครับในทางการแพทย์ เจาะคอเป็นการช่วยยืดโดยคนไข้แต่ทำให้คนไข้ติดเชื้อได้ง่ายนะครับเสียเพราะติดเชื้อที่ปอดตอนนี้มันนั่งนึกย้อนว่าตอนนั้นควรจะเจาะคอดีการเจาะคอเนี่ยนะครับไม่ได้ทำให้คนไข้ดีขึ้นนะการเจาะคอเป็นการซื้อเวลาไม่ได้ยืดเวลาเป็นการซื้อนะครับซื้อเวลาหมายความว่าอะไรหมายความว่ารอจนกระทั่งการรักษาของคนไข้ที่รักษาอยู่เนี่ยจะได้ผลหรือไม่ได้ผลถ้าเกิดคนไข้เนี่ยมีโอกาสที่จะรอดชีวิตนะครับแล้ว รอดชีวิตได้แบบดีๆเลยนะการเจาะคอเนี่ยจะมีประโยชน์เพราะว่าทำให้การดูแลเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับคนไข้สามารถมีสติได้มากกว่าการที่ใส่ท่อไว้ในปากนะครับแล้วก็ไม่ต้องให้ยาระงับประสาทเยอะนะครับก็สามารถทำให้ดีขึ้นได้แต่ถ้าเกิดคนไหนที่เรารู้อยู่แล้วว่าไม่รอดการเจาะคอเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่แนะนำให้ทำเลยนะครับเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้มีปัญหาอย่างอื่นขึ้นมาแล้วเราจะปล่อยเขาไปได้ยังไงในเมื่อเขายังรบรู้สติอยู่เลยนะครับปัญหาที่ยากที่สุดนะครับในทางการแพทย์คือ คุณตัดสินใจเจาะคอไปแล้ว คนไข้รับรู้สติดี มองเห็นพูดได้นะครับตอบสนองได้หมดทุกอย่าง แต่ถอดท่อแล้วตายทันที หรือมีโรคอะไรที่มันไม่หาย แต่มันก็ไม่ตายตอนนั้นอ่ะหรือมันจะติดเตียงตลอดชาติ เช่น บางคนนะครับ
คือเป็นเลือดออกที่ก้านสมองแล้วเกิดภาวะหนึ่งเรียกว่า lock in syndrome คนไข้เนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้สักส่วนเดียวของร่างกายยกเว้นลูกตาอย่างเดียวถ้าเราเปิดตาเขาเนี่ยเขาจะกรอกไปกรอกมาตามทุกอย่างได้นะครับแต่เขาจะไม่สามารถเคลื่อนไหวที่เหลือในร่างกายได้แล้วเขาจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดชาติไม่มีทางรักษาหายได้เลยแล้วอย่างนี้คุณทำไงล่ะใช่ไหมครับตัดสินใจไปแล้วว่าเจาะคอนะแต่คนไข้ไม่เสียชีวิตทันทีคุณไปถอดท่อช่วยหายใจตายทันทีเลยครับ แล้วมันจะเป็นภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วบอกไม่ถูกลำบากทั้งคนรักษาทั้งญาติทั้งทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นส่วนใหญ่แล้วจะพยายามป้องกันอย่าให้มันเกิดถึงภาวะนี้ให้ได้นะครับถ้ามันเกิดแล้วเนี่ยก็ต้องมานั่งคุยกันแล้วว่าจะให้คนไข้ไปอย่างสงบได้ด้วยวิธีอะไรเพราะคนไข้เหล่านี้บางคนกลัวไม่อยากไปนะครับแต่ว่าเราต้องคุยกับเขาว่าคุณต้องไปนะมันไม่มีวิธีอะไรเหลืออยู่แล้วในโลกที่จะทำให้คุณกลับมาเป็นปกติได้นะครับก็ต้องคุยกันไปนะครับ อืมจริงๆเท่าที่อ่านดูก็เหมือนเดิมนะมีคำถามที่ไม่ใช่ในคลิปนี้เราก็จะข้ามไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวอีกสักพักผมก็ต้องไปแล้วอืมของหมอเกตไทยนี่ยีนกลายพันธุ์ไม่ใช่ยีนที่ไม่ใช่ somatic ยีนนะครับแต่เป็นยีนที่ตัวมะเร็งไม่ได้ยีนที่อื่นนะครับอืมเขาว่าวิญญาณมีนุภาพแสดงว่าการตายไปแล้ววิญญาณยังอยู่ใช่ไหมครับไม่ใช่ครับสำหรับผมยังไม่เคยเห็นว่าวิญญาณมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ตอนแม่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับหมอเวรก็มาเสนอช่วยฉีดยากระตุ้นให้หัวใจให้มันไม่ช่วยอะไรเลยหรือเปล่าครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ NR แต่ Fullmed คิดว่ายังไงกับเรื่องนี้คิดว่าก็ดีแล้วครับเป็นสิทธิ์ที่เขาเลือกเราก็ NR ได้แต่เราก็ Fullmed ได้เหมือนกันนะครับ Fullmed เนี่ยต้องบอกว่าแล้วแต่หมอนะครับไม่ใช่แล้วแต่ญาติเราต้องฟังอย่างนี้ก่อนทุกๆอย่างที่เป็นการตัดสินใจทางด้านการแพทย์หมอเป็นคนตัดสินใจไม่ใช่ญาตินะครับเราคิดว่าอะไรที่เหมาะสมกับคนไข้ยาตัวนี้ให้ไปแล้วมีประโยชน์เราให้ยาตัวนี้ให้ไปแล้วไม่มีประโยชน์แต่ญาติอยากจะให้เราไม่ให้ครับต้องยืนยันอย่างนี้นะและอย่างเราก็ไม่ต้องไปบอกญาติด้วยว่ายาตัวนี้มันทำงานยังไงอธิบายแมคานิซึมต่างๆไม่มีประโยชน์ใดทั้งสิ้นเราเก็บไว้กับตัวเอง ญาติเนี่ยควรจะรู้เฉพาะสิ่งที่จำเป็นต่อการตัดสินใจเท่านั้นไม่ใช่ว่ามาตัดสินใจแทนหมอได้นะไม่ถูกนะครับอืม DAC กับทนพิษบาดแผลไม่ไหวคืออย่างเดียวกันหรือเปล่าไม่ได้จำเป็นนะครับผมเคยทำคลิปเรื่องทนพิษบาดแผลไม่ไหวคืออะไรนะคุณลองไปฟังดูไปหาดูนะครับพิมพ์คีย์เวิร์ดแล้วก็พิมพ์ตามชื่อผมเข้าไปเนี่ยก็จะเจอนะครับชื่อคลิปต่างๆที่ผมเคยทำไว้พิษบาดแผลไม่ไหวผมเคยทำมาประมาณสัก2 ปีที่แล้วมั้งทำคลิปเรื่องนี้นะครับ Living Will ก็แนะนำนะครับถ้าทำบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าต้องทำก็เหมือนคนไทยบางคนก็ไม่เคยทำนะครับฝรั่งก็จะมีคนที่ไม่เคยทำเหมือนกันแต่ว่าควรจะต้องทำนะถ้าเป็นไปได้เพราะว่ามันคือการเตรียมพร้อมอย่างหนึ่งนะครับอืม Hospice ที่อเมริกาเป็นอย่างไรนะครับผมไม่รู้จัก Hospice ที่ไทยดังนั้นผมไม่สามารถบอกได้ว่า Hospice ที่ไทยมันเป็นแบบไหนแล้วมันต่างกับอเมริกาอย่างไรตอบไม่ได้นะครับแต่ Hospice ที่อเมริกาเนี่ยคือเขาจะไปดูแลคุณที่บ้าน หรือไม่เช่นนั้นก็ที่โรงพยาบาลเรามี2แบบคือ inpatient hospice กับhome hospice นะครับโดยจะมีหมออยู่ในทีมคนหนึ่งมีพยาบาลมีทุกอย่างอยู่ในทีมคนหนึ่งที่เขาจะไปดูแลที่บ้านนะครับมีการให้มอร์ฟีนแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเขาจะไม่ให้คือยารักษาโรคต่างๆที่คุณเป็นอยู่เช่นถ้าคุณกินยาความดันไขมันเบาหวานเอ่อยาต้านไวรัสเอดส์ยาอะไรพวกนี้เขาจะหยุดทุกตัวถามว่าทำไม เหตุผลก็คือมันไม่ช่วยอะไรในภาวะสุดท้ายของชีวิตของคุณอีกแล้วสักนิดเดียวนะครับเราจะหยุดทุกตัวให้เหลือเฉพาะยาที่ลดความทรมานของร่างกายเท่านั้นนะครับแล้วคนที่จะเข้าสู่ฮอสปิสได้ก็คือจะต้องมีการประเมินจากแพทย์ว่ามีชีวิตอยู่ได้อีกไม่เกิน6เดือนด้วยข้อมูลทุกอย่างที่เราดูมาแต่บางคน6เดือนแล้วยังไม่ตายก็มีครับนะครับบางคนก็อยู่รอดเป็นมากกว่านั้นบางคนก็ดีขึ้นจนกระทั่งออกจากฮอสปิสก็มีเหมือนกันนะครับ
แต่เราก็ต้องประเมินด้วยเท่าข้อมูลเท่าที่เราจะพอบอกได้คือ6เดือนนะครับเอ่อบางคนก็มีการไปดูแลถึงบ้านเลยมีเตียงแบบโรงพยาบาลไว้ให้ที่บ้านนะครับมีการเตรียมญาติมีว่าถ้าเหนื่อยแล้วญาติต้องให้ยาตัวไหนก่อนนะครับฝึกสอนญาติฉีดยาถ้าฉีดมอร์ฟีนเข้าไปตอนนี้ถ้ามีอาการแบบนี้ให้ฉีดตัวนี้เข้าไปนะเพื่อดูแลเบื้องต้นเผื่อหมอกับพยาบาลเขาไม่อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็มีการเตรียมด้วยว่าถ้าเสียชีวิตแล้วเนี่ยการทำศพทำอย่างไรนะครับ มีการประสานงานกับหน่วยงานทางด้านกฎหมายว่าปกติการตายนอกบ้านเนี่ยมันจะต้องมีการชันสูตรเสมอแต่ในกรณีนี้ก็จะเป็นกรณีพิเศษซึ่งอาจจะไม่มีนะครับหรือบางทีเราก็คุยกันได้ลงมรณบัตรทำศพที่อเมริกาก็จะมีพวกเอ่อไม่รู้เป็นภาษาไทยเรียกว่าอะไรเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นคล้ายๆกับมันไม่เชิงงานศพงานศพประเทศไทยมันจะจัดพร้อมกับศพใช่ไหมครับแต่เนี่ยเป็นงานที่ไม่ได้มีศพอยู่ในนั้นคือศพเขาทำพิธีไปแล้วแต่จะมีพิธีรำลึกถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วโดยในพิธีเนี่ยก็จะไม่มีศพอยู่ในนั้นจะมีแต่แบบญาติคนรักคนรู้จักมาคุยกันถึงเรื่องดีๆของคนไข้ซึ่งผมก็เคยไปเหมือนกันนะครับก็จะมีแบบนั้นเหมือนกันนะเขาก็จะจัดการเรื่องพวกนี้ให้หมดเลย hospice นะครับซึ่งครบวงจรมากๆไม่ใช่แค่ว่ามาดูแลพอคนไข้ตายแล้วบายบายไปเลยไม่ใช่แบบนั้นนะครับอืม เชื่อเรื่องแก้กรรมหรือเปล่าผมเชื่อเฉพาะอันที่แก้ง่ายๆนะครับถ้าแก้ลำบากเช่นว่าต้องไปค้นหาพระองค์นั้นค้นหาคนคนนั้นที่มาเกิดใหม่อันนี้ผมไม่เชื่อนะครับแต่ถ้าแบบว่าไปไหว้ไปไหว้ศาลพระภูมิหน้าบ้านสิไหว้พระที่อยู่ในบ้านสิอันนี้เชื่อครับเพราะทำง่ายถ้าทำยากไม่เชื่อนะครับอืมตายแล้วฟื้นไม่มีการทำวิจัยอะไรพวกนี้หรอกครับนะ อีกอย่างหนึ่งตายแล้วจะฟื้นไม่ได้ครับถ้าตายแล้วตายเลยสิ่งที่เราเห็นว่าตายแล้วฟื้นถ้าไม่นับกรณีที่เราช่วยเหลือชีวิตคนไข้นะอันนั้นน่ะไม่จริงนะครับไม่จริงเพราะเคยมีข่าวของคนไทยที่บอกว่าไปเนี่ยญาติก็คิดว่าตายแล้วเอาเข้าโลงศพแล้วเอาไปวัดจะเผาแล้วไปจับชีพจรยังมีอยู่เลยยังไม่ตายนะครับพอตื่นลืมตาขึ้นมาแต่วันต่อไปก็ตายมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเขาจับชีพจรไม่ดีตั้งแต่แรกครับแล้วคิดว่าคนไข้ตายไปแล้วคนไข้ไม่หายใจในตอนนั้นหรือหายใจช้านะครับ ไม่ได้แปลว่าคนไข้ยังไม่ตายครับตายไปแล้วนะครับอะไรพวกเนี้ยนะอืมเพิ่งเสียชีวิตใช้ไฟฟ้ากระตุ้นที่หัวใจหยุดเต้นเหตุใดหัวใจจึงกลับมาทำงานได้มันไม่ได้ไฟฟ้าไปกระตุ้นหัวใจทำให้หัวใจกลับมาทำงานได้ครับเหตุที่การเสียชีวิตเนี่ยแล้วกระตุ้นได้มันเป็นเพราะว่าหัวใจมันมีการเต้นผิดจังหวะนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ventricular fibrillation หรือ ventricular tachycardia ก็คือหัวใจมันเต้นไม่เป็นจังหวะอย่างเงี้ยทำให้บีบเลือดไม่ออกการไปช็อกไฟฟ้าเนี่ยทำให้ไอ้เนี้ยมันกดปุ่ม reset นะครับแล้วหัวใจที่เต้นมั่วๆอย่างเงี้ยกลับมาเต้นเป็นจังหวะแบบนี้ได้จึงเกิดการฟื้นขึ้นมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูหนังหลายๆเรื่องเนี่ยคนไข้หยุดหายใจไปแล้วเอาไปช็อกไฟฟ้าขึ้นมาแล้วคนไข้ฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยมันเรียกว่าทำหนังไม่ดีดีกว่านะครับถ้าทำหนังที่ดีก็คือข้างๆเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ตรวจจับชีพจรตรวจจับคลื่นไฟฟ้าหัวใจถ้ามันเป็นแบบนั้นเราช็อกแล้วคนไข้ฟื้นได้นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ AED นะครับที่มันเป็นกล่องเราแบกไปตามที่ต่างๆเราไปแปะคนไข้ที่เสียชีวิตเครื่องมันจะบอกเลยว่าช็อกได้หรือช็อกไม่ได้ถ้าช็อกได้แปลว่าเป็นจังหวะที่เต้นผิดปกติช็อกปุ๊บคนไข้ฟื้นได้นะครับแต่ถ้าช็อกไม่ได้ให้ปั๊มต่อไปมันก็ไม่ได้แปลว่าไฟฟ้าเนี่ยทำให้เราฟื้นนะครับแต่ไฟฟ้าเป็นการกด reset การเต้นผิดปกติของหัวใจทำให้ฟื้นนะครับอืมการลมควันในรถทรมานหรือหมดสติก่อนผมว่าทั้งคู่แหละครับอาจจะหมดสติก่อนมากกว่าเจ็บแค่ไหนถึงตายเจ็บแค่ไหนก็ไม่ตายครับ การยืนยันค่าในประเทศไทยเกิดขึ้นได้อย่างถูกกฎหมายหรือเปล่าผมว่าคุณต้องไปถามรัฐบาลนะครับถามผมจะตอบไม่ได้นะครับเอางี้คุณพงเคนะครับลองติดต่อกระทรวงสาธารณสุขนะครับเข้าไปพบปลัดกระทรวงเลยนะครับว่าในประเทศไทยเราจะสามารถทำให้เกิดการการุญยฆาตได้หรือเปล่าเอาจดหมายไปยื่นเป็นทางการเลยครับแล้วถามเขาเลยว่าเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาเนี่ยแหละครับเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจหรือชี้ทิศทางสาธารณสุขไทยนะครับ ผมไม่มีสิทธิ์ในการชี้นะครับดังนั้นผมจะไม่สามารถบอกคุณได้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้นะครับอืม
วาระสุดท้ายของชีวิตจะสามารถเจริญสติตามที่เราฝึกเอาไว้ได้หรือเปล่าถ้าคุณเป็นคนที่มีสติดีๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับอืมโอเคที่เหลือก็เป็นคำถามที่ไม่ค่อยเกี่ยวกันเลยนะครับอืมที่เหลือก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องเนาะจมน้ำตายนี่เจ็บปวดแค่ไหนมันไม่เจ็บหรอกครับแต่มันหายใจไม่ได้นะครับก็ทรมานมากนะบอกไว้เลยนะครับเออการุญยฆาตตอบไปแล้วนะครับก็นี่ถามวนไปวนมาซ้ำอยู่เรื่องเดิมนะครับถ้าเราถามซ้ำเนี่ยเราให้เรากลับไปฟังนะครับแล้วว่าบางอันเนี่ยหาไม่เจอก็ลองพิมพ์ชื่อคอมเมนต์ชื่อคีย์เวิร์ดนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อผมก็จะมีคลิปตอบคำถามพวกนั้นไว้อยู่แล้วอย่างการุญยฆาตที่ผมทำไป2คลิปแล้วครับนะถ้าใครยังไม่เคยฟังก็ย้อนไปฟังแต่ผมพูดอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีใครกลับไปฟังครับเพราะผมเคยพูดในไลฟ์แล้วลองไปดูซิว่าไอ้คนนั้นเนี่ยกลับไปดูคลิปที่ผมพูดหรือเปล่านะครับผมก็ย้อนกลับไปดูคลิปเหล่านั้นไม่เห็นมีเลย นะครับไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันจริงๆถ้าเราขวนขวายหาความรู้อะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องเป็นคนขวนขวายเองนะครับเราอย่าไปคอยหวังว่าจะมีคนอื่นมาป้อนความรู้ให้เราแบบสั้นๆง่ายๆจบมันเป็นแบบนั้นไม่ได้นะครับไม่งั้นท่านจะเป็นพวกสมาธิสั้นเหมือนคนที่เล่น TikTok เยอะๆอะเจออะไรยาวหน่อยฟังไม่ได้แล้วนะครับหรือเป็นคนที่ขี้เกียจในการไปค้นหาข้อมูลต่างๆพอไม่ค้นปุ๊บ เราก็จะสมองเจริญอยู่แค่เนี้ยแทนที่เราจะเป็นผู้มีปัญญาที่สูงไปกว่านั้นเรากลับตันอยู่แค่เนี้ยเพราะว่าเราจำกัดตัวเองไม่ให้มันดีไปกว่านี้ด้วยคำว่าขี้เกียจไปหาขี้เกียจฟังหาแล้วหาไม่เจอนะครับไม่ได้นะครับอืมนั่นแหละครับก็ประมาณนี้ดังนั้นเราก็ต้องไปลองดูว่ามีอะไรที่เราสามารถหาได้เองหรือเปล่านะครับมันมีอะไร มีคนถามว่า Lazarus Effect คืออะไรนะครับ Lazarus Effect ก็เหมือนกับว่าคนที่เราบอกว่าเขาตายไปแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามีมีสัญญาณชีพกลับมาใหม่นะครับเออจริงๆคนเนี้ยมันยังไม่ตายตั้งแต่แรกแล้วครับมันไม่ใช่ว่ามีอะไรปาฏิหาริย์ที่ทำให้เขาฟื้นขึ้นมาหรอกนะครับคือเขาไม่ตายตั้งแต่แรกนะเราอาจจะจับสัญญาณชีพไม่ดีเองส่วนใหญ่มันตายแล้วตายเลยนะครับ เราก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ว่าแน่นอนพอจับสัญญาณชีพไม่ได้ใช่ไหมครับคนที่เขาดูอยู่เขาจะแบบตื่นเต้นตกใจว่าเฮ้ยคนจริงคนไข้ยังไม่ตายคนไข้ขยับนะไอการขยับเนี่ยบางทีมันเป็นแค่ reflex นะครับอ่าแต่มันไม่ใช่แปลว่าการมีสัญญาณชีพบางคนเนี่ยขยับนิ้วนะครับแขนกระตุกหรือบางคนนอนเป็นศพไปแล้ววันๆหนึ่งลุกขึ้นมานั่งอย่างเงี้ยเหมือนในหนังผีอะ มันก็เป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเกร็งมันกระตุกกล้ามเนื้อพวกนี้การเกร็งกระตุกไม่ได้แปลว่าเรายังมีชีวิตอยู่นะครับก็จะเกิดอย่างนั้นขึ้นมาได้เหมือนกันนะแล้วก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่แปลว่าเรายังมีชีวิตนะครับอันนั้นคนละอย่างกันนะครับอืมนั่นแหละประมาณนั้นเลยโอเควันนี้ผมจะเล่าให้ฟังประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของเอ่อวาระสุดท้ายของชีวิตนะ ดังนั้นผมจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าคนเราเนี่ยถ้าให้ดีคิดถึงวาระสุดท้ายของชีวิตไว้ตั้งแต่เนิ่นๆมันจะเป็นการเตรียมตัวที่เหมาะสมนะครับถ้าเรามีโรคหนึ่งซึ่งทำให้เราเข้าใกล้วาระสุดท้ายของชีวิตได้เร็วขึ้นเราจำเป็นจะต้องบอกคนไข้เสมอนะครับวิธีการบอกต้องมีวิธีการบอกผมเล่าไปแล้วว่าควรจะบอกยังไงในต้นไลฟ์นี้ใครจำไม่ได้ฟังไม่ทันให้ย้อนกลับไปฟังใหม่นะครับ ย้อนกลับไปฟังใหม่ว่ามันมีวิธียังไงในการบอกคนไข้นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์หรือแม้กระทั่งครอบครัวคนไข้จะบอกข่าวร้ายคนไข้ยังไงก็ใช้วิธีเดียวกันนั่นแหละครับนะให้ย้อนไปฟังดูคนไข้พอฟังสิ่งเหล่านี้อาจจะมีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นได้ต่างๆนานาเช่น1ไม่ยอมรับคิดว่ามันไม่จริงนะครับโกรธที่ทำไมเป็นเช่นนั้นคิดว่าหมอตรวจผิดหรือเปล่านะครับต่อรองนะครับแล้วสุดท้ายยังไงก็ต้องยอมรับถ้ายอมรับได้เร็วโอกาสที่จะเตรียมตัวมันก็จะเร็วมากขึ้นนะครับยอมรับได้ช้ามันก็จะเตรียมตัวได้ช้านะครับในระหว่างที่เขายังเตรียมตัวไม่ได้เนี่ยเราก็มีหน้าที่คอยสนับสนุนนะครับคอยเป็นเพื่อนให้เขาเฉยๆนะครับยังไม่ต้องไปพูดอะไรกับเขามากนะครับและทุกๆครั้งมีความจำเป็นจะต้องบอก
ข่าวร้ายให้กับเจ้าตัวรู้เสมอเราอย่าไปปกปิดเก็บไว้ยกเว้นแต่ตัวคนไข้ไม่อยากจะได้ยินเองนะครับแต่เราก็ต้องคอยถามเป็นระยะว่าเขาอยากรู้อะไรเพิ่มเติมขึ้นหรือเปล่าแล้วเราค่อยเล่านะครับมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเมื่อกี้คนถามดีมากก็คือว่าถ้ามีคนที่2คนที่เขาโกรธกันเนี่ยนะครับและในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตมันเกิดขึ้นแต่2คนนี้เขาโกรธกันมากแต่ว่ามีความสัมพันธ์อาจจะเป็นสามีภรรยาเป็นคู่รักหรือเป็นพ่อลูกหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆเขาอาจจะไม่ได้โกรธกันท่านอย่าไปคิดว่าเขาโกรธกันแล้วเพราะว่าท่านเห็นว่าเขาแสดงออกแบบนั้นต่อกันและกันนะครับจริงๆข้างในเขาอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้วมันมีวิธีพูดแบบไหนถึงจะทำให้เขามีโอกาสได้เจอกันได้ด้วยความปกติสุขผมก็บอกไปแล้วลองย้อนไปหาฟังดูนะครับในคลิปนี้มีเล่าไว้อยู่แล้วว่าทำยังไงนะครับแล้วท่านจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิดมาก่อนเลยในชีวิตนี้ก็ได้นะครับคนเราเวลาสุดท้ายของชีวิตมันมาแล้วเนี่ยมันจะมีการแสดงออกที่เป็นเนื้อแท้แล้วจริงๆของความรู้สึกของเขามันจะไม่มีทางเก็บไว้กับตัวเองไปจนกระทั่งเสียชีวิตได้บ่อยขนาดนั้นหรอกครับนะสำหรับโรคต่างๆซึ่งตอนจะเสียชีวิตเนี่ยมันจะมีคำว่ารักษาหายกับรักษาไม่ได้รักษาไม่หายกับรักษาไม่ได้รักษาไม่หายก็แปลว่าโรคมันจะไม่หายแต่คำว่ารักษาไม่ได้นั้นไม่มีจริงนะครับยังไงเราก็รักษาได้แต่การเปลี่ยนเป้าหมายของการรักษาเรานะครับจะเป็นส่วนที่ทำให้เรารักษาได้หมายความว่าถ้าคุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเหมือนคุณหมอกฤษไทยมารักษาให้หายไม่ได้แต่มารักษาลดความทรมานได้ครับรักษาสภาพจิตใจได้ครับนะสภาพจิตใจควรจะดูแลทั้งของคนไข้ของญาติที่ดูแลแล้วก็ของคนเจ้าหน้าที่พยาบาลทั้งหลายแหละญาติก็ต้องดูแลสภาพจิตใจของตัวเองเพื่อให้เข้มแข็งจะได้มาอยู่กับคนที่เขาถึงวาระสุดท้ายได้นะครับสิ่งที่ควรจะคุยกับคนในวาระสุดท้ายควรจะเป็นความทรงจำที่ดีระหว่างท่านแล้วก็คนคนนั้นนะครับถ้าให้ดีนะการเล่าให้เขาเห็นภาพนะครับบรรยายทั้งบรรยากาศรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสระยะเวลาช่วงไหนบรรยายให้เห็นนะครับเช่นลมมาพัดอ่อนๆนะครับโดนผิวมีกลิ่นของดอกไม้ลอยมานะครับอะไรพวกนี้ทำให้เห็นภาพมากที่สุดจะดีที่สุดส่วนสุดท้ายของคนที่เสียไปก็คือเรื่องของประสาทการได้ยินนะครับคนเหล่านี้ด้วยสภาพร่างกายของเขาในวาระสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือเขาจะไม่ค่อยกินข้าวไม่ค่อยกินน้ำนะครับไม่อยากกินอะไรเลยซึมลงเรื่อยๆจะมีการหายใจที่ตอนแรกจะมี death rattle ก่อนนะครับคือมีเสียงคลืดคลาดในคอนะครับพอสุดท้ายจะมีการหายใจเฮือกแล้วก็ตายไปเลยนะครับนั่นคือสัญญาณเตือนนะครับในช่วงเวลานี้คนไข้สมองเขาเนี่ยหลายๆครั้งจะคล้ายๆกับช่วงฝันนะครับคือมีการสร้างภาพขึ้นมาต่างๆได้นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเราพูดอะไรเข้าไปเนี่ยมันอาจจะไปเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกับการที่คุณนอนฝันแล้วคุณเปิดทีวีค้างไว้บางทีคุณจะเอาเรื่องในทีวีเข้าไปสู่ในเรื่องฝันอันนี้ก็แบบเดียวกันกับคนไข้ที่กำลังจะเสียชีวิตดังนั้นสิ่งที่ท่านพูดควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนไข้รู้สึกดีนะครับรู้สึกดีรู้สึกไม่กลัวรู้สึกสงบแต่การพูดบางอย่างเช่นการเอาเทปสวดมนต์ไปให้เขาฟังเนี่ยถ้าเขาฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยครับอาจจะไม่ได้ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมาก็ได้คุณลองคิดดูสิครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดเสียงประหลาดๆในทีวีมันจะทำให้คุณนอนหลับไม่สนิทถูกไหมครับนอนหลับแล้วรู้สึกเพลียตื่นมาคนที่เขาเสียชีวิตก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับนะจะมีความรู้สึกไม่ค่อยดีตอนที่เขาจะไปนะหรือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมชอบฟังเทศฟังอะไรอย่างนี้แล้วอันนี้คุณเปิดให้เขาฟังจะดีนะครับการบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงนะทางนี้ดีดูแลตัวเองได้ไปเถอะสบายสำหรับบางคนอาจจะเหมาะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่เหมาะนะครับที่พูดแบบนั้นนะครับเพราะมันเป็นการย้ำเตือนว่าเขากำลังจะตายแล้วเราต้องให้เขาตายไปอย่างบางทีไม่รู้ตัวก็คือพูดในเรื่องที่ดีๆให้เขาไปอย่างสบายน่าจะดีที่สุดนะครับหลังจากนั้นคือการดูแลในช่วงระยะสุดท้ายการให้มอร์ฟีนเนี่ยจะเป็นตัวเด่นเลยที่จะช่วยลดความทรมานจากการเจ็บปวดจากการเหนื่อยจากการไอนะครับแล้วก็ต้องให้ร่วมกับยาถ่ายเพราะว่ามอร์ฟีนทำให้ท้องผูกได้มากขึ้นคนไหนมีเสมหะเยอะมากๆหมอเขาอาจจะให้ยากลุ่มสโคโปลามีนเพื่อที่จะลดเสมหะได้นะครับแล้วก็ปล่อยจนถึงสุดท้ายนะครับตอนนี้เรื่องของการทำพินัยกรรมเรื่องของการทำการบอกไว้ว่าอย่าช่วยยื้อชีวิตอย่าปั๊มหัวใจนะครับอย่าสอดท่อช่วยหายใจเนี้ยคุยไว้ตั้งแต่แรกเพราะว่าอย่ารอให้จนถึงวันสุดท้ายถ้ามันถึงแล้วไม่ได้บอกใครไว้เขาอาจจะทำแล้วอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าวาระสุดท้ายของชีวิตหมายความว่าอะไรการไปปั๊มการไปยื้อชีวิตของเขาไว้มันจะไม่สามารถทำให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ต่อให้เขาฟื้นกลับมาใหม่ก็จะทรมานมากกว่าเดิมร่างกายก็จะแย่กว่าเดิมแล้วมันเป็นการยื้อ
ระยะเวลาทรมานให้นานมากขึ้นนะครับดังนั้นญาติอย่าเห็นแก่ตัวที่ยื้อคนไข้ไว้ให้นานเพราะว่าความสุขของท่านแต่มันเป็นความทุกข์ของเขานะครับไม่ควรทำเด็ดขาดนะฮะอ่าคุณภาพของชีวิตสำคัญกว่าระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่จำคำนี้ไว้นะครับจำคำนี้ไว้แล้วใช้ด้วยนะครับสำหรับความเป็นจริงหลังจากเสียชีวิตไปแล้วเรื่องของการทำศพอะไรพวกนี้ท่านจะต้องลองคุยกับทางโรงพยาบาลกับทีมให้ดีๆทีม Palliative Care Hospice เนี่ยควรจะมีการดูแลเรื่องพวกนี้ไว้ชัดเจนนะครับควรจะเป็นหน่วยงานที่ชัดเจนไม่ใช่ว่าทีม Palliative Care ต้องมาคอยจัดการเรื่องพวกนี้เป็นครั้งคราวแล้วทุกครั้งที่มันมีเคสแบบนี้ก็ต้องมานั่งคุยกันใหม่มันควรจะเป็นระบบที่แบบโอเคเสียชีวิตแล้วต้องทำตามอย่างเงี้ยคนนี้ศาสนานี้คนนี้ต้องไปวัดคนนี้ต้องไปที่นั่นที่นี่มีจัดการให้เรียบร้อยควรจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของระบบไปเลยนะครับไม่ฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาได้แล้วการเสียชีวิตที่บ้านกับที่โรงพยาบาลก็ไม่เหมือนกันก็จะต้องมีการแก้ไขตรงนี้ให้มันดีซะด้วยนะครับโอเคก็วันนี้เราเล่าให้ฟังเท่านี้แล้วกันนะครับที่เหลือก็ใครที่ถามคำถามมาแล้วมันไม่ตรงกับหัวข้อคลิปนะครับลองไปค้นในสิ่งที่ตัวเองสงสัยแล้วตามด้วยชื่อผมมักจะทำคลิปไว้ตอบคำถามท่านหมดแล้วถ้าไม่เจอก็ไปถามในคลิปที่มันใกล้เคียงแล้วผมก็จะไปตอบในนั้นนะครับถามไม่ตรงกับคลิปแล้วผมก็จะตอบแต่ถ้าถามแล้วมันไม่ตรงกับคลิปผมก็อาจจะไม่ตอบท่านก็ได้นะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคุณหมอกฤษไทยนะครับหมอเขาได้สร้างคุณูปการกับโลกนี้ไว้เยอะนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่กำลังเจ็บป่วยด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีคนที่มีวาระสุดท้ายในชีวิตอยู่ในครอบครัวนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเราดูแลเขาให้ดีที่สุดแล้วก็จำไว้อย่างหนึ่งคือคุณภาพชีวิตสำคัญกว่าระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่นะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ